เสน่ห์นำพายมาเมืองฟ้าดอยดงหน้าแดนแห่งนี้มีชื่อเมืองปางท่ามกลางลมหนาวทุ่งท้องท้องกวาวชวนให้ลุ่มหลงหากแม้นใครเยือนสักครั้งก็คงอยากแพ้ลืมลงเมืองฟ้าฝังใจเวียงฟ้างเมืองบุญอุ่นไอถึงชัยประการน้ำกกแม่อายไหลผ่านสองฝั่งสายทานอุดมสมบูรณ์เมืองไม้งามอารามเอื้องหลวงดอกคูณชูช่อรอแสงอรุณเหมือนบุญหนุนนำให้มาแม่อายยามนี้ไม่มีเสียงใครสะอื้นสวยสดผู้สาวงามชื่นยามยิ้มละรื่นชื่นในอุราช่างงามพร้อมผุดผ่องผิวพรรณจัญญาช้างเผือกในภูมิพัฒนาเพียงพบศพตาพาใจอาวรณ์พระเจ้าพรหมสร้างสมเวียงชัยประการสืบลูกสืบหลานเป็นตำนานเหมือนดังละครเหนื่อยยากเพียงใดทรงใส่ใจข้าราษฎรเชียงแสนแม่อายท่าตอนทรงขวาตอนร่วมเป็นธานีควรจงภูมิใจเทิดไว้เหนือกล้าวเกศาพระคุณมากล้นพันละนาสร้างเมืองมานับกว่าพันปีกอบกู้เวียงร้างสร้างวัดวิหารเจดีย์เรามีสุขทุกวันนี้เพราะพระบารมีของพระเจ้าพรหมพระเจ้าพรหมสร้างสมเวียงชัยประการสืบลูกสืบหลานเป็นตำนานเหมือนดังละครเหนื่อยยากเพียงใดทรงใส่ใจข้าราษฎรเชียงแสนแม่อายท่าตอนทรงขวาตอนร่วมเป็นธานีควรจงภูมิใจเทิดไว้เหนือกล้าวเกศาพระคุณมากล้นพันละนาสร้างเมืองมานับกว่าพันปีกอบกู้เวียงร้างสร้างวัดวิหารเจดีย์
เรามีสุขทุกวันนี้เพราะพระบารมีของพระเจ้าพรหมกำเนิดองค์บุญแห่งล้านนาไทยครูบาเจ้าศรีวิชัยผู้มีจิตใจเปี่ยมล้นคุณธรรมสร้างสมบารมีของดีงดงามเลิศล้ำเพื่อหวังโมกธรรมและปรารถนาพุทธภูมิมาขออหิงสาเป็นหลักธรรมน้อมนำมาปฏิบัติมักน้อยสันโดษเด่นชัดไม่เกลียดไม่โกรธและไม่โมโหเจริญรอยตามทางเดินหลักของพุทโธนะโมพุทธายะสิ้นชีพสรีระผู้คนกราบไหว้องค์บุญผู้เฟื่องแห่งเมืองล้านนายึดใจเรื่อยมาองค์ครูบาศรีวิชัยผู้คนทั่วทิศทั่วแคว้นในดินแดนไทยขอพรกราบไหว้พึ่งใจพึ่งบารมีอนุสาวรีย์แห่งนี้ครูบาสูงใหญ่ให้คนบูชาน้อมไหว้สำนักวิปัสสนานะโมสวาแห่งนี้วัดพระบาทอุดมให้ท่านชื่นชมพึ่งบารมีเชิญชวนญาติโยมน้องพี่ไหว้บารมีขององค์ครูบาตัวเองเคยปฏิบัติมีจึงมีลายมีโชคโคกห้ามีวอกแวก ก็เรียกว่าวอกละแวกด้วยนะเอามาใจนี่บ่ได้เป็นผู้นำบ่ได้ญาติโยมจะเป็นผู้นำครอบครัวจะเป็นผู้นำสังคมจะเป็นผู้นำระดับชุมชนประเทศนี่จะต้องมีความเชื่อมั่นทำตนให้เปิ้นนับถือทำตนให้เปิ้นเชื่อมั่นในความซื่อสัตย์สุจริตหลายอย่างนี่ประกอบกันเพราะฉะนั้นวันนี้ญาติโยมท่านสาธุชนเป็นวันเสาร์นะวันเสาร์นี้เราก็ขึ้นวัดขึ้นจองตั้งสำนักปฏิบัติธรรมประจำวันเสาร์วัดพระบาทอุดมแหล่งที่21ก็ยังโอเพ่นเปิดให้ญาติโยมมาไหว้พระสวดมนต์ทางวัดก็ได้เตรียมสถานที่เข้าเป่าไฟจัดแจงต้อนรับญาติโยมท่านสาธุชนที่ได้มีโอกาสได้มาไหว้พระสวดมนต์ประจำวันเสาร์เจอเนื้อญาติโยมถ้ามีเวลาว่างแต่ในช่วงระยะเวลานี้ฝนตกตั้งแต่เมื่อคืนมาฝนตกก็เขาทำเย็นจุ่มเนื้อเย็นอกเย็นใจเย็นกายแต่ว่าพื้นที่เอาสัญจรไปมามันชื้นแฉะนี่ต้องระมัดระวังเช่นเดียวกันการขับรถขับรางขับเรืออย่าไปตั้งอยู่ในความประมาทอย่าไปฟ้าวอย่าไปฟั่งถอยหลังเดินหน้านี่ต้องดูซ้ายดูขวาเช็คคือรถจะออกนี่พี่น้องฝรั่งเพิ่นถือมากนะญาติโยมนะถือมากก่อนรถจะออกนี่เปิ้นเดินดูรอบรถดูแว่นรถก่อนยางรถก่อนดูแว่นรถยางรถเช็คน้ำมันเครื่องเช็คกระจกเช็คอย่างเรียบร้อยแล้วมีความมั่นใจถึงจะเอารถออกไปรถยนต์เป็นพาหนะนำพาเพื่อเกิดความปลอดภัย
ความปลอดภัยนี่สำคัญนะญาติโยมสำคัญมากเพราะฉะนั้นฝากไปเขาจะไปดูว่ามันบอกเป็นอย่างนะของได้ครับเริ่มเป็นอย่างนี้บ่ได้ญาติโยมบ่ได้บางคนเชื่อมั่นตัวเองแต่สิ่งแวดล้อมมันบ่ฮือไปที่ไหนก็ต้องระมัดระวังอย่าไปเฝ้าอย่าไปฟังแยะยังจ้าการทำช้านี่ทำมืออายุยืนญาติโยมอายุยืนทำช้าแบบมีสติมีปัญญาอาตมาได้ไปร่วมสวดมนต์กับพระกับเนรเนี่ยที่เขาจะจักจ้านะคนนั้นดึงไปละสวดเวยว่าเวยแปลมเนี่ยญาติโยมมันบ่ได้ซับแล้วก็ขาดเนื้อหาสาระขาดเนื้อความขาดประโยคสังโยคหรือว่าสังโยคนี่มันต้องสวดบนแบบทำนองคือมันได้สาระบางคนนี่มันสวดได้มันล่วงไปละมันนึกถึงผู้นำมันนึกถึงครูบาอาจารย์นี่เป็นส่วนหนึ่งนะญาติโยมนะส่วนหนึ่งเขาต้องฝึกต้องฝนต้องอบรมถ้าฝึกฝนอบรมไปได้ก็ไม่ต้องไปทำละนี่เป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งวันนี้จะเอาสาระธรรมเรื่องของคนอยากตายญาติโยมนะเอาลองฟังว่าคนอยากตายมันเป็นจะได้เปิ้นก็บอกว่าการเกิดมาเป็นคนมันไม่ใช่ของง่ายเกิดมาแล้วต้องบริหารเลี้ยงดูทั้งร่างกายและจิตใจจึงจะเติบโตขึ้นมาเป็นผู้คนได้ฉะนั้นคนผู้รักชีวิตจึงห่วงตัวห่วงใจว่าอยากจะดำเนินไปสู่ทางอันเสื่อมความเจริญก้าวหน้าเป็นสิ่งที่คนเราต้องการปรารถนาแต่ความเสื่อมเสียทั้งหลายในโลกนี้ไม่ใช่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างปุ๊บปั๊บฉับพลันญาติโยมแต่มันเกิดขึ้นมาทีละน้อยละน้อยก้อยลุกลามใหญ่โตจนเกินแก้ไขประสบกับโอกาสเหมาะที่คนเฮามักจะเผลอตัวเผลอใจบ่ได้ระวังในเรื่องเล็กๆน้อยๆมัวไปหวาดวิตกกังวลความเสียหายที่ใหญ่โตซึ่งเกิดขึ้นได้ยากแต่ความหายนะความเสื่อมเสียเล็กๆน้อยๆบอกค่อยที่จะมีภัยมาคิดป้องกันถึงจะมีการคิดป้องกันแก้ไขอย่างไรพ้องคนแล้วก็จะพอไปมองไปบักไกลเสียจนเกินประมาณหรือบักคิดแก้ไขในเบื้องปลายเหตุเช่นเป็นหวัดเป็นไข้ก็พยายามรับประทานอาหารแก้โรคนั้นคันโรคหายแล้วลืมตัวบ่สนใจในการรักษาสุขภาพอนามัยบ่กี่วันโรคนั้นก็จะเกิดขึ้นมาแห่งในที่สุดก็เกินกำลังของแพทย์หมอที่จะรักษาพยาบาลได้ในด้านคบหาสมาคมกันก็เหมือนกันและญาติโยมคนเราอยากจะได้มีเพื่อนอยากให้คนอื่นเขาดีต่อตัวเก่าแต่ไปเผลอไปตัวเองก็บ่ได้ปลุกฝังคุณธรรมที่จะให้เพื่อนมารุมมารักนับถือบ่ได้ปฏิบัติต่อคนอื่นเพียงแต่อยากอย่างเดียวหรือบางทีก็เสาะแสวงหาหมอเสน่ห์หมอเสน่ห์ลงเลขลงยันเกิดมหานิยมในตัวซึ่งเป็นการปฏิบัติทิศลักศีลธรรมทางศาสนาหมอเสน่ห์นี่ก็มีหลายอย่างญาติโยมหมอเสน่ห์บางคนก็ห้อยปลัดคิกว่ะปลัดคิกนี่มันนอกศาสนานะมันเป็นศาสนาพราหมณ์ยิ่งตูเจ้าเอามาห้อยเป็นพวงกุญแจก็ดีห้อยข้างก็ดีต้องการให้เปิ้นฮักเปิ้นหูแบบปลัดคิกนะอาโลมันนอกศาสนานะดูแล้วมันแบบเหมาะสมความดูเบาในเหตุแม้จะขยันแก้ผลก็บัดพ้นจากลักษณะที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าเป็นคนประมาทเขาย่อมพลาดจากผลดีที่จะฟังได้ในชีวิตโดยลำดับจนถึงพลาดจากประโยชน์อย่างสูงหมดสิ้นซึ่งความหวังทุกสิ่งทุกอย่างถึงคราวเช่นนั้นความตายก็จะกลายเป็นหน้าที่ของเขาก็ต้องตายไปอย่างที่ภัยช่วยเหลือบ่ได้ฉะนั้นค
คนผู้ประพฤติละหลวมในเหตุจึงจะรักดีอยากมีชีวิตอยู่ในโลกนี้เหมือนคนอื่นๆก็ตามใจรักของเขากับความประพฤติของตัวเขาเองมาถูกต้องตรงกันเรียกว่าเป็นคนอยากตายหรือหายจากโลกนี้โดยแท้ประมาโทมัจจุโนปทังความประมาทเป็นทางแห่งความตายนี่เป็นพุทธประสิทธิ์จากธรรมบทคุตตกนิกายในญาติโยมพระพุทธเจ้าตรัสไว้ยังไม่เสมอธรรมะพระพุทธเจ้าเนี่ย84,000 พระธรรมขันธ์ย่อเหลือน้อยเดียวคือความไม่ประมาทในตนในวัยในการศึกษาในการดำเนินชีวิตญาติโยมนะคนเฮาประมาทนะถึงวันเนี่ยประมาทในการกินการอยู่การใจกินขว้างโบะขว้างบะเนี่ยญาติโยมใจฟงใจไฟใจน้ำนี่บ่ได้คิดนะบ่ได้คิดว่านี่มันมาจากไหนน้ำมันมาจากไหนไฟมาจากไหนยิ่งเป็นสถานใหญ่ๆอย่างวัดวาอารามนี่เช่นเดียวกันบางครั้งอาตมานี่ตื่นขึ้นมาเจ้าต้องไปไล่ปิดไฟถ้าบ่เปิดก็กลัวโจรกลัวขโมยกลัวภัยต่างๆบ่ค่ำบ่คืนตื่นเจ้าต้องไล่ไปปิดไฟแต่บางคนเห็นละไฟมากมันบ่สนใจบ่ปิดบ่ดูแลนั่นคือมันเสียประโยชน์ของต่างวัดต่างว่ายกตัวอย่างเช่นวัดพระบาทอุดมเนี่ยเปิ้นเก็บค่าไฟโดยหักจ่ายทางธนาคารนะญาติโยมนะธนาคารเขามีบัญชีธนาคารพอได้สตางค์ญาติโยมแล้วก็เอาไปฝากไว้พอถึงเวลาแล้วก็เปิ้นก็หักจากธนาคารไอ้คนที่ใจนะทำพืชทำพือเปิดพัดลม2 เครื่อง3 เครื่องลุกไปก็ยังบอกปิดไปถึงใจมือแตะเปิดแล้วญาติโยมนะหลวงพ่อต้องมาปิดต้องมาดูแลแล้วก็เป็นปากอยู่ตลอดเวลาว่าเลิกทำวัดสวดมนต์แล้วไหว้พระสวดมนต์แล้วปิดพัดลมปิดไฟที่ไหนมันเปิดตลอดเวลามันเสียค่าไฟฟ้าเขารู้สึกตัวว่าเอาใจสิ่งเหล่านี้เนี่ยทำพืชบ้านเฮาก็เหมือนกันนะญาติโยมนะบ้านเฮาก็เหมือนกันเวลาบ่ค่ำบ่คืนก็ต้องเปิดไฟแสงสว่างเกิดขึ้นแล้วก็ปิดเป็นเวลาญาติโยมปิดเป็นเวลาปัจจัยคือมืดมิดอยู่ตลอดอย่างเฮามีบ้านเฮาอยู่ในบ้านเนี่ยเฮาก็เปิดไฟนอกบ้านประตูเห็นสักดวงหนึ่งหน้าบันไดสักดวงหนึ่งเปิดให้มีแสงสว่างแต่เฮาอยู่ในบ้านเนี่ยเวลาหมาเห่าหมาห้องอย่างเดือดร้อนเขาก็ส่องพอญาติโยมส่องว่ามีเหตุเพศภัยอันใดเกิดขึ้นทางนอกทางบ้านไม่ใช่ว่ามาเห่ามาห้ำอย่างกุ้มกระลุ้มว่ะบ่สนใจนี่ไม่ใช่บ้านเฮาไม่ใช่วัดเฮาไม่ใช่ที่อยู่อาศัยอย่างนี้เปิ้นว่าเป็นคนหันแก่ตัวได้ใจประโยชน์จากที่อยู่ที่อาศัยที่รับที่นอนไฟฟ้าน้ำประปาอย่างต่างๆนี่ญาติโยมบ่ประหยัดอดออมนี่เปิ้นว่าเป็นคนเห็นแก่ตัวอสุจีมนุษย์มนุษย์ผู้เห็นประโยชน์ส่วนตนเป็นคนไม่สะอาดนะคนที่เห็นประโยชน์ส่วนตนเนี่ยเป็นคนบ่สะอาดเพราะฉะนั้นญาติโยมท่านสาธุชนจึงขออนุโมทนาเด้อสนับสนุนเป็นค่าไฟฟ้าค่าน้ำค่าไฟของวัดวาอารามต่างๆวัดที่เฮาอยู่อาศัยใกล้บ้านใกล้จองไปวัดใดเฮาบ่ใช่ไปแน่ก็จะตานเตียนเข้าพรรษาแน่ก็จะตานเตียนหลอดไฟตามค่ามันโดยญาติโยมค่าน้ำค่าไฟฟ้าเปิดมีตู้บริจาคที่วัดที่วาอารามบริจาคค่าไฟฟ้าบริจาคค่าภัตตาหารเลี้ยงดูพระเนรบริจาคซ่อมแซมอาคารสถานที่ก็ทำบุญสุนทานตามที่เขามีนะญาติโยมตามที่มีที่มันเสาะมาหาได้บ่ใช่ว่าบ่มีใครตาม
ไปกู้หนี้ยืมสินไปยืมคนนั่นยืมคนนี้มาตานนี่บ่ใช่บ่มีก็บ่ตานญาติโยมบ่มีก็บ่ตานหรือมีก็ตานพอดีเพื่อจะได้ช่วยกันทนุบำรุงพระพุทธศาสนาวัดวาอารามนอกจากนั้นชุมชนผู้คนอยู่อาศัยร่วมกันเนี่ยคือคนเฮาฐานะมันแตกต่างกันญาติโยมบางคนก็ร่ำรวยจากบรรพบุรุษจากพ่อจากแม่ได้ฝากไว้ให้ลูกให้หลานเป็นสมบัติพัสถานสืบสานมาบางคนก็มาหิบหาตอนที่ยังมีชีวิตอยู่แต่ว่าบางคนนี่ญาติโยมหิบหากาบขึ้นแล้วก็เป็นคนทุกคนยากลำบากแบบนี้ไผพอไปก้อยแบบนี้ไผที่จะไปช่วยซัพพอร์ตดูแลอันนี้เป็นว่าสังคมอยู่ร่วมกันแบ่งปันความสุขซึ่งกันและกันนะญาติโยมนะในช่วงก่อนวันแม่แห่งชาติคือวันที่12 สิงหานี่ญาติโยมทางมหาเถรสมาคมได้ประชุมกับทางรัฐมนตรีที่มีส่วนร่วมที่จะช่วยเหลือความทุกข์ความยากความลำบากของพี่น้องประชาชนก็ทางระดับจังหวัดระดับอำเภอก็มีการประชุมว่าเอาจะช่วยเหลือเจ้าบ้านเพื่ออยู่สุขวันบันใจเพราะบุคคลที่อยู่ถึงปัจจุบันเพื่อได้สร้างบ้านแปลงเมืองมาก่อนบางคนเป็นทหารกองนูนเนี่ยญาติโยมเป็นทหารกองนูนไปลบทับจับศึกโพสจากกองนูนแล้วก็ยังเป็นทหารกองนูนอยู่นะอันนี้ได้ทำประโยชน์แต่ทุกข์ยากลำบากเขาก็ไปช่วยทางอำเภอฝั่งเขาดีท่านนายอำเภอทางพัฒนาการอำเภอเจ้าคณะตำบลธงชาติและเพลงชาติไทยเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทยเราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทยประเทศไทยรวมและเชื้อชาติไทยเป็นประชารัฐผ้าไทยของไทยทุกส่วนอยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวลด้วยไทยล้วนหมายรักษาพันยินไทยนิรักสงบแต่ถึงรบไม่กล้าเอกราชจะไม่ให้ใครคุมขีสละเลือดทุกอย่างเป็นชาติมาเลพระเลือกประเทศชาติไทยต้องมีชัยชโยขณะนี้ท่านกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียง FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์รู้จักคุณของแผ่นดินถิ่นกำเนิดรู้จักเทิดองค์กษัตริย์และรัฐารู้จักคุณของบิดรและมารดารู้ซึ้งถึงคำว่ากะตะเวทีขอถวายความนอบน้อมแด่พระรัตนตรัยมีพระพุทธเจ้าเป็นต้นขอถวายความเคารพพระมหาเถระพระเถรานุเถระเจ้าคณะพระสังฆาธิการทั่วโลกมีพระเดชพระคุณพระธรรมเสนาบดีเจ้าคณะภาค7วัดพระธาตุดอยสุเทพเป็นต้นและขออำนวยพรแด่ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายวันนี้รายการพระไตรปิฎกลอยฟ้าก็ลอยมาจากวัดพุทธารามประเทศฟินแลนด์โดยมีพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูศรียานวิเทศเป็นเจ้าอาวาสหลวงพ่อเป็นหัวหน้าสทยเขต3คือสหภาพพระธรรมทูตยุโรป
ต 3ซึ่งวันนี้ทั้งภาคเช้าและภาคเย็นตอนเช้าก็มีพิธีบำเพ็ญกุศลสวดธรรมนิยามมัสูตรทักษิณานุปทานอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเสด็จสวรรคตครบสัตมวาล7 วันวันนี้วันพฤหัสบดีที่30 ตุลาคม 2568 ณ วัดพุทธารามเมืองนูรมีอารวีสาธารณรัฐฟินแลนด์ก็ในภาคเช้ามีท่านเอกอัครราชทูตประจำประเทศฟินแลนด์คือคุณโยมวรวุฒิพงศ์ประภาพันธ์เอกอัครราชทูตประธานในพิธีในวันนี้ก็มีกำหนดการเวลา 10 นาฬิกาผู้ร่วมพิธีเดินทางถึงวัดพุทธารามเวลา 10 นาฬิกา 30 นาทีพระครูศรียานวิเทศเจ้าอาวาสวัดพุทธารามพร้อมคณะสงฆ์ขึ้นนั่งอาสน์สงฆ์นายวรวุฒิพงศ์ประภาพันธ์เอกอัครราชทูตประธานในพิธีจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยประธานในพิธีจุดเครื่องทองน้อยหน้าพระบรมฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงต่อไปก็เป็นศาสนพิธีกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยอาราธนาศีลสมาทานศีลพระสงฆ์จตุรวรรคสวดพุทธมนต์ธรรมนิยามสูตรเจ้าหน้าที่ปูลาดผ้าขาวรองโยงและทอดผ้าภูสายโยงทอดผ้าไตรคือมีพระสงฆ์จตุรวรรคสดับปกรณ์พระสงฆ์อนุโมทนากรวดน้ำถวายเป็นพระราชกุศลเจริญจิตเมตตาภาวนาถวายเป็นพระราชกุศล93 วินาทีตามพระชนมายุของพระองค์93 พรรษาประธานในพิธีกราบนมัสการพระรัตนตรัยหน้าโต๊ะหมู่บูชาประธานในพิธีถวายความเคารพหน้าพระบรมฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงมีการถ่ายภาพหมู่ร่วมกันเป็นการเสร็จพิธีสำหรับการแต่งกายวันนี้ชุดสุภาพไว้ทุกข์ชุดสุภาพไว้ทุกข์สีขาวดำ อันนี้ก็เป็นกำหนดการในวันนี้ในภาคเช้าส่วนภาคเย็นก็เริ่มเวลา 17 นาฬิกา 30 นาทีก็วันนี้ญาติโยมอุปถัมภ์อุปถากวัดพุทธารามมีคุณโยมแม่ติ๋วคือคุณโยมภักขินีโยมภักขินีผิวผ่องภักขินีผิวผ่องพร้อมด้วยญาติโยมวันนี้ภาคเช้าประมาณ9 ท่านตอนเย็นนี่มาจำนวนมากคือมาจากคาเมลิน่ามาจากคาเมลิน่าวันนี้6 คนรวมกับโยมที่ทำบุญประจำอยู่ก็10 กว่าคน11-12 คนพร้อมกับช่างภาพพิเศษคุณโยมใจ
คุณโยมใจแล้วก็มีตากล้องพิเศษช่างภาพผู้ชำนาญการจากคาเมลิน่ามาด้วยมีการถ่ายทอดสดทางวิดีโอเฟซทางเฟซบุ๊กไลฟ์ด้วยเอาละตอนนี้ก็มาเข้าสู่เนื้อหาสาระของธรรมะเดี๋ยวขอประชาสัมพันธ์งานกิจกรรมประจำของวัดพระธาตุดอยสุเทพคือการตั้งธรรมหลวงหรือการฟังเทศน์มหาชาติเวสสันดรชาดก3กันเริ่มมาตั้งแต่วันที่22ตุลาคมนี้ไปจนถึงวันที่3พฤศจิกายนภาคตอนเย็น1 ทุ่มเป็นต้นไปสำหรับภาคกลางวันตอนเช้า9 นาฬิกาถึงเที่ยงวันหรือเกินกว่านั้นตั้งแต่วันที่23ตุลาคมเป็นต้นมาไปจนถึงวันที่4พฤศจิกายนเป็นวันแรม14ค่ำเสร็จแล้วก็วันที่5พฤศจิกายนก็จะเป็นวันพระใหญ่เป็นวันเพ็ญเดือน12แล้วก็เป็นวันเพ็ญเดือนยี่ของภาคเหนือเดือนยี่ของภาคเหนือมันเป็นเดือน12ของภาคกลางของทั่วประเทศไทยนะของประเทศไทย ของภาคกลางเดือนยี่นี้สำหรับภาคเหนือเท่านั้นซึ่งก็จะเป็นประเพณีการลอยกระทงประเพณีลอยกระทงของจังหวัดเชียงใหม่ที่แม่น้ำปิงแล้วก็มีการประกวดกระทงใหญ่กระทงน้อยในวันที่5พฤศจิกายนนี่แหละแล้วก็กระทงใหญ่วันที่6พฤศจิกายนเป็นประเพณีของจังหวัดเชียงใหม่ของภาคเหนือหลายๆจังหวัดก็ทำกันลอยกระทงแล้วก็แข่งขันกระทงกันนี่นะจังหวัดเชียงใหม่ก็ขึ้นชื่อลือนาม คนก็หลั่งไหลกันไปที่จังหวัดเชียงใหม่หมดกระทงใหญ่กระทงเล็กกระทงเล็กวันนี้วันที่5วันเพ็ญเดือนยี่ส่วนกระทงใหญ่นั้นวันที่6กระทงใหญ่ไม่ได้นำไปลอยในแม่น้ำนะแต่กระทงเล็กเนี่ยแข่งขันกระทงเล็กนี่ไปลอยจริงที่แม่น้ำปิงด้วยอันนี้ก็พูดถึงงานลอยกระทงนะประจำวันเพ็ญเดือนยี่ของภาคเหนือเป็นเดือน12ของภาคกลางสำหรับที่วัดพระธาตุดอยสุเทพก็มีการแสดงพระธรรมเทศนา1 กันในตอนเย็นเวลาเดิมเวลา17:30 นาทีเป็นมหาชาติขอไปมหาชาติจบไปแล้วจบไปเมื่อวันที่14แล้วขอไปวันที่4พฤศจิกายนที่วัดพระธาตุดอยสุเทพก็จบหมดพิธีกิจกรรมที่ประจำปีกิจกรรมสำคัญแล้วตอนนี้ก็มาสู่เนื้อหาสาระของพระไตรปิฎกกันเลยวันนี้เป็นขึ้นเล่มใหม่เลยทีเดียวเล่มใหม่สูตรใหม่วรรคใหม่สังยุตใหม่ สังยุตตนิกายเก่านั้นจบไปแล้วสลายตนวรรคแล้วก็สังยุตต่างๆจบไปวันนี้เล่มที่18จบบริบูรณ์ไปมาวันนี้เป็นเล่มที่19เริ่มต้นก็เป็นพระสุตตันตปิฎกเล่มที่19ซึ่งก็เป็นหวัดก็หายไปนานละหายเป็นหลายวันนี่มาไออีกแล้วเนี่ยวันนี้ทั้งวันเลยไม่ไอเลยไม่ไอไม่ไข้ไม่หวัดนี่เป็นหวัดตรงวันแต่ตอนเช้ามาแล้วเช้าตอนกลางวันตอนเย็นเนี่ยกำลังมาไอตอนนี้เนี่ย2 ทุ่ม 12 นาที
แต่ที่เมืองไทยก็ตี 1:13 นาทีละFC ทั้งหลายก็คงหลับหุยกันไปหมดละวันนี้ไม่มี FC พูดให้กับผีฟัง พูดให้ผีฟังขณะที่บันทึกนี่นะแล้ววันพรุ่งนี้8 นาฬิกาถึง 9 นาฬิกาก็5 สถานีเหมือนเดิมวัดพระธาตุดอยสุเทพวัดฝายหินวัดปากทางเจริญวัดพระพุทธบาทอุดมและมจร.วิทยาลัยสงฆ์นครลำปางตามตารางเวลาที่ลอยอยู่ตัวเลื่อนหน้าจอตัวเลื่อนหน้าจอรายการพระไตรปิฎกลอยฟ้านี่นะมีวัดพระธาตุดอยสุเทพที่เดียวเวลา 5 ทุ่มถึงเที่ยงคืนทุกวันอีก3 แห่งคือวัดพระพุทธบาทอุดมวัดปากทางเจริญอำเภอดอยหล่อแล้วก็วิทยาลัยสงฆ์นครลำปางทุกวันเวลา 8 ถึง 9 นาฬิกา เอาละวันนี้ก็มาดูสังยุตแรกเดี๋ยววรรคก่อนมหาวรรคสังยุตตนิกายพระสุตตันตปิฎกเล่มที่19วรรคแรกคือมหาวรรควรรคใหญ่หมวดใหญ่แล้วก็สังยุตแรกคือมัคคะสังยุตเกี่ยวกับมรรคมีองค์8ประการมัคคะสังยุตอันนี้สังยุตนี้ก็จะมีอยู่ประมาณ11 สูตร ประมาณ11 สูตรมาดูสูตรแรกกันเลยมาดูสูตรแรกก็คืออวิชชาวรรคมาดูวรรคเล็กก่อนนะวรรคเล็กวรรคใหญ่คือมหาวรรควรรคเล็ก1วรรคเล็กที่1ก็คืออวิชชาวรรคนะแล้วก็สูตรที่1ก็อวิชชาสูตรอวิชชาสูตรว่าด้วยความไม่รู้หรือความโง่แปลตามพระเดชพระคุณหลวงพ่อพุทธทาสคือความโง่อย่างนี้นะ ความโง่อวิชชาว่าด้วยความโง่ข้าพเจ้าได้สดับมาอย่างนี้ตรงนี้ภาษาบาลีว่าเอวัมเมสุตังเอวัมเมสุตังซึ่งหมายถึงพระอานนท์ครึ่งคาถาเต็มครึ่งคาถานะไม่เต็มคาถานะเอวังอานันทนาเมนะอิมังสุตังมะยาสุตัง แปลว่าพระสูตรนี้ข้าพเจ้าชื่ออานนท์ได้สดับมาอย่างนี้เอวังอย่างนี้อานันทนาเมนะชื่ออานนท์มายาอันข้าพเจ้าอานันทนาเมนะชื่ออานนท์สุตังได้สดับแล้วเอวังอย่างนี้ก็แปลว่าข้าพเจ้าพระอานนท์ได้สดับพระสูตรนี้มาอย่างนี้ก็ได้บางแห่งก็เอาสนธิกันว่าเอวะ
มานันทะเมนะเอวะมานันทะเมนะก็อานันทะเป็ดก็มาต่อกับอังที่ลงมาเป็นมะเนี่ยก็เป็นเอวะมานันทนาเมนะอิมังสุตตังมยาสุตตัง แล้วแต่ว่าใครจะเอานิคหิตหรืออังเนี่ยอังนิคหิตนี่ลงมาเป็นมะก็เป็นเอวะมะเห็นไหมจากเอวังอานันก็ไปวังเอวังเอวะมานันเอวะมานันทนาเมนะเอวะมานันทนาเมนะข้างหลัง วรรคหลังเหมือนเดียวกันบาดหลังบาดขวามืออิมังสุตตังมะยาสุตังเอาละอันเดิม ถ้าขึ้นสูตรใหม่ขึ้นวรรคใหม่ขึ้นเล่มใหม่ก็ว่าทีหนึ่งนี่ไม่ได้ว่ามานานแล้วแต่ว่าโดยแบบย่อข้าพเจ้าได้สดับมาอย่างนี้อันนั้นว่าบ่อยต้องว่าไปเรื่อยๆทุกครั้งทุกสูตร ทุกครั้งทุกสูตรแต่ว่าเต็มเนี่ยจะว่าสักครั้งหนึ่งจนหมดเล่มเนี่ยนะหมดเล่มที่18นี้ก็จึงจะขึ้นเล่มที่หมดเล่มที่19นี้เมื่อขึ้นเล่มที่20ก็มาว่าใหม่อีกทีหนึ่งเอวะมานันทนาเมนะอิมังสุตังมยาสุตังนี่นะ ก็เอามาว่าอีกทีหนึ่งเล่มละครั้งต่อไปไม่ว่าแล้วจนหมดเล่มที่19นี้ ใจความก็คือสมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณเชตวันอารามของท่านอนาถบิณฑิกเศรษฐีเมืองสาวัตถีอันเดิมตอนนี้ขึ้นต้นใหม่ก็มาว่ากันอีกทีหนึ่งสักพอท่านผู้ฟังลืมไปก็จะมาว่าอีกทีหนึ่ง โอ้ตอนนี้ขอต้อนรับท่านอาจารย์กายอาจารย์หานรงค์อาจารย์หานรงค์โสภณธรรมโมวัดพระสิงห์ยูเคโอ้สาธุครับผมขอบคุณมากสาธุมาละยกมือสาธุมา สบายดีนะครับอาจารย์ท่านพระครูด้วยท่านพระครูศรีสิงหกิจวิเทศที่วัดพุทธารามนี่มีพระครูศรีญาณวิเทศนะญาณวิเทศเจ้าอาวาสของสิงห์ยูเคก็พระครูศรีท่านอาจารย์มหาธีรศักดิ์เราที่นี่ก็ท่านอาจารย์พระมหานวลหลวงพ่อพระมหานวลประเรียนธรรมเท่ากัน6ประโยคกับท่านอาจารย์พระอาจารย์ธีรศักดิ์เราเนี่ย6ประโยคพระครูศรีเหมือนกันศรีญาณวิเทศของอาจารย์ธีรศักดิ์เราก็ศรีสิงหกิจวิเทศทำนั่นธรรมทูตยุโรปเหมือนกันแต่อยู่นอกสทยนะเพราะว่าสายประเทศอังกฤษนี่เดี่ยวเลยไม่เข้ากับคนอื่นมี30วัดมี30วัดไม่นับธรรมยุทธ์นะธรรมยุทธ์มี2วัดอีกคนละสาย คนละสายธรรมยุทธ์และสายมหานิกายเรานี่มี30วัดในประเทศอังกฤษอยู่ในยุโรปเหมือนกันแต่ว่าไม่ได้เข้าสทย.เอาละครับขอบคุณมากตอนนี้ก็มาต่อ
อวิชชาสูตรที่ว่าด้วยความโง่ความไม่รู้ซึ่งหมายถึงไม่รู้อริยสัจธรรมทั้ง4ประการไม่รู้จักทุกข์ไม่รู้จักสาเหตุของความทุกข์ไม่รู้จักการดับทุกข์และไม่รู้จักวิธีการหรือข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์นี่ก็คืออวิชชาเป็นตัวใหญ่ในธรรมจักรกับปวัตตนสูตรก็เอาเรื่องนี้ขึ้นเป็นเรื่องใหญ่เลย เป็นเรื่องใหญ่อันนี้ในกรุงสาวัตถีครั้งนั้นแลพระผู้มีพระภาครับสั่งเรียกภิกษุทั้งหลายมาภิกขเวไงเนี่ยภิกขเวภิกษุทั้งหลายก็รับสนองพระราชดำรัสพระดำรัสของพระศาสดาว่าอามะพันเตรับสนองพระว่าเราจะnóiอามะพันเตพระองค์ตรัสภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลายภิกษุทั้งหลายก่อนอามะพันเตพระเจ้าข้าพระองค์ก็ตรัสพอภิกษุทั้งหลายรับสนองพระดำรัสของพระองค์แล้วก็ตรัสว่าภิกขเวอีกดูก่อนภิกษุทั้งหลายอวิชชาหรือความไม่รู้แจ้งเป็นประธานแห่งการเข้าถึงอกุศลธรรมทั้งหลายอหิริกะความไม่ละอายบาปอโนตตัปปะความไม่เกรงกลัวบาปก็มีตามมาด้วยว่างั้นนะ นี่อวิชชานี้เป็นหัวหน้าเป็นประธานแห่งการเข้าถึงอกุศลธรรมอกุศลธรรมนี้ก็คือดังที่ได้กล่าวมาเมื่อหลายวันเล่มที่แล้วเนี่ยเล่มที่แล้วก็เป็นที่รู้กันกายกรรม3วจีกรรม4มโนกรรม3ที่เป็นฝ่ายทุจริตเป็นฝ่ายทุจริตเพราะนั้นอกุศลกรรมทั้ง10อย่างเนี่ยการฆ่าสัตว์การลักทรัพย์การประพฤติผิดในกามนี่อันนี้ทางกายทางวาจาก็พูดเท็จพูดคำหยาบพูดส่อเสียดพูดคำหยาบพูดเพ้อเจ้อ4อย่างวจีกรรม4ทางใจก็อภิชฌาความละโมบโลภมากอภิชฌาวิสมะโลภะนี่นะ2พยาบาทอยากจะไปฆ่าไปแกล้งคนอื่นเขาแล้วก็3การมิจฉาทิฏฐิมีความเห็นผิดถ้าเป็นฝ่ายกุศลเราจะเรียกว่าทิฏฐุชุกกรรมการทำความเห็นให้ตรงแต่นี่เรียกว่ามิจฉาทิฏฐิมีความเห็นผิดจากทำนองของธรรมเรียกว่าเห็นกงจักรเป็นดอกบัวเลยกันเนี่ยเห็นผิดเห็นชั่วเป็นดีเห็นผีเป็นเทวดานู่น วันนี้ว่าจะกำลังพูดให้ผีฟังวันนี้มีท่านอาจารย์กายเข้ามาละโอ้ใจดีละดีใจอาจารย์กายเข้ามาเป็นเพื่อนละตอนนี้แล้วนะข่าวนี้ก็มาดูเนื้อหารายละเอียดเนื้อหาในรายละเอียดว่า1อวิชชาวัคเดี๋ยวหมายถึงพระสูตรนี้อวิชชาวัคอวิชชาสูตรเนี่ยนะ1ผู้มีอวิชชาไม่เห็นแจ้งย่อมมีมิจฉาทิฏฐิคือเห็นผิดตามมรรคมีองค์8เลยพอมีอวิชชาอยู่เนี่ยมีความโง่อยู่นี่ก็จะเป็นผู้ที่เป็นมิจฉาทิฏฐิคือ
มีความเห็นผิด 2. มีมิจฉาสังกัปปะ 3. มิจฉาวาจา 4. มิจฉากัมมันตะ 5. มิจฉาอาชีวะ 6. มิจฉาวายามะ 7. มิจฉาสติ 8. มิจฉาสมาธิก็ดำริผิดเจรจาผิดกระทำผิดเลี้ยงชีวิตผิดพยายามผิดระลึกผิดตั้งจิตมั่นผิดหมดทุกอย่างเรียกว่าไม่รู้เรื่องมรรคมีองค์8ประการนี่ในมรรควรรคนี่หมวดที่ว่าด้วยมรรคไม่รู้เรื่องไม่รู้ขี้รู้ตดอะไรเลย จึงเรียกว่ามิจฉาทิฏฐิเป็นต้นแล้วก็มิจฉาสมาธิเป็นที่สุดในมรรคมีองค์8เนี่ยมรรคมีองค์8ประการที่เราว่ามากันบ่อยๆทุกวันเนี่ยแต่คราวนี้เนี่ยเป็นผิดเป็นไม่รู้เป็นอวิชชาภิกษุทั้งหลายวิชชาความไม่รู้แจ้งเป็นประธานแห่งการเข้าถึงกุศลธรรมทั้งหลายหิริความละอายบาปโพตปะอโนตตปะขอไปอโนตตปะความเกรงกลัวบาปก็มีตามมาด้วยประการชนี้แลอันนี้วิชชานี่มีบอกไว้นิดหนึ่งว่าวิชชาในที่นี้หมายถึงกัมมัสสกตายานวิชานี้หมายถึงกัมมัสสกตายานคือวิชานะตรงกันข้ามกับอวิชชานะวิชานี้จะหมายถึงกัมมัสสกตายานหมายถึงว่าญาณนี่แปลว่าความรู้ว่าเราเนี่ยมีกรรมเป็นของตนเองกัมมัสสกตาเนี่ยเราเนี่ยมีกรรมเป็นของตนเองมีกรรมเป็นของตัวเองเราทำกรรมอะไรเราก็เป็นเจ้าของกรรมนั้นทำดีเราก็จะเป็นเจ้าของกรรมดีเราก็จะได้ดีชั่วเราก็จะเป็นเจ้าของกรรมชั่วก็จะได้ชั่วได้ไม่ดีเป็นหลักใหญ่หลักกรรมที่สำคัญในพระพุทธศาสนาเลยเป็นความเชื่อมั่นในพระพุทธศาสนาเลยในเรื่องของกรรมเรียกว่ากัมมัสสกตาหรือกัมมัสสกตาก็ได้กัมมัสสกตาก็ได้ถ้าไม่ซ้อนเข้ามานะไม่ซ้อนต่อเต่าเข้ามา1ตัวเป็นกัมมัสสกตาถ้าไม่ซ้อนก็เป็นกัมมัสสกตาอย่างนี้ก็ได้กัมมัสสกตายานก็คือว่ารู้ว่าเราเนี่ยมีกรรมเป็นของตัวเองใครทำก็คนนั้นได้คนอื่นจะทำให้ไม่ได้เราทำเนี่ยเราก็เป็นผู้ได้เองคนอื่นทำให้นอกจากว่าเราใช้ให้คนอื่นไปทำเราใช้ให้คนอื่นไปทำไอ้เขานั่นแหละไอ้คนทำนั่นแหละได้กรรมนั้นไอ้เรานี่ก็มีส่วนในการใช้ให้เขาทำมีส่วนได้อยู่ ใช้ให้เขาทำให้เรานี่นะคราวนี้ก็มาดูละวิชชาอะไรนี่วิชชาเป็นยังไงวิชชาเป็นยังไงผู้มีวิชชาคือผู้มีกัมมัสสกตานี่นะเห็นแจ้งย่อมมีสัมมาทิฏฐิก็จะตรงกันข้ามกับมิจฉาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะสัมมาวาจาสัมมากัมมันตะสัมมาอาชีวะสัมมาวายามะสัมมาสติสัมมาสมาธิเหมือนเดียวกันมันแต่ตรงกันข้ามกับอวิชชาก็เป็นสัมมาเป็นมิจฉาอันนี้ก็เป็นสัมมาเห็นชอบดำริชอบเจรจาชอบทำการงานชอบ
เลี้ยงชีวิตชอบพยายามชอบระลึกชอบตั้งจิตมั่นชอบก็เปลี่ยนจากผิดเป็นชอบเปลี่ยนจากผิดเป็นชอบเท่านั้นเองอวิชชาสูตรที่หนึ่งก็จบวันนี้น่าจะได้หลายสูตรหน่อยเพราะมันเป็นเรื่องง่ายๆหมู เรื่องง่ายๆหมูว่ามาที่18อ่ะเดี๋ยวไอ้เล่มที่18อ่ะว่ามาตลอด ว่ามาตลอดเพราะนั้นตอนนี้เราก็จะไม่อยู่นานนะมันเสียเวลาเพราะมันเป็นของเก่าเป็นของที่วาดซ้ำเราก็พยายามให้มันก้าวหน้าไปเรื่อยๆไวๆหน่อยเหมือนกันนะพอช้าๆเดี๋ยวบางทีท่านผู้ฟังก็อาจจะรำคาญก็ได้จบไปหนึ่งสูตร สูตรที่สองเรียกอะไรอะไรเนี่ยอุปัฏฐสูตรปิดขอให้อุปิฏฐสูตรสูตรที่สองนี่คืออุปิฏฐสูตรว่าด้วยความเป็นผู้มีมิตรดีเป็นพรหมจรรย์กึ่งหนึ่งเหมือนกันนะมันมาจากอัฏฐะนี่แปลว่ากึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งกึ่งหนึ่งหรือครึ่งหนึ่งอัฏฐะนี่แปลว่าครึ่งทีนี้อุปะเนี่ยเข้ามาเป็นบทหน้าเราก็อ่านผิดอัฏฐะก็เป็นอุปัฏฐะใช่ไหมเรียกว่าไปอ่านเป็นอุปิฏฐะเนี่ยอุปัฏฐสูตรอุปะแปลว่าเข้าไปใกล้เข้าไปก็ได้แปลว่าใกล้ก็ได้เข้าไปใกล้เพราะฉะนั้นก็จะหมายถึงว่าผู้ที่เป็นมิตรเนี่ยหมายถึงเป็นมิตรและพรหมจรรย์คือความการปฏิบัติธรรมในพระพุทธศาสนาที่เราเรียกกันว่าพรหมจรรย์ในประพฤติธรรมเนี่ยนะเป็นมิตรดีของพรหมจรรย์กึ่งหนึ่งถ้ามีมิตรดีนี่นะกึ่งหนึ่งนี่คือตัวเราเองอีกกึ่งหนึ่งนี่เป็นมิตรเพราะฉะนั้นเป็นครึ่งหนึ่งของการประพฤติพรหมจรรย์เลยทีเดียวถ้ามีมิตรดีเนี่ยนะมีศัพท์อีกศัพท์หนึ่งที่ใช้กันก็คือกัลยาณมิตรแปลว่ามิตรแต่ในที่นี้เป็นหัวข้อใหญ่ว่าอุปัฏฐสูตรที่ว่าด้วยความเป็นผู้มีมิตรดีเป็นพรหมจรรย์กึ่งหนึ่งมันจะเอามาความหมายเนี่ยเขามาวัฏฐะอัฏฐะขอไปเอามาคำว่าอัฏฐะแปลว่ากึ่งหนึ่งแปลว่าครึ่งหนึ่งยังไงขึ้นต้นในนี้เป็นข้อที่สองนะเมื่อกี้เป็นข้อที่หนึ่งนะเป็นข้อที่หนึ่งแล้วก็อยู่ในหน้าหนึ่งตอนนี้เป็นข้อที่สองอยู่ในหน้าสองอยู่ในหน้าที่สองก็คืออุปัฏฐะสมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณนิคมของเจ้าสากยะชื่อว่าสักกะระแคว้นสกะครั้งนั้นแลท่านพระอานนท์เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคอันนี้แคว้นสกะนี่ก็อยู่ในเมืองกบิลพัสนะเมืองกบิลพัสอยู่ในแคว้นสกะนะเพราะว่าเป็นแคว้นใหม่เป็นเมืองใหม่ที่ไปตั้งเมืองกบิลพัสแต่ว่าอันนี้เป็นนิคมของเจ้าสักยะก็คือที่เจ้าของแคว้นนี่แหละชื่อว่าสักระชื่อของนิคมนะชื่อของนิคมชื่อว่าสักระแต่อยู่ในแคว้นสักกะแคว้นสักยะมันใกล้กันมันใกล้เคียงกันชื่อของนิคมกับชื่อแคว้นท่านพระอานนท์ก็ไปกราบทูลพระพุทธองค์ทีนี้ว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญความเป็นผู้มีมิตรดีมีสหายดีมีเพื่อนดีเป็นพรหมจรรย์กึ่งหนึ่งเป็นพรหมจรรย์กึ่งหนึ่งคำว่ามิตรดีสหายดี
และเพื่อนดีนี่นะก็มีความแตกต่างกันนิดหนึ่งนิดหน่อยในนี่ก็บอกไว้ว่าแก้อัดเชิงอัดนะว่ามิตรดีเนี่ยหมายถึงมิตรที่มีคุณธรรมคือศีลเป็นต้นมีศีลเป็นต้นส่วนสหายดีนี่หมายถึงเพื่อนร่วมงานที่ดีอันนี้คือสหายส่วนเพื่อนดีเนี่ยเพื่อนธรรมดาเนี่ยนะเพื่อนดีเนี่ยหมายถึงเพื่อนที่รักใคร่สนิทสนมรู้ใจกันซื่อสัตย์ต่อกันนะส่วนคำว่าพรหมจรรย์ในที่นี้จะหมายถึงอริยมรรคมีองค์8ประการพรหมจรรย์นี่คือเป็นข้อปฏิบัติในพระพุทธศาสนาหมายถึงอริยมรรคมีองค์8ประการ เพราะฉะนั้นมิตรดีสหายดีและเพื่อนดีจึงมีความแตกต่างกันนิดหน่อยนิดหน่อยอย่างเมื่อเล่มที่18ที่ผ่านมานั่นน่ะเราพูดกันถึงว่าโอ้สหายความเป็นสหายความเป็นมิตรความเป็นเพื่อนความเป็นสหายกับเพื่อนในต่างกันก็คือว่าเดินร่วมกัน7-9เป็นเพื่อนเดินร่วมกัน14-9เป็นสหายอย่างเงี้ยนะอันนั้นเป็นในหมวดในเล่มที่18ที่ผ่านมาแต่ในที่นี้จะไม่ได้หมายถึงอย่างนั้นจะหมายถึงคุณธรรมของคำว่ามิตรคุณธรรมของคำว่าสหายและคุณธรรมของคำว่าเพื่อนเนี่ยดังที่ได้กล่าวมานี้คราวนี้มาดูรายละเอียดอีกนิดก็คือว่าเมื่อพระอานนท์กล่าวว่าความเป็นผู้มีมิตรดีความเป็นผู้มีสหายดีและความเป็นผู้มีเพื่อนดีเป็นพรหมจรรย์กึ่งหนึ่งเนี่ยเป็นพรหมจรรย์กึ่งหนึ่งพระองค์ก็ตรัสว่าอย่ากล่าวอย่างนั้นอานนท์ว่าไงนะอย่ากล่าวอย่างนั้นอานนท์ที่จริงความเป็นผู้มีมิตรดีมีสหายดีมีเพื่อนดีเนี่ยเป็นพรหมจรรย์ทั้งหมดว่าไงนะไม่ใช่กึ่งหนึ่งว่าไงนะเป็นพรหมจรรย์ทั้งหมดเลยเอาละทีนี้อานนท์ภิกษุผู้มีมิตรดีมีสหายดีมีเพื่อนดีพึงหวังข้อนี้ได้ว่าจักเจริญอริยมรรคมีองค์8ทำอริยมรรคมีองค์8ให้มากภิกษุผู้มีมิตรดีสหายดีเพื่อนดีเจริญอริยมรรคมีองค์8ทำอริยมรรคมีองค์8ให้มากอย่างไรให้มากอย่างไรคือภิกษุในธรรมวินัยนี้เจริญสัมมาทิฏฐิอันอาศัยวิเวกคือความสงัดนะวิเวกคือความสงัดอาศัยวิราคะคือความคลายกำหนัดวิราคะคือคลายกำหนัดอาศัยนิโรธคือความดับน้อมไปในโวสักขะโวสักขะนี้คือการสละการที่จะสละเนี่ยออกจากจิตออกจากใจของเราสละอะไรก็คือสละความอะไรที่ว่าเมื่อกี้เนี่ยความโลภความโกรธความหลงอะไรต่างๆที่เป็นกิเลสทั้งหลายเนี่ยสละออกไปจากตัวเรา1เจริญสัมมาทิฏฐิ อาศัยวิเวก2เจริญสัมมาสังกัปปะ
ก็อาศัยวิเวกเหมือนเดียวกันสัมมาวาจาสัมมากัมมันตะสัมมาอาชีวะสัมมาวามะสัมมาสติและสัมมาสมาธิอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะอาศัยนิโรธน้อมไปในโวตสักขะคือการที่จะสละอะไรสละราคะที่ว่าจะเป็นวิราคะนี่นะที่ว่าจะเป็นนิโรธคือความดับนี่ก็คือนี่แหละคือสละออกภิกษุผู้มีสติมีมิตรดีมีสหายดีความเพียรดีเพื่อนดีขอให้เจริญอริยมรรคมีองค์8ทำให้มากมีมรรคมีองค์8นี้ให้มากอย่างนี้แลนะอย่างนี้แล อันหนึ่งข้อที่ว่าความเป็นผู้มีมิตรดีมีสหายดีมีเพื่อนดีเป็นพรหมจรรย์ทั้งหมดนั้นทีเดียวนั้นพึงทราบโดยปริยายนี้ด้วยความอาศัยเราผู้เป็นมิตรดีเราสัตว์ผู้มีชาติการเกิดมีธรรมดาย่อมพ้นจากชาติผู้มีชราคือความแก่เป็นธรรมดาเป็นธรรมดาก็ย่อมพ้นจากชราย่อมพ้นจากชราผู้มีมรณะคือความตายเป็นธรรมดาย่อมพ้นจากมรณะมีโศกะมีความคร่ำครวญใคร่ควรพิไรวรำพันคร่ำครวญหวนหานี่นะก็ย่อมพ้นจากปริเทวะคือความคร่ำครวญมีทุกข์คือความทุกข์กายนี่นะก็ย่อมพ้นจากความทุกข์ทางกายมีโทมนัสคือความทุกข์ทางใจก็ย่อมพ้นจากโทมนัสคือความทุกข์ทางใจมีความโศกะก็ย่อมพ้นจากความเศร้าโศกปริเทวะทุกขโทมนัสอุปายาตคือความเหี่ยวแห้งใจความคับแค้นใจก็ย่อมพ้นจากความคับแค้นใจนั้นอานนท์ข้อที่ว่าความเป็นผู้มีมิตรดีมีสหายดีมีเพื่อนดีนะเป็นพรหมจรรย์ทั้งหมดทีเดียวนั้นพึงทราบโดยปริยายนี้แหละอุปัฏฐสูตรที่2จบนี่2สูตรเลยทีเดียววันนี้ ดูไปดูมาเวลาใกล้จะหมด ได้2สูตรอาจารย์กายอาจารย์กายก็เพราะว่าตอนนี้ที่อังกฤษเนี่ยดูน่าจะ7 ชั่วโมงเนี่ย7 ชั่วโมงห่างจากเมืองไทยอ่ะของเรานี่5ใช่ไหมปกติอังกฤษ6ก็เป็น7 ชั่วโมงตอนนี้ที่เมืองไทย1:48ก็ต้องนับถอยมาแล้วนี่เที่ยงคืน11 10 9 8 7กำลัง6 โมงเย็น กำลัง6 โมงเย็นตอนนี้6 โมง 49 นาทีเองที่ประเทศอังกฤษนี่เพราะว่าเปลี่ยนจาก6 ชั่วโมงเป็น7 ชั่วโมงแล้วของเรานี่จาก4 ชั่วโมงเป็น5 ชั่วโมงเพราะว่าที่ประเทศอังกฤษก็จะไกลออกไปอีกเอาละสูตร3 สูตรนี้หมด3 สูตรวันนี้ก็จะ2 สูตรสูตรที่1อวิชชาสูตรที่2อุปัฏฐสูตรว่าด้วยว่าเอา
ไปเอามาว่าเป็นพรหมจรรย์กึ่งหนึ่งนั้นอานนท์พูดผิดพุทธองค์ว่าอย่ากล่าวอย่างนั้นอย่ากล่าวอย่างนั้นความจริงแล้วเนี่ยมันคือเป็นพรหมจรรย์ทั้งหมดเลยทีเดียวเพราะอะไรเพราะว่าอาศัยความเป็นมิตรดีเนี่ยมีเราเป็นต้นว่างั้นนะเป็นกัลยาณมิตรในทำหนังสือในหนังสือธรรมะพุทธธรรมของท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์หรือหลวงพ่อประยุทธ์โตเราได้เขียนไว้ก็คือใช้คำว่าปรตโตโคสะปรตโตโคสะเนี่ยว่าเสียงจากภายนอกเข้ามาสู่เราเสียงภายนอกนี่ก็มาจากกัลยาณมิตรนี่เองมาจากมิตรดีมาจากสหายดีแล้วก็เพื่อนที่ดีนี่แหละเรียกปรตโตโคสะเป็นอันดับหนึ่งเป็นอันดับหนึ่งเลยทีเดียวก็คือกัลยาณมิตรหรือปรตโตโคสะเอาละวันนี้ก็หมดเวลามาดูข้อคิดประจำรายการวันนี้ท้ายรายการปะหน้าธรรมาสไว้จากท่านนายพลนเรศจิตรักของเราหรือพลตรีนเรศจิตรักได้เขียนเอาไว้ ได้เขียนเอาไว้ว่าคนเราเนี่ยจะต้องมีคุณรู้จักคุณความดีอยู่4ประการจะต้องประกอบด้วย4คุณลักษณะนั้นนะ1รู้จักคุณของแผ่นดินถิ่นกำเนิดเช่นอยู่ในประเทศไทยเนี่ยประเทศไทยให้ที่อยู่อาศัยแก่เราก็คือแผ่นดินไทยรู้จักแผ่นดินรู้จักคุณของแผ่นดินคุณของแผ่นดินไทยเพราะฉะนั้นชาวไทยทุกคนที่อยู่ในประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นคนเชื้อชาติไหนสัญชาติไหนเชื้อชาติจีนมาเลเซียอินเดียมาเลเซียอินโดนีเซียลาวเขมรพม่าบังคลาเทศอเมริกาที่อยู่ในยุโรปหรือเยอรมันเอสโตเนียหรือนี่ฟินแลนด์อะไรก็ตามนะเชื้อชาติไหนก็ตามที่อยู่ในประเทศไทยเนี่ยอันนี้คือต้องรู้คุณของต้องคุณที่1ต้องรู้คุณของแผ่นดินของแผ่นดินไทยที่อยู่ในประเทศไทยรู้จักคุณของแผ่นดินถิ่นกำเนิดที่เราเกิดในเมืองไทยนั้น2รู้จักเทิดกษัตริย์และรัฐาอันนี้เมื่อกี้นี้รู้จักคุณอันนี้รู้จักการเทิดทูนบูชาสักการะหรือเคารพนับถือบูชาสักการะเคารพนับถือองค์กษัตราองค์กษัตริย์และรัฐาก็คือรัฐบาลองค์กษัตริย์ซึ่งเป็นประมุขของรัฐบาลเป็นประมุขของระบอบการปกครองแบบประชาธิปไตยที่เราเรียกกันว่าประชาธิปไตยมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขระบบการปกครองในประเทศก็ต้องมีการเคารพนับถือเทิดทูนบูชาระบบการปกครองของเรานี่เองที่เรียกว่ารัฐาหรือรัฐบาลนะรัฐบาลซึ่งปกครองโดยระบบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข
อันนี้ต้องเทิดทูนบูชาเหมือนตอนนี้สมเด็จพระราชินีพระบรมราชินีนาถสมเด็จพระบรมราชินีนาถพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงได้เสด็จสู่สวรรคาลัยหรือเสด็จสวรรคตไปครบ7 วันเนี่ยอย่างวันนี้ที่วัดพุทธารามนี่ก็จัดกิจกรรมการทำบุญอุทิศเป็นทักษิณานุปทานเนี่ยนะอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลการพิธีบำเพ็ญกุศลในการสวดธรรมนิยามในภาคเช้าและสวดพระอภิธรรมในภาคค่ำอย่างนี้นะอันนี้เรียกว่า เรียกว่าเทิดรู้จักเทิดรู้จักเทิดทูนบูชาสักการะบูชาอุทิศส่วนกุศลไปให้เมื่อครบ7 วันอย่างนี้เรียกว่าสัตตมวานเดี๋ยวจะมีอีก15 วันคือปัณณรสวานปัณณรสัมมวานแล้วก็จะมีอีก50 วันปัญญาสัมมวานแล้วก็มีอีก100 วันสัตตมวานอย่างเงี้ยแล้วก็มาถวายพระราชกุศลเป็นทักษิณานุปทานเป็นพระราชกุศลแด่พระองค์แด่สมเด็จพระนางเจ้าอย่างนี้เป็นต้นแม้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเมื่อปีที่พระองค์เสด็จสู่สวรรคตก็ตามเหมือนเดียวกันเมื่อวันที่13 ตุลาคม 3. รู้จักคุณของบิดาและมารดาเอาละทีนี้นะเรื่องใหญ่เลยทีเดียวละทีนี้เรื่องใหญ่อีกเหมือนกันใหญ่กว่ากษัตริย์ใหญ่กว่าแผ่นดินนี่นะนี่แหละเป็นจุดสำคัญมากคือรู้คุณของพ่อแม่รู้คุณของบิดามารดาบิดามารดารู้จักคุณของบิดาและมารดาพระคุณมารดานั้นสูงล้ำอย่างว่า 4. รู้ซึ้งถึงคำว่ากตเวทีรู้จักคุณแล้วก็ร่วมกตเวทีต่อทั้ง3 สิ่งที่ผ่านมาในเรื่องเหมือนกันนะทั้งรัฐบาลพระมหากษัตริย์ทั้งแผ่นดินและบิดามารดารู้ซึ้งถึงคำว่ากตเวทีอันนี้ก็คือว่าอีกทีหนึ่งรู้จักคุณของแผ่นดินถิ่นกำเนิดรู้จักเทิดองค์กษัตริย์และรัฐารู้จักคุณของบิดาและมารดารู้ซึ้งถึงคำว่ากตเวทีคือตอบแทนไม่ใช่รู้ธรรมดาแล้วก็ตอบแทนบุญคุณนั้นๆด้วยเนี่ยอย่างมีการถวายทำบุญทักษิณานุปทานถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเป็นต้นนะเอาแล้ววันนี้อาจารย์กายหานรงค์อาจารย์หานรงค์ธรรมโสพนธรรมโมวัดพระสิงห์อังกฤษวัดพระสิงห์UKก็เป็นท่านสุดท้ายเข้าสู่เส้นชัยของรายการขอบคุณและโมทนาเป็นอย่างยิ่งขอนำพระไตรปิฎกลอยฟ้าไปจากผู้ฟังทั้งหลายในโลกล่าวันต่อไปจะได้จรย้อนกลับมาสู่สถานีใหม่ให้ท่านฟังอย่าลืมเปิดวิทยุหรือเครื่องรับโทรศัพท์โมบายคอมพิวเตอร์ผัง YouTube เฟซเพจไลน์ให้ดังเพื่อชมฟังรายการวันต่อไปขอทุกท่านมีความสุขทุกคืนวันนำธรรมะประกอบการงานทั้งหลายเช่นขยันทำงานทางวาจากาย
ใจขวัญขวายกิจการงานนานาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์เว้นสิ่งที่มีโทษโหดเยี่ยงสาประกอบแต่กรรมดีมีราคาแสวงหาเงินทองครองใจคนเสียสละพลทรัพย์นับมากน้อยไม่ให้ล้านก็ให้ร้อยไม่ด้อยผลเอื้อคนรวยช่วยคนยากฝากคนจนให้ทุกคนเท่ากันมาตรฐานเดียวขอเจริญพรหยุดนิ่งเย็นในไม่มีโต้ตอบสอบผ่านสบายฝึกจิตภายในได้มรรคผลธรรมสร้างสมบารมีมิให้ตกต่ำสภาวะธรรมส่องนำชีวิตหยุดโลภโกรธหลงปลงอนิจจังวางลงทุกสิ่งเมื่อจิตเรานิ่งเห็นธรรมทันทีแจ่มแจ้งรู้จริงพร้อมวิหารสี่จุดหมายเรามีอยู่ที่นิพพานทุรธรรมนำพ้นล้นด้วยปัญญายกธรรมเมตตานำพาสื่อสารสัจจะโยนิโสมนสิการองค์โพธิญาณประทานให้เราจับนอกมองในไตรลักษณ์ให้นายวัฏฏะสงสารเวียนว่าอยู่นานพบผ่านแต่เศร้าหลุดพ้นอย่างไรบริหารจิตเอาพระพุทธเจ้าสอนเราเห็นทางทุรธรรมนำพ้นล้นด้วยปัญญายกธรรมเมตตานำพาสื่อสารสัจจะโยนิโสมนสิการองค์โพธิญาณประทานให้เราจับนอกมองในไตรลักษณ์ให้นายวัฏฏะสงสารเวียนว่าอยู่นานพบผ่านแต่เศร้าหลุดพ้นอย่างไรบริหารจิตเอาพระพุทธเจ้าสอนเราเห็นทาง
บกันอีกเช่นเคยในรายการทุลธรรมนำพ้นเพื่อความสมบูรณ์ถึงพร้อมของพละเป็นวัตถุประสงค์เป็นเป้าหมายวันนี้ก็ถ้ามีคำถามทางธรรมะมีสภาวะของนักปฏิบัติใครจะนำเสนอมาเล่าสู่กันฟังก็เชิญได้ตั้งแต่เริ่มรายการเลยเราก็เปิดสายสนทนากันระหว่างผู้ฟังแล้วก็กัลยาณมิตรแค่พร้อมก็หมุนสายมาได้นะ0532260058ก็เปิดประเด็นกันไปจะได้มีเรื่องนะสนทนาในแง่มุมต่างๆ เริ่มต้นก็เราก็ต้องมาทบทวนซักซ้อมทำความเข้าใจโดยพื้นฐานอย่างนี้บ่อยๆเพื่อจะได้เกิดความเคยชินแล้วก็จำแม่นสำหรับหลักการที่เป็นบทปฏิบัติการทางจิตก็คือเราจะต้องทำการหรือลงมือปฏิบัติก็จะมีวิธีการกระทำหรือจุดเริ่มต้นเนี่ยเยี่ยงอย่างไรก็ต้องซักซ้อมทำความเข้าใจเพราะว่าเดี๋ยวลงสนามจริงแล้วมันจะลืมลืมหมดถ้าไม่เตรียมพร้อมไปก่อนสำหรับการนำเอาสูตรสำเร็จเคล็ดวิชาที่ไม่ลับเพื่อน้อมนำให้ไปใช้ในชีวิตประจำวันของบุคคลที่เวลาลงสนามจริงเราก็จะต้องเจอเรื่องราวของการกระทบสัมผัสอันหลากหลายแล้วก็ไม่ได้มีสัญลักษณ์มาก่อนว่าเราจะต้องพบเจอจุดกระทบสัมผัสทางอายตนะต่างๆว่าจะต้องสัมผัสกับเรื่องราวอะไรบ้างอันนี้ก็ไม่ได้มีข้อสอบมาให้ก่อนเพราะฉะนั้นการเตรียมตนเรียกว่าการเตรียมตนเตรียมพร้อมสำหรับการรับกระทบทางทวารต่างๆจึงเป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญถ้าเราไม่พร้อมไว้ก่อนเนี่ยบุคคลก็จะเขาเรียกว่าหลงลืมสติเอาสติไปลืมไว้ไหนก็ไม่รู้แล้วก็ไม่เท่าทันต่ออาการกระทบสัมผัสทางทวารต่างๆอันนี้นักปฏิบัติธรรมโดนข้อสอบกันเยอะส่วนมากก็จะโดนข้อสอบแล้วก็หลงลืมสติ
แล้วก็ออกอาการสวนกลับแบบผิดรูปผิดฟอร์มของนักปฏิบัติธรรมผิดฟอร์มไปเลยก็เลยไม่แปลกว่าเราจะเห็นแม่ชีใส่นุ่งขาวห่มขาวทะเลาะกันเห็นพระสงฆ์บางรูปที่ลำมวยไทยใส่กันก็มีอย่างเงี้ยในสื่อต่างๆเพราะนั้นจุดเริ่มต้นบทปฏิบัติการเนี่ยสำคัญมากถ้าเริ่มต้นได้ถูกก็สามารถที่จะประคับประคองระบบความคิดการกระทำคำพูดของเราให้อยู่ในคันลองของกุศลได้โดยที่ไม่ต้องสูญเสียรังวัดนั้นหลักในการที่เราจะต้องทำการปฏิบัติเนี่ยโดยพื้นฐานเราก็ต้องตอบคำถามใจของบุคคลให้ได้ก่อนว่าเพื่อจะกระทำหรือปฏิบัติธรรมอย่างนี้เพื่ออะไรจะได้ไปได้ถูกทางว่าเราทำอย่างนี้เราเพื่ออะไรเราต้องทำไมเราต้องมากำหนดควบคุมการแสดงออกทำไมเราต้องในใจอยู่ตลอดเวลาว่าเราจะต้องนิ่งนะเราจะต้องในภายในนะเราจะต้องไม่โต้ตอบนะต่อสถานการณ์ที่มากระทบสัมผัสเราจะต้องยอมบ้างนะเสียผลประโยชน์นะเสียหน้าเสียราคาเสียความรู้สึกเสียเกียรติเสียฟอร์มเสียเวลาอะไรพวกนี้นะเสียเงินเสียทองเนี่ยเราจะต้องกรองข้อสอบเหล่านี้ไว้ในใจอยู่ตลอดเวลาแล้วก็ต้องมาเซตต้องมาเตรียมความพร้อมสำหรับการที่จะรับกระทบแต่เป็นรถเมล์เรายืนอยู่ในกรุงเทพเนี่ยต้องโหนต้องจับราวบันไดไว้ก่อนเดี๋ยวถ้ามันเบรกแล้วก็หัวทิ่มเพราะไม่พร้อมไงนั้นทำไมเราต้องมาทำอย่างนี้ก็เพราะว่าเพื่อความสมบูรณ์ถึงพร้อมของพละที่เป็นข้อมูลจิตข้อมูลใจความสมบูรณ์ถึงพร้อมของพละห้าก็คือศรัทธาความเพียรสติสมาธิและปัญญาพละอินทรีย์พละห้าอินทรีย์ห้าเพราะเราก็รู้ว่าเมื่อใดก็ตามที่พละห้าในใจของบุคคลของเราของท่านมีความสมบูรณ์ถึงพร้อมเมื่อไหร่เมื่อนั้นแหละสิ่งที่เราเป็นปัญหาหลายๆอย่างมันก็เรียกว่าไม่เป็นปัญหาไม่ใช่ปัญหาจิตจะสงบจิตจะนิ่งจิตจะตื่นจิตจะรู้จะฟุ้งซ่านจะรำคาญหงุดหงิดไม่ใช่ปัญหาในหลายอย่างไม่ใช่ปัญหาเพราะนั้นถ้าพละห้าเนี่ยธรรมชาติชนิดนี้มีกำลังธรรมชาติชนิดนี้มีกำลังอะไรก็ตามในใจของบุคคลนั่นนะไม่ใช่ปัญหาขอให้พละห้าเนี่ยไปสู่เป้าหมายตรงนั้นให้มีความสมบูรณ์ถึงพร้อมเพราะฉะนั้นนั่นคือผลแต่การที่จะให้พละห้ามีความสมบูรณ์ถึงพร้อมนั้นก็ต้องชี้ไปที่เหตุ
ก็คือการปฏิบัติการปฏิบัติก็แยกย่อยออกไปอีกว่าการปฏิบัตินั้นอยู่ในระดับของการปฏิบัติชั้นไหนชั้นที่เป็นอนุบาลก็มีพละห้าชั้นประถมก็มีพละห้าชั้นมัธยมเนี่ยพละห้าก็จะมีความแก่กล้ากว่าประถมกับอนุบาลแล้วก็ชั้นของมหาวิทยาลัยพละห้าก็จะมีกำลังมากกว่าชั้นมัธยมชั้นประถมอนุบาลก็ต้องดูว่าบุคคลฝึกปฏิบัติการทางจิตในชั้นไหนชั้นที่เป็นสมถะจิตก็สงบวิตกวิจารปีติสุขเอกคตาจนลึกละเอียดเข้าไปในองค์ฌานระดับชั้นต่างๆก็มีกำลังของพละในระดับหนึ่งพละระดับนั้นก็บุคคลก็สามารถปรุงได้แต่งได้นะแต่ในชั้นที่นำเสนอในขณะนี้โดยการใช้สูตรเป็นบทปฏิบัติการทางจิตสูตรเดียวจบทุกเรื่องทุกกระบวนความสูตรเดียวจบเลยที่นำเสนอในรายการนี้และไม่มีในรายการอื่นเพราะว่ารายการอื่นไม่ใช่รายการนี้รายการนี้ไม่ใช่รายการอื่นผู้บรรยายก็คนละคนเพราะนั้นเอกลักษณ์ของรายการทุลธรรมนำพ้นโดยผู้ดำเนินรายการกัลยาณมิตรยกธรรมมีเอกลักษณ์เฉพาะตนเป็นเทคนิคเฉพาะรายการของรายการนี้เท่านั้นและมีผู้บรรยายเพียงท่านเดียวก็คือสูตรในการปฏิบัติธรรมสูตรเดียวจบกลบเรียกว่ากลบทุกปัญหาที่ยอดฮิตติดอันดับและนำเสนออยู่ในขณะนี้ก็คือโยนิโสมนสิการนิ่งในไม่โต้ตอบใช้เป็นคำบริกรรมภาวนาแต่เดิมเนี่ยเคยบริกรรมภาวนาพุทโธสัมมาระหังยุบหนอพองหนอดูจิตรู้จิตเห็นจิตหรืออานาปานสติสติอยู่กับลมหายใจเข้าออกอันนี้ก็เสริมเข้าไปเป็นโยนิโสมนสิการนิ่งในไม่โต้ตอบเป็นคำบริกรรมภาวนาซึ่งบทปฏิบัติการทางจิตนี้ไม่ได้จำเป็นเพียงแค่นั่งหลับตาอยู่กับที่เปิดตากันให้เห็นแต่ข้างในใจนั้นเตือนตนเองอยู่ตลอดเวลาและพร้อมสำหรับการที่จะรับกระทบทางทวารต่างๆและชั้นในของใจนั้นมีคันลองของการลำดับของจิตให้ดำเนินสู่สภาวะของคำว่านิ่งในไม่โต้ตอบซึ่งก็ต้องยอมรับความเป็นจริงว่ามีแรงต้านอันมหาศาลเริ่มตั้งแต่ความรู้สึกที่เป็นอัตตาตัวกูความเห็นผิดเพ่งโทษผลประโยชน์ที่ต้องสูญเสียไปและจะยอมได้ไหมหยุดได้ไหมเย็นได้ไหมนิ่งในไม่โต้ตอบมันจะไหวหรือส่วนมากก็ไม่ยอมทนก็คือไม่ยอมปล่อยให้มันผ่านไปก็จะต้องใช้อัตตามีเรื่องมีราวขึ้นมานี่แหละมันก็เลยเป็นปัญหาหลายรูปหลายนามเพื่อนของเราที่ร่วมเกิดแก่เจ็บตายที่ยอมไม่ได้หยุดไม่ได้เย็นไม่ได้
นะนิ่งในไม่ได้แล้วก็ยังโต้ตอบเนี่ยปรากฏว่าหลายรูปหลายนามได้ตายจากโลกนี้ไปแล้วเนี่ยเพราะว่าไม่ยอมไม่หยุดไม่เย็นแต่ตายได้แล้วก็หลายรูปหลายนามต้องมีคดีความนะติดคุกติดตารางกันไปเพราะเหตุแห่งคำว่าไม่โยนิโสมนสิการยอมหยุดเย็นนิ่งในไม่โต้ตอบเพียงแค่เราฝึกปฏิบัติการทางจิตโดยเยี่ยงอย่างนี้ไว้ในชีวิตประจำวันไว้ก่อนเพื่อนะความแข็งแกร่งแข็งแรงของพละห้าสติสมาธิปัญญาที่จะต้องเท่าทันตื่นรู้และควบคุมสถานการณ์ของการกระทบสัมผัสทางทวารต่างๆเนี่ยเราไม่ฝึกไว้ก่อนเนี่ยเรามีความสุ่มเสี่ยงขาข้างหนึ่งยืนอยู่ในโลงศพอีกข้างหนึ่งยืนอยู่ในคุกตารางเพราะนั้นโอกาสที่คนจะพลาดและหลุดเนี่ยมีความเป็นไปได้สูงมากนะเพราะนั้นเราประมาทเนี่ยเราจะเรียกว่าชีวิตนี่จบกันเลยแล้วมันแก้ไขอะไรไม่ได้เลยนี่แหละเราจึงต้องมาปฏิบัติธรรมด้วยความรักและความห่วงใยเราก็แบ่งปันเผื่อแผ่กันลำพังเฉพาะตัวเราหรือบุคคลเนี่ยซึ่งเป็นผู้ที่พอจะมีธรรมะแล้วฝึกฝนในการปฏิบัติอย่างนี้เนี่ยแหละก็ไม่เป็นปัญหาหรอกถ้าเราปฏิบัติได้นะแล้วพละห้าเนี่ยมีกำลังกำเนิดกำลังแข็งแกร่งแข็งแรงแหลมคมเท่าทันรอบรู้แยกแยะเช็ดล้างล้วงลึกถอดถอนเนี่ยได้แล้วมันไม่เป็นปัญหาหรอกนะก็คือบุคคลผู้เข้าสู่คันลองของธรรมะนี้ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรแต่คนที่น่าเป็นห่วงเนี่ยไม่ใช่ตัวเรานะหรือบุคคลรอบตัวเรานี่ก็น่าเป็นห่วงจะมีใครบ้างล่ะนะก็คือถ้าเราเจ็บปวดเราก็ยังทนได้เราไม่เท่าไหร่แต่ถ้ามันเป็นเกิดกับเรื่องของบุตรของลูกเราของญาติพี่น้องพ่อแม่ความเจ็บปวดมันก็จะหนักมากขึ้นกว่าเก่าอีกทีนี้เรามองเห็นนะในแต่ละรูปแต่ละนามก็มีจิตที่มีตัวประกอบด้วยอวิชชาอัตตาโลภะโทสะโมหะแต่ละคนก็เหมือนกับมีระเบิดเวลาไว้คนละลูกสองลูกอยู่ในใจเพราะฉะนั้นมันสุ่มเสี่ยงมากเราปฏิบัติธรรมเราทำได้เราก็เอาตัวรอดไปเพราะเราคงไม่มีปัญหาไม่ให้เราวุ่นวายใจแต่คนรอบข้างเขาที่เป็นสัญญาในร่องรอยญาติพี่น้องเราเขาก็ยังมีไอ้จิตที่มีตัวประกอบตัวนี้อยู่ในใจเราก็น่าเห็นใจก็อยากจะช่วยเหลือเขาจะทำยังไงที่จะให้เขามีระบบปฏิบัติการทางจิตนะโยนิโสมนสิการนิ่งในไม่โต้ตอบเนี่ยให้มันมีกำลังแล้วสามารถควบคุมสถานการณ์ของใจไว้ได้ในทุกโอกาสในทุกโอกาสก็คือเราไม่รู้เลยว่าไอ้เบื้องหน้าเนี่ยมันจะเจออะไรนะเพราะการสูญเสียผลประโยชน์โลกเสียหน้าเสียราคาเสียความรู้สึกเสียเกียรติเสียฟอร์มเสียเวลาเสียเงินเสียทองเนี่ยมันเรื่องใหญ่มันเป็นเรื่องของเหตุที่จะทำให้อัตตาตัวกูเนี่ยมันเคลื่อนกำลังออกมาหรือมันวิ่งขึ้นสู่วิถีจิตด้วยความเร็วสูงเลยนะมันพร้อมที่จะใช้ระบบคิดพูดทำที่ล้มเหลวเวลามันล้มเหลวมันก็จะไปคาบเกี่ยวเนี่ยไปพาดพิงเนี่ยเหมือนกับอะไรที่มันล้มแล้วไปพาดแต่สายไฟฟ้าแรงสูงนะระบบการแสดงออกที่มันล้มเหลวมันก็จะไปพาดพิงกับกฎบัตรกฎหมายจ
จารีตประเพณีอะไรต่างๆนี่แหละแล้วมันก็เกิดปัญหาย้อนรอยกลับยิ่งแต่ละคนแต่ละรูปแต่ละนามเราไม่รู้ว่าใครเป็นใครเนี่ยส่วนมากก็จะไปทะเลาะกับบุคคลนั้นคนนี้เพราะแต่ละรูปแต่ละนามก็พกระเบิดกันคนละลูกสองลูกนะระเบิดที่มันระเบิดในใจแล้วมันก็จะพกอาวุธรอบกายนะพวกปืนบ้างมีดบ้างอันนี้เราปฏิเสธไม่ได้สื่อต่างๆมันมีให้เราเห็นเป็นตัวอย่างเยอะแยะในหน้าสื่อก็มาจากความล้มเหลวของระบบควบคุมการแสดงออกนี่การที่เราจะมาปฏิบัติอย่างนี้เราต้องการที่จะเล็งเป้าหมายไปสู่ที่ระบบควบคุมการแสดงออกโดยเฉพาะเพราะเราอยู่ในโลกสัมผัสเราไม่อาจจะหนีโลกหนีสังคมไปอยู่กับป่าได้เราต้องมีจุดกระทบสัมผัสเพราะนั้นการที่มีจุดกระทบสัมผัสนี่แหละเราถึงต้องมีนะการกำกับหรือแบบมีบทมีจิตที่คอยควบคุมนะให้มีกำลังของพละคือศรัทธาความเพียรสติเนี่ยเกิดขึ้นเท่าทันต่ออาการกระทบสัมผัสสิ่งเหล่านี้สามารถปฏิบัติได้และมีจริงเป็นจริงเราต้องฝึกนะถ้าเราไม่ฝึกก็อย่างที่พูดนั่นแหละขาข้างหนึ่งอยู่ในโลงศพขาอีกข้างหนึ่งอยู่ในคุกในตารางอยู่ในเรื่องราวที่มันวุ่นวายมันสุ่มเสี่ยงมากอยู่ในสังคมแบบนี้เนี่ยเผลอไม่ได้เลยประมาทปุ๊บเรามีเรื่องมีปัญหาทันทีเพราะนั้นเราจึงต้องมาเซตกำลังกันเพื่อที่จะให้พละ5มีความสมบูรณ์ถึงพร้อมแล้วจึงจะให้พละ5นั้นน่ะเขาจะทำหน้าที่ในการควบคุมจิตที่มีตัวประกอบด้วยอวิชชาโลภะโทสะอัตตามานะทิฏฐิต่างๆจิตพวกนี้จะถูกการควบคุมโดยพละ5คือจิตเขาจะคุมจิตเขาจะจัดการกันเองอยู่ในภายในใจของบุคคลเนี่ยของเรานี่แหละเพราะนั้นเขาคุมอยู่แต่ถ้าคุมไม่อยู่มันก็จะออกอาการอย่างที่ว่านั่นแหละนรกเปรตอสุรกายสัตว์ดิรัจฉานสัญชาตญาณดิบโหดเห็นไหมมันก็จะออกมาแล้วเรามองไปคนรอบข้างเราก็จะเห็นว่าโอ้ข้างในใจของบุคคลญาติพี่น้องเราเขาก็มีไอ้ตัวนี้อยู่เดี๋ยวเขาก็ไม่มีระบบควบคุมด้วยไม่ได้ฝึกเพราะเด็กยุคใหม่ยุคนี้คนรุ่นใหม่เขามีโทรศัพท์เป็นสรณะเป็นที่พึ่งที่มันไม่ได้สอนธรรมะไม่ได้สอนในเรื่องการควบคุมการแสดงออกยิ่งเล่นเกมต่อสู้ ROV อะไรนะโอ้โหมันแทงกันมันฟันกันสะใจมากเลยเห็นไหมก็มันกำลังฝึกความรุนแรงไว้ในใจพอมันเพาะบ่มมากขึ้นสติสมาธิปัญญาไม่ต้องพูดถึงนะไม่เกิดมันจะเกิดแต่ไอ้นี่แหละโลภะโทสะมานะทิฏฐิอัตตาตัวกูผลประโยชน์โกรธเคืองโอ้โหสะบั้นหันแหลกแล้วสังคมมันจะอยู่ได้ยังไงมันจะอย่างที่เห็นในสื่อนะก็คือมีผลจริงเราก็ต้องโอปัญญิโกน้อมเอาหลักธรรมนะหลักธรรมก็มีเยอะมากเลย 84,000 พระธรรมขันธ์นะโพธิปักขิยธรรม37ประการนะสติปัฏฐาน4อินทิบาท4ธรรมประธาน4อินทรีย์5พละ5โพชฌงค์7มรรคมีองค์8หลักธรรมเยอะแยะบางทีเรามึนนะเราก็ไม่เข้าใจว่าโอ้โหเราจะเริ่มต้นยังไงก็อ่านมาก็เยอะฟังมาก็เยอะนะศึกษาจากครูบาอาจารย์ก็หลากหลายนะ10ท่านก็เท่า10แนวทางท่านนี้ก็เฉพาะทางเรื่องการแนะนำเรื่องนั้นเรื่องนี้ใช่ไหมท่านก็จะแนะนำเหมือนหมอโรคหัวใจโรคสมองโรคผิวหนังโรคกระดูกเราก็ไปทุกหมอนะแต่บางทีเราเป็นโรคตาเราก็ไปโรคกระดูกเราก็ยังไม่ได้เคลียร์เรื่องตาเลยเราไปฟังหมอกระดูกไปอีกหมอหนึ่งไปอีกสำนักหนึ่งอาจารย์หนึ่ง
เราก็เป็นโรคกระดูกนะเราก็ไปฟังโรคผิวหนังอีกท่านหนึ่งก็โรคความดันผิวหนังเบาหวานหัวใจ มะเร็ง เราก็มึนมันไม่ตรงโรคไม่ตรงโรคนะเพราะนั้นมันก็หลากหลายก็ต้องยอมรับความจริงว่าหลากหลายจริงๆหลายรูปหลายนามก็โอ้โหดิ้นรนกระวนกระวายศึกษาในที่ต่างๆมาก็มากมายก็สรุปอย่างนี้แหละนะท่านฟังมาไม่รู้กี่ฟังแล้วท่านก็มาฟังรายการนี้นะผู้บรรยายยกธรรมก็เป็นกัลยาณมิตรก็ไม่รู้ว่าจะบอกอะไรไงเพราะมันเยอะแยะมากมายหลากหลายแล้วก็มีครูบาอาจารย์ท่านบรรยายท่านก็บอกก็สอนเยอะแยะไปหมดเราก็ขอแจมสักหน่อยหนึ่งเอาแค่แค่ประโยคเดียวสูตรเดียวแค่นั้นน่ะสูตรเดียวแล้วก็บอกว่าสูตรเดียวนี่ครอบคลุมหมดกลบทุกปัญหาแล้วก็เป็นบทปฏิบัติการทางจิตคือต้องเอาไปปฏิบัตินะถ้าปฏิบัติการไม่ได้แล้วจะบอกไปทำไมแต่ปฏิบัติการได้ไงแล้วก็ก้าวข้ามสถานการณ์ที่มันบีบคั้นกดดันนะเรียกว่ามหาศาลเลยในสถานการณ์ต่างๆรอดมาได้หลายทีนะหลายวันละก็เพราะว่าใช้สูตรนี้เข้าไปกำกับเราไม่ได้ลบข้างนอกเราลบข้างในจิตเขาลบกันเองนะอัตตาตัวกูนี่แทบสลายเพราะไม่ได้มีบทบาทนะพอเข้าสูตรนี้ อัตตาตัวกูนี่ไม่มีบทบาทเลยนะมันถูกลดอัตตาลดมานะลดทิฏฐินะลดลงหมดแต่บางทีบางข้อวัดปฏิบัติมันเพิ่มอันนั้นก็ช่วยไม่ได้ ถ้ามีบุญก็ได้มาเจอนะหรือว่ามีบาปแล้วมาเจอก็ไม่รู้นะแต่มันเป็นหน้าที่ของผู้บรรยายอ่ะมันต้องบรรยายไงเราก็ได้มาแค่นี้นะสูตร4 ยอทีแรกก็ไม่กล้าใช้เอาไปเอามาบอกก็ได้นะแต่อยู่ๆไม่ใช่ว่าสูตร4 ยอนี่เขาลอยมาทั้งแผงเลยก็ไม่ใช่โยนิโสมนสิการยอมหยุดเย็นนิ่งในไม่โต้ตอบนะไม่ใช่อยู่ๆลอยมาเลยไม่ใช่นะปฏิบัติไปหลายปีหลายวาระมาทีละคำนะโยนิโสมนสิการยังมาทีหลังด้วยซ้ำไปแต่สุดท้ายก็ต้องขึ้นด้วยโยนิโสมนสิการยอมแล้วก็เอายอมมาพิจารณาบางทีมันก็ต้องยอมกันบ้างยอมเรื่องนั้นเรื่องนี้ต้องยอมหมดอะถ้ามันไม่ยอมแล้วก็มีเรื่องนะยอมอะไรบ้างทุกข์เป็นธรรมที่ต้องกำหนดรู้มันเจ็บปวดรวดร้าวป่วยเป็นโรคนู้นกรรมนี้ทำอะไรก็ไม่ได้สักอย่างมันต้องทำใจยอมซีโรลาบนะมันเจ็บปวดไงเป็นทุกข์เราก็ต้องโอเคยอมรับความเป็นจริงนะในเรื่องอะไรบ้างทุกข์นะไปทำอะไรได้นะทุกข์เวลาทุกข์กายทุกข์ใจป่วยเป็นโรคนู้นกรรมนี้จะทำยังไงก็รักษาไปตามอัตภาพตามสภาพแต่ที่สุดท้ายใจเราก็ต้องยอมรับความเป็นจริงก็ได้มา1 คำยอมยอมแล้วเสียหน้าเสียราคาเสียผลประโยชน์เสียความรู้สึกเสียเกียรติเสียฟอร์มเสียเงินทำอะไรไม่ได้สักอย่างจะไปต่อล้อต่อเถียงก็จะเป็นคดีความจะไปตามล่าตามล้างก็จะมีปัญหาขึ้นมาอีกนะมานอนประทานโทษนอนเลียแผลตัวเองอยู่ที่ตั้งแล้วก็ยอมรับความเป็นจริงเถอะเว้ยนะไหนๆเขาก็ไปแล้วคนมันรักกันที่สุดทางรักก็คือต้องจากกัน
นะเขาก็ไปหาคนใหม่บ้างเห็นเราก็ไปเอาคนใหม่บ้างมันจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าก็ไม่รู้ก็คือยอมรับความเป็นจริงถ้ามันไม่ยอมมันจะมีปัญหาไหมก็มีปัญหาไงหลายคนที่ไม่ยอมเนี่ยมันก็เอาปืนเอามีดนะเอามวยไทยไปปะทะสุดท้ายก็พิการเสียชีวิตไปก็มีนะแค่ไอ้คำว่ายอมตัวเดียวมันจะเป็นยังไงเนาะแต่พอมันไม่ยอมเนี่ยตอนนี้ไปอยู่ในคุกแล้วนั่งคอตกกูไม่น่าเลยดูงี้ยอมมันไปซะก่อนสิ้นเรื่องสิ้นราว มันจะได้ไม่มีปัญหาใช่ไหมเพราะงั้นพอมันไม่ยอมขึ้นมาแล้วโอ้โหมันเรื่องใหญ่เลยเว้ยก็คืออะไรมันไม่ยอมแล้วก็ส่องเข้าไปในใจก็จะมองเห็นไอ้ตัวไม่ยอมนี่คือไอ้ตัวอัตตาไอ้ตัวมานะไอ้ตัวทิฏฐิไอ้ความวิปริตเนี่ยไอ้ตัววิปริตตัววิปลาสเพราะสภาวธรรมมันไม่มีเป็นอนัตตาไม่มีอัตตาตัวกูใช่ไหมแล้วไปยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นอัตตาตัวกูตอนไหนนะไปยึดตอนไหนพอมันยึดมากขึ้นมันก็ไม่ยอมสิถ้ามันปล่อยใช่ไหมมันก็ยอมใช่ไหมเขายอมก็เสียหน้าเสียราคาเสียผลประโยชน์แต่ก็รักษาชีวิตไว้ใช่ไหมแต่พอไม่ยอมตัวเดียวงานเข้างานมันเข้าเยอะยอมจะเถิดนะยอมไปยอมมายอมไปยอมมามันก็มันไม่หยุดนะทีนี้มาอีกตัวหนึ่งโอ้โหมันต้องหยุดแล้วเนี่ยนี่จะหยุดได้มันต้องใช้สติสมาธิปัญญาขั้นสูงเลยโอ้โหเสียหน้าเสียราคาแม่งกูแม่งแค้นที่เป่งเลยกูจะเอาคืนไว้ มันจะเอาคืนมันไม่ได้คืนเนี่ยไปอยู่ในคุกหลายคืนแล้วเนี่ยนะไม่ทันได้คืนนะมันต้องหยุดโอ้โหมันใช้เบรกอย่างแรงมันยากไหมอัตตาตัวกูที่ไหนจะไปยอมกดหัวกูรู้หรือเปล่าว่ากูเป็นใครใช่ไหมอัตตามานะทิฏฐิโอ้โหไอ้นี่มันบ้าขึ้นแล้วคือมันเพี้ยนเข้าไปใหญ่แล้วยึดมั่นถือมั่นมาเป็นอัตตาตัวกูมันก็ไม่ยอมสิเพราะกูไงไม่หยุดโอ้โหแล้วจะถามหาคำว่าเย็นพ่อพระเจ้าเย็นได้ไหมมันต้องใช้กำลังสูงมากเลยใช่ไหมคำว่ายอมหยุดเย็นเนี่ยยอมเนี่ยทุกขสัจเป็นธรรมที่ต้องกำหนดรู้ทำความเข้าใจและยอมรับความเป็นจริงก็ได้ยอมมาหนึ่งคำหยุดเหตุปัจจัยของการแสดงออกที่ไม่สำรวมระมัดระวังตั้งมั่นให้ถึงพร้อมภายใต้การผลักดันชี้นำของจิตที่มีตัวประกอบด้วยอวิชชาตัณหาอุปทานโอ้โหมันเรื่องใหญ่แล้วนะหยุดนะเจอยอมเข้าไปก็ช็อตหนึ่งนะเจอหยุดเข้าไปอีกโอ้โหนะหยุดยังไงสมุทัยสัตว์เหตุของการแสดงออกที่ไม่สำรวมจะต้องหยุดระบบคิดพูดทำต้องสัมมานะสำรวมโอ้โหเห็นไหมเนี่ยคือเป็นเรื่องของธรรมะหมดเลย แล้วพอยอมได้หยุดได้ก็เย็นก็เป็นนิพพานเย็นก็เป็นนิพพานทีนี้การที่จะไปสู่คำว่ายอมหยุดเย็นต้องผ่านกระบวนการในการฝึกฝนในใจที่ยอมได้หยุดได้เย็นได้เนี่ยเป็นผลเนี่ยเป็นผลเพราะฉะนั้นเราไม่ได้ฝึกมาก่อนเนี่ยเราก็ยอมไม่ได้หยุดไม่ได้เย็นไม่ได้หรอกก็ใครจะยอมละเสียหน้าเสียราคาเสียผลประโยชน์เสียความรู้สึกเสียเกียรติเสียฟอร์มเสียเวลาอย่างเงี้ยข้างในมันก็ร้อนรุ่มโอ้โหกูจะต้องเอาคืนละมึงนะมึงล่อกูอย่างเงี้ย คือต้องใช้คำว่าอัตตาตัวกูมันจะเห็นภาพภาษาใช่ไหมมันก็ยอมไม่ได้หยุดไม่ได้เย็นไม่ได้ยิ่งเป็น
มีเกียรติมีฐานะมีตำแหน่งมีดีกรียิ่งไปใหญ่เลยใช่ไหมไอหัวโขนที่เป็นอัตตาตัวกูมันยิ่งใหญ่เข้าไปใหญ่แล้วครอบซะจนโหถอดไม่ออกแล้ว ครอบหัวแล้วถอดไม่ออกนะโหมียศมีตำแหน่งเลยโอ้โหใหญ่มากเลยอัตตาใหญ่ใหญ่มากๆนั่นแหละมีปัญหานะว่าตัวมันจะทำลายตัวมันเองเพราะมันหลงผิดคิดว่าตัวเป็นผู้ยิ่งใหญ่นะที่แท้มันไม่มีอะไรหรอกมันเป็นสมมุติเขากำหนดมานะแต่งเต็มยศเลยเนี่ยโอ้โหเป็นระดับนายพลอย่างเงี้ยนะถ้าอยู่เมืองไทยมันก็เป็นผู้ยิ่งใหญ่ได้ถ้าไปอยู่ในประเทศที่มีแต่คนป่านะก็มันก็มองนี่เอาอะไรมาใส่ตรงแขนนะตรงบั้งตรงหน้าอกมีอะไรเนี่ยแล้วมันจะมองว่าบ้าหรือเปล่าวะนะ ไอ้คนป่ามันไม่รู้ไงโอ้นี่คือพันตำรวจเอก นี่คือนายพล มันใช้ได้เฉพาะสถานที่บางสถานที่ที่เขาสมมุติเขายึดมั่นถือมั่นว่าไอ้นี่นะระดับนั่นระดับ มันก็ชวนในหลงไหลก็มีดีกรีมียศมันก็ได้เงินเยอะนะแต่ไปอยู่ในเมืองที่มีแต่คนป่าเขาไม่รู้นะรับรองไม่มีข้าวกินนะไปอยู่ในป่าอเมซอนแต่งชุดเต็มยศเข้าไปในป่านี่นายพลนะมันจะเอาไป มันใช้ได้เฉพาะที่เฉพาะทางสมมุติบัญญัติหมดเลยไอ้เราหลงเข้าไปละนะอัตตาตัวกูมันก็หลงเข้าไปมันก็ชวนให้หลงอ่ะนะผู้บรรยายก็อยากมีเหมือนกันอ่ะพอเขามาเรียกโอ้ยท่านอาจารย์โอ้โหแหมเพราะจังสวยหรูเนี่ยไม่เอานะเอายกทำกัลยาณมิตรก็พอไม่ต้องมายกเขาเป็นอาจารย์หรอกเรามาแบ่งปันกันไม่ได้เป็นครูมีบางอาจจะไปสอนใครเพราะทุกวันนี้สอนตนเองก็หนักอยู่แล้วสอนตัวเองด้วยตนเองนี่มันก็โหดื้อมากแล้วข้างในใจเนี่ยมันทะเลาะกันอยู่ทั้งวันนะเห็นผิดเพ่งโทษผลประโยชน์โกรธเคืองอัตตาตัวกูของเรายังมีเยอะเลยนะนี่จริงๆแล้วมีเยอะเลยมีบางอาจที่จะมาสอนคนนะแต่นี่เราบอกว่าเราจะมาแบ่งปันนะแบ่งกันบ้างนิดๆหน่อยๆทีนี้ยอมหยุดเย็นเป็นผลกว่าจะยอมหยุดเย็นได้มันต้องมีพละที่มีกำลังใช่ไหมถ้าพละไม่มีกำลังมันไม่มีคำว่ายอมหรอกก็เป็นอัตตาตัวกูใครจะมายอมได้ใช่ไหมหยุดได้เย็นได้เพราะฉะนั้นจะต้องผ่านกระบวนการในการฝึกเพื่อให้ใจนั้นพร้อมสำหรับการยอมหยุดเย็นนะก็ต้องเข้าสู่กระบวนการของนิ่งในไม่โต้ตอบทีนี้เราก็ฝึกแล้วทีเนี้ยฝึกแล้วพอฝึกสถานการณ์แต่ละสถานการณ์นิ่งในไม่โต้ตอบได้พละก็เริ่มโตขึ้นเนี่ยพอพละโตขึ้นอะไรก็ไม่มีปัญหาไม่ใช่ปัญหาหรอกจิตสงบจิตนิ่งจิตไม่มีอัตตาจิตปราศจากนิวรณ์จิตอันนั้นไม่ใช่ปัญหาแต่พละมันยังไม่โตเนี่ยมันยังอยู่ไงไอเราพูดแต่มันข้างในมันไม่ออกอ่ะพละไม่มีนะไม่มีพละเราก็ได้แต่บัญญัติได้แต่จำได้แต่คิดนึกเอาใช่ไหมจินตนาการปรุงแต่งว่าเราได้แล้วมันไม่ได้มันต้องผ่านกระบวนการทีนี้นิ่งในไม่โต้ตอบไม่ใช่ว่านั่งนิ่งอยู่กับที่พละระดับนั้นก็ได้นะได้ในระดับหนึ่งนะแต่จะเอาพละระดับนั่งนิ่งเนี่ยมาใช้สำหรับการเสียหน้าเสียราคาเสียผลประโยชน์เสียความรู้สึกถูกกระทบกระทั่งกระเทือนเสียงเข้าหูตาเห็นรูปอย่างเงี้ยต่อให้นั่งนิ่งมันด่าถึงพ่อถึงแม่ถึงลูกเสียหน้าเสียราคาเสียผลประโยชน์เป็นไงตะบะแตกลุกขึ้นรำมวยไทยกันเลยตะบะแตกใช่ไหมมันไม่พอพละระดับนั้นได้แต่ยังเป็นอนุบาลอยู่เป็นประถมอยู่เป็นมัธยมอยู่เราต้องการพละระดับมหาวิทยาลัยนี่เพราะนั้นก็ต้องฝึก
อีกระดับชั้นหนึ่งด้วยนิ่งในไม่โต้ตอบในสถานการณ์ที่มีจุดกระทบสัมผัสทีนี้ก็ต้องปล่อยเข้าไปเลยในสังคมลงสนามจริงลงสนามจริงก็จะไปเจออะไรเสียหน้าเสียราคาเสียผลประโยชน์ตาเห็นรูปหูได้ยินเสียงสารพัดลงสนามจริงแล้วทีนี้กระทบกระทั่งกระทุ้งกระเทือนฝึกในแต่ละสถานการณ์พระก็เริ่มโตขึ้นบางสถานการณ์ก็ควบคุมได้บางสถานการณ์ก็หลุดบางสถานการณ์ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาใหม่เพราะมันต้องฝึกไปเรื่อยๆอย่างนี้แหละนะในแต่ละวาระแต่ละโอกาสฝึกเพื่อให้นิ่งในไม่โต้ตอบเป็นโจทย์นะเป็นอุบายโดยมีโยนิโสมนสิการนิ่งในไม่โต้ตอบในทุกสถานการณ์ในครอบครัวในที่ทำงานโรงพยาบาลนะโอ้ยทุกที่ทุกแห่งพอเรากำหนดหมายเนี่ยตรงนั้นเนี่ยคือสถานที่ปฏิบัติธรรมในภายในข้างนอกจะเป็นจุดกระทบตัวหล่อหลอมตัวทดสอบตัวลองเป็นอุปกรณ์นะเพื่อให้ได้ข้างในที่เป็นพละและพละระดับนี้แหละจึงจะเอาไปใช้สำหรับยอมหยุดเย็นนิ่งในไม่โต้ตอบในสถานการณ์หลายๆสถานการณ์ที่ควบคุมดูแล้วคุมไม่ได้เอาไม่อยู่แต่ใจนั้นสงบระงับดับภายในได้นะมันก็ไม่มีปัญหาสู่ภายนอกไงนี่ปัญหาที่มันเกิดจากภายนอกเนี่ยมันเริ่มมาจากภายในก่อนเริ่มมาจากความโกรธใช่ไหมทำไมต้องเอาปืนไปยิงเขาความโกรธทำไมต้องเอาปืนไปยิงเขาความโกรธทำไมเขาต้องมายิงเราเห็นผิดเพ่งโทษไอ้ตัวนี้ใช่ไหมก็มันมีโปรแกรมนี้อยู่ในใจเราก็ปล่อยมันไว้แล้วก็อนุรักษ์มันไว้เราทั้งที่รู้ว่าธรรมชาติเนี่ยมีธรรมชาติที่แก้กันไอ้จิตพวกนี้เนี่ยมันต้องเจอกับจิตอีกระดับชั้นหนึ่งที่มีกำลังเหนือกว่าและมีอำนาจการเหนือกว่าเนี่ยก็คือมันต้องเจอกับอริยจิตที่ผ่านจากกระบวนการในการฝึกปฏิบัติการทางจิตโดยอริยมรรคมีองค์8เป็นเหตุจึงจะได้อริยจิตเพราะนั้นถ้ายังไม่ถึงอริยจิตเนี่ยยังไม่ผ่านกระบวนการของมรรคเนี่ยจะไปฝึกจิตอะไรมาก็แล้วแต่เถอะฝึกไปเถอะถ้ายังไม่ใช่มรรคนี่นะพละห้าไม่มีกำลังมากเพียงพอที่จะต้านทานต่ออาสวะอนุสัยสังโยชน์ก็เจอกันทีไรก็เรียกว่าแพ้มันทุกทีก็เพราะว่าอาสวะอนุสัยสังโยชน์พวกนี้เป็นเจ้าสังเวียนเขาเป็นแชมเปี้ยนเป็นแชมป์ประจำใจไงเขาชนะทุกช็อตตีทีไรชนะทุกครั้งอัตตาทั้งนั้นมานะทั้งนั้นทิฏฐิทั้งนั้นเห็นผิดเพ่งโทษอวิชชาทุกอย่างมันอยู่ในนี้หมดคือเขาเป็นเจ้าสังเวียนทีนี้พอได้พละระดับหนึ่งผมก็เข้าใจว่าคงจะไปต่อกรกับพละระดับแชมเปี้ยนได้ที่ไหนได้เข้าไปปะทะกันโดนมันตีกลับหงายหลังเลยก็ต้องใช้ยุทธวิธีใหม่เมื่อสมถะมันไม่พอใช่ไหมเดี๋ยวก่อนขอเวลาไปฝึกมรรคมาก่อนเดี๋ยวกูจะกลับมาสู้กับมึง อันนี้เปรียบเทียบให้ฟังนะแต่จริงๆแล้วเนี่ยพละที่ฝึกได้เนี่ยเขาจะจัดการกันเองใช่ไหมขอเวลาไปฝึกมรรคก่อนแล้วต้องถูกส่วนตรงตามของอริยมรรคมีองค์8จริงๆนะนั่นเป็นมรรคเทียมมันก็ไปสู้มันก็ไม่ได้นี่พอพละห้ามีกำลังแค่นี้ต้องดูว่ากำลังพละห้าระดับไหนแล้วก็กิเลสทั้งหลายมันก็มีกำลังเขามันรออยู่แล้วต้องดูว่ากำลังเขาระดับไหนพละห้าที่เราฝึกได้เนี่ยระดับไหนระดับของสมถะยังก่อนสนุกสนานไปก่อนไม่ได้ไม่พอสู้เขาไม่ได้
เขาเป็นแชมเปี้ยนรออยู่แล้วนะเพราะนั้นก็ย้อนไปฝึกสิ่งที่พระบรมศาสดาทรงค้นพบทรงตรัสรู้ว่าถ้าใช้ระบบปฏิบัติการทางจิตหรือโปรแกรมของมรรคเนี่ยเอาอยู่ก็ไปฝึกมรรคพระองค์ก็ตรัสว่าชัดเจนว่าอริยมรรคมีองค์8นะเป็นธรรมที่ต้องกำหนดเจริญควบคุมระบบแสดงออกนะทำไมจะไม่ควบคุมแสดงออกล่ะก็สัมมาสังกัปปะสัมมากัมมันตะสัมมาวาจาสัมมาอาชีวะนี่คือการแสดงออกทั้งนั้นเลยกำหนดเพื่อที่จะควบคุมระบบแสดงออกในชีวิตประจำวันพอควบคุมการแสดงออกได้ระบบปฏิบัติการทางจิตนี้ทำงานส่งผลให้พละโตก็แค่นี้เองเนี่ยส่งผลให้พละโตพอพละมีกำลังอันนี้แหละพละระดับนี้นี่แหละจะเข้าไปจัดการกับอนุสัยอาสวะสังโยชน์มวยมันเปรียบเทียบกันได้สมเหตุสมผลเหนือกว่าด้วยและมีอำนาจการเหนือกว่าด้วยจะไม่เหนือได้อะไรก็จิตทุกจิตใดๆในใจของบุคคลเนี่ยย่อมสยบยอมต่ออาริยจิตคือโลกุตละเพราะนั้นไอ้วัฏจักรจิตโลกิยจิตเนี่ยมันแหมไม่ใช่ปัญหา ไม่ใช่ปัญหาจริงๆเลยนะโอ้โหขยายความวันนี้นี่ลึกลงไปอีกระดับหนึ่งนะมันดำดิ่งเข้าไปในใจของบุคคลนะไม่ใช่ดำลงไปใต้ทะเลนะขยายความวันนี้เนี่ยลึกเข้าไปอีกระดับชั้นหนึ่งดำดิ่งเข้าไปในใจของบุคคลนะใจของท่านนะผู้บรรยายก็ได้ด้วยเราก็กำลังดำลงไปอยู่เหมือนกันเนี่ยพอพละมีกำลังแค่นั้นแหละไม่ใช่ปัญหาคือเราไม่ได้พละจริงในระดับของมรรคพละที่เราได้เนี่ยมันเป็นอนุบาลมันเป็นประถมนะมันไม่ใช่มหาวิทยาลัยเพราะนั้นสำคัญมากตรงนี้และพละระดับของอริยมรรคมีองค์8เนี่ยต้องอยู่ในโลกสัมผัสเพราะมันจะมีนานาจิตนานานิสัยมากระทบเราโลกุตระคือนิสัยเหนือนิสัยเนี่ยโลกิยะมันโกรธมันโลภมันหลงโลกุตระไม่โกรธไม่โลภไม่หลงเหนือไหมนะผู้ฟังว่าเหนือไหมมนุษย์โลกที่มันอยู่ในชั้นโลกิยะเนี่ยมันรักโลภโกรธหลงกินกามเกลียดขี้โกงเนี่ยแต่โลกุตระไม่โลภไม่โกรธไม่หลงนะไม่เกลียดไม่โกงมีแต่ให้โกงไม่เป็นให้เป็นอย่างเดียวคือพรหมวิหาร4เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาและอะไรจะเหนือกันได้ก็จิตเหนือจิตโลกุตระย่อมยิ่งใหญ่กว่านะเพราะนั้นกระบวนการที่จะได้โลกุตระจิตก็ต้องอุบายวิธีโดยแยบคายตามที่พระบรมศาสดาทรงค้นพบอริยมรรคมีองค์8เป็นธรรมที่ต้องกำหนดเจริญในชีวิตประจำวันนะในชีวิตประจำวันบางคนนั่งหลับตานิ่งแล้วบอกนี่ละมรรคแล้วพอโดนกระทบหลุดไอ้มรรคทำไมพละไม่เห็นมาควบคุมสถานการณ์ของใจเลยกำลังไม่พอเนี่ยเราไม่มองว่าผิดหรือถูกแต่ใช้คำว่าความสมบูรณ์ถึงพร้อมของพละใครจะสมบูรณ์ถึงพร้อมมากกว่ากันอยู่ที่การกำหนดหมายคัดท้ายการปฏิบัตินะไม่ต้องฟันธงว่าโยนิโสมนสิการนิ่งในไม่โต้ตอบเนี่ยเป็นมรรคก็ได้นะให้ได้สภาวะเอาไปทำแล้วได้สภาวะแล้วเอาสภาวะนั่นแหละถ้าท่านตีบัญญัติท่านได้สภาวะแล้วไปตีบัญญัติให้แตกก็จะอ่านออกเขียนได้เองว่าโอ้โหสภาวธรรมที่มีจริงเป็นจริงอยู่ในใจในขณะนี้มันคืออะไรเทียบเคียงเข้าไปในบัญญัติ
นะแค่ตีบัญญัติแตกแต่ต้องได้สภาวะก่อนเพราะนั้นสูตรสำเร็จนี่นะเคล็ดวิชาที่ไม่รับเนี่ยมันรัดสั้นมากเราไม่ใช่โฆษณาชวนเชื่อหรอกแต่ว่าเราก็บอกว่าอย่าเพิ่งเชื่อในอีกขั้นหนึ่งก็คือว่าท้าทายให้แม่เอาไปปฏิบัติเพราะนั้นมันต้องมีจริงเป็นจริงเกิดขึ้นได้จริงถ้าไม่จริงจะพูดได้ยังไงเนี่ยมันต้องปฏิบัติได้แล้วในระดับหนึ่งมีสภาวะบ้างแล้วโครงสร้างของมนุษย์ในแบบเดียวกันและโปรแกรมนี้เนี่ยโหลดไว้ในใจเรียบร้อยแล้วโหลดไว้ในใจเรียบร้อยแล้วแต่เราไม่เล่นเราไม่คุ้นชินมากใช่ไหมเราไปเล่นอย่างอื่นพอเราคุ้นชินของมรรคก็ขับเคลื่อนกำลังไอ้ธรรมที่ไม่คุ้นชินเนี่ยมันเป็นอัตตาธรรมเนี่ยประทานโทษธรรมที่คุ้นชินน่ะเป็นอัตตาธรรมลักโลภโกรธหลงกินกามเกลียดโกงผลประโยชน์โกรธเคืองเป็นอัตตาธรรมเราคุ้นชินนะธรรมที่ไม่คุ้นชินเนี่ยเป็นอนัตตาตนหรืออัตโนมัติธรรมเป็นอัตโนมัติธรรมเพราะนั้นแทบจะไม่มีรูปแบบไม่มีกฎไม่มีระเบียบไม่มีสีสันไม่มีวาทกรรมไม่มีพิธีกรรมไม่มีของเส้นไหว้อะไรให้เรายึดมั่นถือมั่นเลยสักอย่างไม่มีเลยเพราะเป็นอนัตตาเป็นอัตโนมัติเป็นธรรมชาติที่มีจริงเป็นจริงแล้วมีอยู่แล้วโดยปกติธรรมชาติธรรมดานะระบบนี้เขาจัดการกันเองพระบรมศาสดาทรงค้นพบเป็นธรรมชาติอย่างนั้นอย่างนั้นท่านมีท่านอยู่อย่างนั้นอยู่แล้วไม่มีกฎไม่มีระเบียบไม่มีรูปแบบไม่มีสีสันไม่มีการกระทำไม่มีวาทกรรมที่สวยหรูนะไม่มีพิธีกรรมไม่มีของเส้นไหว้อะไรให้เรามันยึดมั่นถือมั่นตรงนั้นตรงนี้ ไม่มีสักอย่างนะเป็นธรรมชาติที่เป็นของแก้กันเป็นอยู่อย่างนั้นนะเป็นอยู่อย่างนั้นแล้วปลูกสร้างได้ด้วยบทปฏิบัติการทางจิตด้วยข้อความที่รัดสั้นที่สุดคือโยนิโสมนสิการนิ่งในไม่โต้ตอบถ้าครบสูตรก็โยนิโสมนสิการยอมหยุดเย็นนิ่งในไม่โต้ตอบกระทำการแล้วปฏิบัติให้ได้สภาวะปรากฏเกิดขึ้นเลยจริงๆในสถานการณ์ต่างๆนะจุดกระทบสัมผัสจะเป็นเครื่องส่งเสริมเพราะนั้นพอทำได้แล้วเนี่ยมันอยู่นอกเหนือความรู้สึกที่จะบอกว่าเป็นอัตตาเพราะอัตตามันจะลดลงเรื่อยๆธรรมะปฏิบัติที่เพิ่มอัตตาก็มีปฏิบัติไปปฏิบัติมาก็กูได้กูมีกูเป็นแต่ธรรมที่ปฏิบัติแล้วพละห้าที่มีกำลังโตขึ้นเนี่ยเขาสลายข้อมูลของจิตที่มีตัวประกอบด้วยอัตตาตัวกูเขาสลายเองโดยอัตโนมัติธรรมแล้วหลังจากนั้นเนี่ยกลไกของธรรมนี้เนี่ยเขาเคลื่อนกำลังของเขาเองไม่ต้องกำหนดหมายก็เข้าจับสถานการณ์ทันทีเขาเป็นบทปฏิบัติการที่มีความเร็วสูงมากในการจับรู้ดูความเคลื่อนไหวของจุดกระทบสัมผัสพอมีจุดกระทบสัมผัสมาเนี่ยพละห้าจะขึ้นสู่วิถีจิตก่อนเลยความรวดเร็วระดับนั้นพอจิตที่มีตัวประกอบด้วยความโกรธมันจะวิ่งขึ้นสู่วิถีจิตดั้งเดิมที่มันเคยชินเคยขึ้นอยู่เนี่ยมันจะถูกเบรกถูกบล็อกพอพละห้าจะขึ้นไปจับเขาจะขึ้นสู่วิถีจิตด้วยความเร็วสูงมากแล้วเขาจะบล็อกไอ้ตัวฝั่งตรงข้ามไม่ให้แสดงบทบาทเลยทีนี้ล่ะมันจะทำกรรมไม่ได้โลภะก็ฝ่อไปโทสะก็ฝ่อไปโมหะก็ค่อยๆลดลงตามลำดับตรงนี้แหละเป็นธรรมชาติที่วิเศษเป็นธรรมชาติที่มีจริงเป็นจริงพูดแล้วตัวสั่นนะสั่นไหวเลยสำหรับการบรรยายธรรมอย่างนี้และสิ่งที่พูดเนี่ยมันเป็นสิ่งที่มีจริงเป็นจริงแล้วปรากฏเกิดขึ้นในใจของบุคคลทุกคนได้ที่ท่านบอกว่าบรรลุโอ้โห นะปีติสุข
ปลื้มอย่างมหาศาลนี่นะไม่รู้ละไปสัมผัสกันเอาเองในแต่ละเหตุปัจจัยของแต่ละบุคคลนะแต่วิธีการนะไปเหมือนเดียวกันหมดใช้สูตรเดียวจบหมดนะอย่างไม่ได้ก็โยนิโสมนสิการนิ่งในไม่โต้ตอบฝึกไปวันละชั่วโมง2 ชั่วโมงเก็บสถานการณ์นี้ที่มันคับขันบีบคั้นกดดันใช่ไหมเราก็ใช้สูตรกำกับเลยเพื่อนึกคิดตึกตองแค่นี้ระบบนี้ก็ทำงานแล้วโยนิโสมนสิการนิ่งในไม่โต้ตอบโดยพื้นฐานแรกๆแต่หลังจากนี้แล้วเนี่ยต่อไปเขาเป็นออโต้เขารันนิ่งออโต้กระทบผัสสะพละ5ขึ้นเลยกำลังเคลื่อนเลยกระทบผัสสะมรรคเกิดกระทบผัสสะมรรคเกิดนะมรรคเกิดพร้อมๆกันใน1ขณะจิตครบองค์ประชุมหมดเป็นอัตโนมัติธรรมเพราะนั้นในยุคสมัยนี้ที่ว่าร่างกายมนุษย์เนี่ยมีอายุไม่ถึง100 ปีเนี่ยถ้าถูกต้องถูกส่วนเนี่ยตรงตามความเป็นจริงนะเอาอยู่ก็คือระยะเวลาที่มันสั้นที่เป็นกายมนุษย์ที่เราได้มาเนี่ยเหตุปัจจัยที่จะให้บรรลุธรรมเนี่ยถ้าตรงส่วนนะเร็วมากเอาอยู่ไม่กี่ปีบรรลุจบกระบวนความนะพละ5โตเร็วมากโดยเฉพาะยุคนี้ถ้าถูกต้องถูกส่วนนะมันนิดเดียวเป๊ะเดียวจบเลยเส้นผมบางภูเขานะมันไม่ใช่ยืดเยื้อเยินเยอะเหมือนที่เราอ่านฟังมาโอ้โหดูแล้วมันไกลเหลือเกินพอพูดถึงนิพพานเนี่ยโอ้อย่าพูดเลยอย่าพูดไอ้คนที่พูดคำนี้ไม่รู้เรื่องไกลมากเลยชาตินี้คงทำไม่ถึง อย่าเพิ่งไปสรุปอย่างนั้นนะเพราะว่ากายมนุษย์เนี่ยออกแบบมาเพื่อรองรับบทปฏิบัติการทางจิตโปรแกรมของมรรคโดยเฉพาะเป็นช่วงจังหวะที่สรรพสัตว์จะออกจากวัฏสงสารก็ออกในช่วงที่มีกายมนุษย์มันไม่ใช่ไปมีกายอย่างอื่นนะไปเกิดในนรกมันจะไปออกได้ยังไงอ่ะมันมีแต่ความทุกข์เกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานมันก็ไม่มีแขนมีขาเหมือนเราใช่ไหมมันแสดงออกก็ได้อยู่ในกรอบจำกัดตามสัญชาตญาณแต่มนุษย์นี่แหละเขาวางแผนออกแบบไว้แล้วธรรมชาติเขาให้โอกาสว่าเมื่อมันมีธรรมสายเกิดก็ต้องมีธรรมสายดับเมื่อมีเหตุในการเข้าสู่วังวนแห่งวัฏฏะก็ต้องมีเหตุในการออกจากวังวนแห่งวัฏฏะแล้วมันจะออกช่วงไหนเราก็ต้องออกช่วงนี้แหละนะถ้าไม่เบื่อหน่ายก็ไม่ว่ากันก็เพลินกันต่อไปตามสบายใช่ไหมรักโลภโกรธหลงกินกามเกลียดโกงขี้โกงเพลินไปหมดไปทางนี้เดี๋ยวนี้ไปทางไหนก็หลอกกันยกโทรศัพท์มือถือมาโอ้โหมันมาทาง คอเซ็นเตอร์ใช่ไหมโอ้โหสุดยอดเงินอยู่ในบัญชีมันก็ดูดของเราไปมาโอ้โหมันมีทุกสารพัดเลยแต่อริยมรรคมีองค์8ใช้บทปฏิบัติการเดิมต้นฉบับเดิมไม่ได้มีอะไรมากมายไปกว่าเดิมนะแล้วรัดสั้นนี่มันเป็นอะไรที่แบบโอ้โหนิ่งในไม่โต้ตอบมันไม่ใช่มีแค่นิ่งในไม่โต้ตอบเพราะผลที่เล็งไปสู่ที่พละ5ความสมบูรณ์ของพละหรือถ้ามีวิธีการที่ฝึกที่แน่ที่เด็ดขาดเบ็ดเสร็จเด็ดขาดเจ๋งกว่านี้ขอหน่อยเถอะขอบอกให้ฟังหน่อยจะเอาไปปฏิบัติเหมือนกันนะใช่ไหมให้พละ5โตเร็วๆนะอันนี้นะไม่ต้องอ่านไม่ต้องฟังมากหรอกเพราะอ่านมากฟังมากมันจำเป็นสัญญาแล้วมันจับต้นชนปลายไม่ถูกมันเยอะมากเต็มหัวไปหมดใช่ไหมก็เลยไม่รู้ว่าจะปฏิบัติอะไรอ่ะบางทีไปฟังพระอาจารย์หรือไปฟังตามสำนักธรรมต่างๆนั่งจะยืดยาวเป็นวันเป็นคืน3 วัน 3 คืนสรุปแล้วไอ้กรอบเล็กๆสำหรับปฏิบัติการทางจิตนะทำอะไรบ้างนะไปแต่ละที่ก็เดิมๆใช่ไหมนั่งหลับตาภาวนาบริกรรมจะเอาอะไรก็ว่ากันไปถึงเวลาก็ตื่นแต่เช้าถึงเวลาก็มาฟังธรรมสาธยายแต่สุดท้ายนิสัยยังเหมือนเดิมดูเหมือนว่าจะทำได้แล้วพอโดนกระทบสัมผัสทางทวารต่างๆแค่นั้นหลุดหมดมันต้องถูกล้วงตัวในก่อนไม่ใช่ว่าทำในรูปแบบแล้วมันจะข้างในมันจะสมบูรณ์สมพร้อมแล้วจะเบ็ดเสร็จเด็ดขาดที่ไหนใช่ไหม
ไม่ว่าข้างนอกมันเนียบแล้วข้างในคงจะเนียบไปด้วยเดี๋ยวต้องโดนล้วงตัวในก่อนเดี๋ยวถ้า โดนล่อตัวไหนหลุดหมดอัตตามันขึ้นหมดมานะมันขึ้นหมดทิฏฐิมันขึ้นหมดนะนี่บางทีเขานั่งกันนุ่งขาวห่มขาวก็เต็มศาลาเราใส่สีดำเดินเข้าไปกลางที่ประชุมชนใช่ไหมโอ้โหเห็นผิดเห็นถูกสอบตกกันเป็นแถวเลยก็เห็นผิดเพ่งโทษก็เขานุ่งขาวกันมาเต็มกันหมดแล้วเธอมาจากไหนโอ้ปฏิบัติธรรมใส่สีดำปีมาเลยอย่างเงี้ยนักปฏิบัติธรรมใครจะหยุดได้นิ่งได้เย็นได้ล่ะความคิดความเห็นไม่ออกใช่ไหมเขาบอกโอ้โหนี่มาจากไหนผิดกลุ่มซะละมั้งมาผิดงานเนี่ยโอ้โหมันเรื่องใหญ่นะวันนั้นข้อสอบมันมีตลอดเลยไม่ว่าจะอยู่ตรงจุดไหนดอนหมดอะแต่ที่แน่ๆเซฟตนเองไว้ก่อนนิ่งในไม่โต้ตอบเอาให้มันถึงที่สุดนะข้อสอบเสียหน้าเสียราคาเสียผลประโยชน์เสียความรู้สึกเห็นผิดเพ่งโทษนะมันจะออกอาการเลยทีนี้เราก็ต้องวัดอุณหภูมิใจของเราว่ามันเป็นยังไงไหวหรือเปล่าหากมันฝึกจิตกายใจเห็นโลกโกรธหลงคือภัยมาสนใจสร้างบุญให้ทำสวดมนต์ไหว้พระเพียรภาวนาเข้ากรรมฐานตามองค์สัมโพธิญาณเห็นทางนิพพานพ้นภัยนิ่งเย็นใน226-058ร่วมแสดงความคิดเห็นในแง่มุมต่างๆในทางพระพุทธศาสนานะคำถามทางธรรมะสภาวะนักปฏิบัตินะข้อสงสัยในสูตร4 ยอโยนิโสมนสิการนิ่งในไม่โต้ตอบโยนิโสมนสิการยอมหยุดเย็นนิ่งในไม่โต้ตอบนะใครสนใจสงสัยประการใดมีคำถามทางธรรมะ053-226-058นะก็เชิญได้จริงพร้อมวิหารสี่จุดหมายเรามีอยู่ที่นิพพานเก็บชั่วโมงกันไปเถิดในแต่ละวันนะเพราะว่าจุดกระทบสัมผัสมันมีทุกที่ทุกแห่งเราก็ต้องตั้งโจทย์ไว้ก่อนนะถ้าไม่เตรียมพร้อมทำก่อนมันจะหลุดเพราะนั้นพออยู่ในสถานการณ์ที่คับขันเนี่ยเรามองแล้วว่าสถานการณ์นี้น่าจะฝึกปฏิบัติการทางจิตได้เราก็เข้าระบบเลยนึกคิดตึกตรองถึงนี่เลยโยนิโสมนสิการนิ่งในไม่โต้ตอบจะควบคุมใจให้อยู่เมื่อมีจุดกระทบทางทวารต่างๆเขาเรียกว่าฝึกพละฝึกไปแต่ละวันแต่ละวันเพราะการที่จะควบคุมสถานการณ์ได้นะเป็นหน้าที่ของศรัทธาความเพียรสติสมาธิปัญญาพละในสถานการณ์จริงนะไม่ใช่นั่งอยู่กับที่เพราะนั้นพละมันจึงคนละระดับพละระดับนั่งกับพละระดับไม่นั่งเนี่ยคนละเรื่องความโตไม่เหมือนกันกำลังไม่เหมือนกันเหมือนนักมวยซ้อมในโรงยิมกับโรงสนามจริงนะเพราะฉะนั้นเราเก็บสถานการณ์แต่ละสถานการณ์มันสร้างวีรบุรุษโลกสัมผัสสร้างอริยะได้
พร้อมสำหรับการนิ่งในไม่โต้ตอบไว้ก่อนพอมันคับขันมากๆแล้วยอมหยุดเย็นอย่าลืมว่าวิชาบังคับเนี่ยมันไม่มีอะไรได้ความของฟรีๆมันต้องแลกเสียหน้าเสียราคาเสียผลประโยชน์เสียความรู้สึกก็ดีมันก็ดีแล้วล่ะเสียไปแต่ว่าสิ่งที่เราได้มาเนี่ยผลบารมีขันติอดทนอุเบกขาสัจจะสมาธิปัญญาอยู่ในนี้หมดในหนึ่งขณะจิตที่กระทบสัมผัสแล้วนิ่งได้แต่ถ้านิ่งไม่ได้เนี่ยเสียรางวัลเลยจบเลยที่ทำมาทั้งหมดเนี่ยหมดหลุดตะบะแตกเพราะนั้นเก็บไปเลยแต่ละวันนะเสียงเข้าหูตาเห็นรูปมันเป็นข้อสอบอย่างดีทั้งหมดเก็บทีละนิดทีละหน่อยบางทีก็ทำได้บางทีก็ทำไม่ได้บางทีก็หลุดบ้างแต่ขอเพียงแค่ว่ามีสติและลึกรู้ว่าอยู่ในกรอบของโยนิโสมนสิการยอมหยุดเย็นนิ่งในไม่โต้ตอบนะตนเตือนตนนั่นแหละอยู่ในตนสอนตนเองไม่ต้องมาให้ใครสอนตนเองของท่านนั่นแหละสอนอยู่ในใจมันนิ่งนะนิ่งนะผลประโยชน์ยอมนะหยุดนะเย็นนะอย่างเงี้ยต้องการผลบารมีต้องเอาธรรมะปล่อยสมมุติบัญญัติให้เขาเอาไปเถิดนะนี่ฝึกไปแต่ละวันนะเป็นพยาบาลดูแลคนไข้นะสารพัดนิ่งในไม่โต้ตอบนะเสียงบ้างกลิ่นบ้างผู้ร่วมงานบ้างนะพยายามอยู่เหนือให้พละทำงานถ้าเราใช้โทสะทำงานเราก็ต้องทำการงานอยู่ดีใช้พละทำงานเราก็ต้องทำการงานอยู่ดีนะจะทำงานด้วยความรู้สึกที่เพลิดเพลินหรือว่าจะทำงานแบบหงุดหงิดอึดอัดขัดเคืองงุ่นง่านอยู่ในใจอย่างนั้นมันคนละเรื่องเลยเพราะนั้นสถานการณ์ที่ดีๆที่มันบีบคั้นเนี่ยที่มันเกาะเกี่ยวเลี้ยวรถเนี่ยทำให้เราฝึกแล้วได้อริยจิตนะได้อริยจิตแล้วคุ้มได้แล้วคุ้มมากได้แล้วได้เลยนะไม่ใช่ได้แล้วพรุ่งนี้หายไม่ใช่เขาอยู่ในใจจิตเก็บข้อมูลหมดจิตเก็บหมดเลยนะเพราะนั้นให้จิตเก็บสิ่งดีๆก็สร้างอุบายที่ดีๆให้ไว้ถ้าไม่มีอุบายที่ดีๆจิตก็ไม่ได้เก็บของดีมีแต่เล่ห์เหลี่ยมเพทุบายโอ้โหจิตมันเก็บของไม่ดีไว้เดี๋ยวเถอะนะพอมันออกมาเป็นวิบากจิตก็จะร้องโอดครวญเพราะนั้นให้จิตเก็บของดีๆไว้ใช้อุบายวิธีโดยแยบคายนะจะได้เก็บของดีๆจิตข้อมูลต่างๆดีๆใจก็เก็บข้อมูลไว้มีแต่เล่ห์มีแต่เหลี่ยมมีแต่เพทุบายมันไปวันๆเนี่ยจิตมันเก็บของไม่ดีเขาเป็นธรรมชาติที่ยุติธรรมเนี่ยของดีไม่ดีเขาเก็บหมด
ถ้าพร้อมก็เชิญนะ226-058 ก็นั่งรอนั่งเฝ้าโยนิโสมนสิการนิ่งในไม่โต้ตอบก็นั่งรอนั่งเฝ้าเหมือนกันนะต้องเตรียมไว้ก่อนนั่งรอนั่งเฝ้าเหมือนแม่ค้าขายของวันไหนจะมีลูกค้ามาสักรายหนึ่งนะพอเราโยนิโสมนสิการเราพร้อมจะนิ่งในไม่โต้ตอบเราก็รอจุดกระทบสัมผัสรอนิสัยโลกที่มันจะมากระทบรอคำพูดเนี่ยรอเสียงที่มันแสบเผ็ดแสบร้อนที่จะมากระทบเราจะได้ปฏิบัติการเราจะได้นิ่งข้อสอบมันจะมาถ้าไม่เตรียมพร้อมไว้ก่อนนี่จบเลยก่อนที่มีการกระทบสัมผัสเราเตรียมมาแล้วไงนี่บางทีมันมาแบบปัจจุบันทันด่วนนะพรวดพลาดไม่ทันได้ตั้งตัวเนี่ยตั้งหลักเสียงมันมาเร็วแรงพวดเดียวประโยคเดียวมันได้ขึ้นพรวดพลาดเลยประโยคเดียวนะใครเคยเป็นบ้างออกอาการโอ้โหขึ้นพรวดพลาดเลยเพราะไม่โยนิโสมนสิการไว้ก่อนก็เรียกว่าไม่เท่าทันต่ออาการกระทบสัมผัสที่เราฝึกมาเนี่ยมันไม่มีจุดกระทบนี่ตอนเราฝึกเราพยายามจะไปนั่งหลับตาบริกรรมภาวนาแต่พอเราไม่นั่งมันมีจุดกระทบเราตั้งหลักไม่ถูกเลยอุ้ยแล้วมันมาเร็วมากนะอัตตาตัวกูมันสอดรับขึ้นมาทันทีกูโดนกระทบกูโดนด่ากูโดนว่ากูเสียหน้ากูเสียราคามันเอากูรับไงพอกูรับมันก็เลยต่อเนื่องเป็นเรื่องราวของกูเนี่ยมันเป็นอย่างนั้นนิ่งในไม่โต้ตอบนี่ถอนอัตตาพอพละโตพละต้องโตก่อนนะพละยังไม่โตไม่ต้องไปถอนนะพละระดับของโลกียะพละระดับนั้นอัตตาไม่ถอนนะอัตตายังโตอยู่เหมือนเดิมต้องใช้โลกุตระธรรมจะถอนอัตตาตัวกูค่อยๆถอนนะไม่ใช่ถอนหมดบัญชีไม่ใช่ถอนทีละหน่อยค่อยๆเลาะมันเนี่ยค่อยๆถอนไปทีละหน่อยพละยิ่งโตเท่าไหร่อัตตายิ่งลดเท่านั้นเพราะนั้นเป้าหมายจึงต้องเพื่อความสมบูรณ์ถึงพร้อมของพละเป็นหลักการเพราะพละโตก็เหมือนคนมีเงินน่ะอะไรก็ไม่มีปัญหาหรอกเนี่ยกระเป๋าไม่โตเนี่ยมีปัญหาถ้ากระเป๋าโตก็คือพละโตใช่ไหมพละก็คือกำลังไงคนมีเงินก็ต้องมีกำลังใช่ไหมคนไม่มีเงินไม่มีกำลังนะพอมีเงินสักอย่างไม่ใช่ปัญหานะอะไรก็ไม่ใช่ปัญหาแต่ถ้ามีเงินด้วยแล้วมีอัตตาด้วยอะไรก็มีปัญหามันไม่ใช่ลดปัญหานะมีเงินด้วยมีอัตตาด้วยอะไรก็มีปัญหาเพราะนั้นยิ่งรวยยิ่งมีเงินยิ่งต้องเข้าหาธรรมะยิ่งต้องมีสติสมาธิปัญญายิ่งต้องมีพละเพราะมีแล้วมันฮึกเหิมใช่ไหมมีวัตถุมีเงินโอ้โหใจฟูโอ้กูนี่ใหญ่ครับแล้วทีนี้รวยแล้วใจมันฟูนั่นแหละไอ้ตัวอัตตานั่นแหละมันฟูขึ้นมันต้องมีธรรมะที่เป็นพละระดับโลกุตระไปเบรกอาการมันไว้บ้างนะพอไม่เบรกอาการมันไว้มันก็โอ้โหใหญ่ครับฟ้าเลยอัตตาตัวกูเนี่ยใช่ย่อยซะที่ไหนล่ะอัตตาตัวกูสะสมทุกวันนี่มันไม่ได้สะสมอนัตตาตนเนี่ยสะสมอัตตาตัวกู
เนี่ยโลกที่เรียนอยู่ทุกวันมันสะสมอัตตากูได้กูมีกูเป็นกูเก่งกว่ากูแน่กว่ากูดีกว่ากูเจ๋งกว่ากูรวยกว่าสะสมอัตตาหมดเลยนะวิชาการทางโลกเนี่ยมันเรียนนี่มันเรียนเพื่ออัตตาใหญ่ทั้งนั้นต้องเหนือคนอื่นต้องได้เปรียบเขามีความรู้มากกว่าเรียนในประเทศไม่พอกูต้องไปเรียนเมืองนอกมาเพื่อกูจะได้มีอัตตามากกว่าเพราะเก่งกว่าแล้วมันต้องลดทำสายเกิดกับทำสายดับมันสวนทางกันแต่พอมันโยนิโสมนสิการนิ่งในไม่โต้ตอบไม่ได้ใช้อัตตาแล้วมันจะไปลดผลประโยชน์เพิ่มผลบารมีใช่ไหมแต่ผลประโยชน์มันเพิ่มบารมีมันก็ไม่เอาแต่ผลบารมีเพิ่มก็ต้องลดผลประโยชน์ต้องแลกเนี่ยเสียหน้าเสียราคาเสียผลประโยชน์เสียความรู้สึกเป็นวิชาบังคับเพื่อจะให้อัตตาเล็กลงเรื่อยๆเพราะอะไรเล็กลงแต่ต้องทำภาระให้โตก่อนภาระยังไม่โตอัตตามันก็ไม่เล็กถ้าภาระโตอัตตาก็จะเล็กเพราะภาระนี่เป็นธรรมชาติที่ไม่ของแก้กันเข้ามาสลายอัตตาตัวกูโดยเฉพาะก็ต้องดูข้อวัดอีกว่าสิ่งที่ดำเนินอยู่นี่เป็นไปเพื่อการลดหรือไม่โยนิโสมนสิการนิ่งในไม่โต้ตอบนี้ใช้ได้ทุกสถานการณ์ตอนนี้ครบสูตรไม่ว่าจะอยู่ตรงไหนเก็บชั่วโมงธรรมได้หมดเก็บแล้วพละโตมากขึ้นก็ไปสัมผัสเอาความรู้สึกที่พละโตเองแล้วกันนะว่าจะมีความสุขระดับไหนถ้ามีเหตุผลก็เชิญนะ0532260058สอนให้เปลืองน้ำลายย่อมเป็นอาหารเต่าไปเวียนว่ายในอเวจี ร่วมแสดงความคิดเห็นในแง่มุมคำถามทางธรรมะสภาวะนักปฏิบัติสบายๆสายกลาง0532260058เวลายังมีพออยู่ในรายการธุลธรรมนำพ้นมันก่อนยังไม่ได้มีสติระลึกถึงธุลธรรมในภายในคือยังไม่ได้กำหนดหมายตาเหลือบไปเห็นแมลงมุมมันชักใยอยู่โอ้ได้สติขึ้นมาทันทีเลยแล้วก็เข้าไปดูใกล้ๆดูซิว่ามันโยงใยอะไรบ้างมันตีตะข่ายครอบคลุมพื้นที่เป็นระเบียบนะเป็นระบบสวยงามมาถ่ายรูปไปสักหน่อยเอามือถือถ่ายมับ แมงมุมนี่มันก็ดีนะมันชักใยไว้ก่อนมันก็รู้ของมันนะเป็นสัญชาตญาณนะมันจะจับแมลงตัวเล็กตัวน้อยบินผ่านไปผ่านมาเพื่อจะจับยังไงดีเนาะมันเก่งนะมันดึงชักใยก็เรียกมันสางใยของมันนะเป็นเครือเป็นข่ายเป็นตะข่ายเนาะควบคุมพื้นที่ไว้พอสมควรนะแล้วก็ดูมันทำมันค่อยๆประดิษฐ์ประดอยชักใยมันรอได้ทนได้นะก็คือโยนิโสมนสิการชักใยของมันไปเรื่อยๆครอบคลุมพื้นที่แต่เรากำหนดหมายนี่เรากำหนดโยนิโสมนสิการไว้ในใจเราวางนิ่งในไม่โต้ตอบไว้ก็คือเท่ากับว่าเราวางเครือข่ายเหมือนชักใยแมงมุมเหมือนแมลงมุมชักใยวางข่ายไว้เราวางข่ายในใจไว้เลยว่าพร้อมจะดัก
จับไอ้แมงเล็กแมงน้อยนะนี่ก็วางขายโยนิโสมนสิการนิ่งในไม่โต้ตอบนิ่งในไม่โต้ตอบเนี่ยตาเห็นรูปหูได้ยินเสียงเรื่องราวต่างๆหน้าที่การงานก็วางขายไว้ในใจเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันต้องมีเหตุสักหน่อยละเดี๋ยวต้องมีเหตุต้องมีข้อสอบพอเหตุมาข้อสอบมาเสร็จเรานี่วางขายไว้แล้วเรื่องอะไรจะไปพูดไม่ดีเรื่องอะไรจะไปวิพากษ์วิจารณ์เรื่องอะไรจะไปเห็นผิดเพ่งโทษไม่เกิดประโยชน์เรื่องอะไรจะไปปรุงจิตที่มันเป็นอกุศลเข้ามาอยู่ในภายในโง่หรือเปล่าเราก็สอนตนเองด้วยตนเองสอนตนเองด้วยตนเองกรองไว้ในใจอยู่ตลอดเวลาโยนิโสมนสิการนิ่งในไม่โต้ตอบภาวนาอย่างเงี้ยเคยเหมือนกันนะภาวนาพุทเข้าโทออกทั้งวันพุทเข้าโทออกทั้งวันพุทเข้าโทออกทั้งวันแต่เอาไม่อยู่แต่นิ่งในไม่โต้ตอบนี่อีกระดับชั้นหนึ่งนิ่งในไม่โต้ตอบพละห้าอีกระดับหนึ่งนิ่งในไม่โต้ตอบนิ่งในไม่โต้ตอบสถานการณ์มาแล้วเอาอยู่ควบคุมได้ควบคุมในใจวางขายไว้เนี่ยวางขายไว้เวลาทำงานก็เหมือนกันน่ะผู้ร่วมงานใช่ไหมลูกค้าคนไข้เพื่อนร่วมงานลูกค้าคนไข้เรื่องราวต่างๆมันเข้ามาเต็มหัวหมดมันจะมึนแล้วทีเนี้ยในใจลึกๆเขาเรียกว่าทุลธรรมในภายในวางขายไว้ก่อนเลยเป็นแม่ค้าขายของในตลาดนะเพื่อนร่วมค้าอยู่รอบข้างบ้างสารพัดนะวางขายไว้นิ่งในไม่โต้ตอบวางขายไว้โยนิโสแมลงมุมนึกถึงแมลงมุมไว้ชักใยไว้ก่อนแค่นี้เองเนี่ยธุรธรรมในภายในบทปฏิบัติการทางจิตด้วยเหตุแห่งการปรุงอย่างนี้การจะควบคุมสถานการณ์ของใจได้เมื่อมีจุดกระทบสัมผัสใช่ไหมใครละทำหน้าที่พละห้าใครละไม่ทำหน้าที่พละห้าอีกเช่นกันนะถ้าสติสมาธิปัญญาอยู่ใช่ไหมอะไรก็ไม่ใช่ปัญหาแต่ถ้าไม่อยู่ใช่ไหมถ้าไม่อยู่จะให้ขึ้นมาได้ไหมเฮ้ยมีสติหน่อยเถิดมีปัญญามีสติหน่อยโอ้ถ้าเรียกได้แบบนี้เรียกหาสติขึ้นมาก็ดีนะสิสติไม่ขึ้นนะสิใช่ไหมเขาเป็นธรรมชาติที่อยู่นอกเหนือการควบคุมของจิตที่มีตัวประกอบด้วยอัตตาแต่ท่านจะลำดับขับเคลื่อนด้วยเหตุแห่งการความเคยชินที่กระทำบ่อยเนืองจะเป็นนิสัยนั่นต่างหากล่ะเพราะฉะนั้นธรรมะหลายรูปหลายนามนี่มีลักษณะเป็นอัตตาธรรมบังคับนะล่ำร้องเรียกหาขอให้มีสมาธินี่มันจะมียังไงอ่ะไม่มีเหตุและสมาธิจะเกิดได้ไหมไม่มีเหตุและสติจะเกิดได้ไหมก็ไม่เกิดเพราะฉะนั้นจุดเริ่มต้นคือโยนิโสมนสิการช็อตเดียวในกรอบของการควบคุมการแสดงออกนะถ้าอยู่ในกรอบอื่นในกรอบของการกำหนดหมายเพื่อควบคุมการแสดงออกเพราะสายตรงเข้าสู่แนวทางแห่งกระบวนการของอริยมรรคมีองค์8สัมมาสังกัปปะกัมมันตะวาจาอาชีวะในกรอบของการควบคุมระบบแสดงออกเข้าไปอยู่ในจุดนั้นสำรวมระมัดระวังการแสดงออกสำรวมระมัดระวังการกระทบสัมผัสในใจนั้นกำหนดหมายเพียงข้อเดียวใช่ไหมนิ่งในไม่โต้ตอบสำรวมข้างนอกไหมเรารู้อยู่แล้วว่าถ้าเราไม่นิ่งในแล้วโต้ตอบเนี่ยแสดงว่าไม่ได้สำรวมแล้ว
แต่พอนิ่งในไม่โต้ตอบข้างในนี่มันสำรวมข้างในก่อนแล้วสำรวมข้างในแล้วข้างนอกกระทบก็สักแต่ว่าก็จริงอยู่ก็นั่นแหละเพราะข้างในเขานิ่งในไม่โต้ตอบเขามีพละห้าคุมสถานการณ์อยู่ก่อนแล้วไงไอ้จุดกระทบข้างนอกมันก็ไปไม่ถึงอัตตาใช่ไหมปกติมันกระทบแล้วมันจะแย่เข้าไปถึงอัตตาตัวกูโดนกูได้กูมีกูเป็นใช่ไหมมันเข้าไม่ถึงตรงกูใช่ไหมมันก็จอดอยู่ตรงนั้นนะมันก็ปรุงอัตตาตัวกูไม่ได้เนี่ยก็สติสมาธิปัญญาคุมสถานการณ์ของใจอยู่อย่างนี้สิมันถึงจะเป็นเขาเรียกว่าตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตนนะพละห้าเขาทำงานแล้วเป็นอัตโนมัติธรรมนะเวลาปรุงแล้วเขาเป็นอัตโนมัติธรรมสบายครั้งแรกเหนื่อยครั้งแรกหลังจากนั้นสบายเพราะต่อไปเนี่ยเขาทำงานเขาเองแต่ถ้าเป็นอัตตาธรรมนี่เราต้องโอ้โหเราต้องเข็นต้องเฟ้นต้องนะมีกฎมีระเบียบมีรูปแบบเยอะแยะเต็มไปหมดนะเหนื่อยหนักอุกฤษเข้มข้นแต่ว่ามันไม่สามารถจะทำให้พละโตเพราะไปเข้าทางจิตเดิมเป็นอัตตาธรรมนะเป็นอัตตาธรรมธุรธรรมในภายในเขาเป็นระบบออโตเมติกเขาทำงานเองโดยอัตโนมัตินะเวลาสตาร์ทครั้งเดียวถ้าเขาทำแล้วเขาก็เดินเครื่องของเขาเองโดยอัตโนมัติบางทีไม่ต้องกำหนดหมายแล้วนะเป็นออโต้ของเขารันนิ่งโดยอัตโนมัติทำมันดีตรงนี้มันสบายตรงนี้แหละนะไม่ต้องไปกำหนดหมายอะไรมากถึงเวลาเขาเคลื่อนกำลังเขาเองนั่นหมายถึงว่ามันต้องถูกส่วนตรงตามความเป็นจริงที่เป็นอัตโนมัติธรรมถ้าเป็นอัตตาธรรมเราจะต้องมีพิธีกรรมมีจุดเริ่มต้นมี1 2 3 4สุดท้ายก็ยังเป็นอัตตาอยู่อัตโนมัติธรรมนี่เขาเป็นของเขาเองได้แล้วได้เลยจุดประกายครั้งเดียวต่อไปไม่ต้องจุดแล้วนะสตาร์ทครั้งเดียวถูกต้องถูกส่วนนะไม่ใช่สตาร์ทหลายครั้งเวลาขับรถไปก็สตาร์ททีหนึ่งก็ไม่ใช่นะขับไปบนถนนสตาร์ทอีกทีหนึ่งก็ไม่ใช่สตาร์ทครั้งเดียวตอนเริ่มต้นใช่ไหมข้างในเขารันนิ่งไปแล้วอัตโนมัติธรรมถึงบอกว่ากายมนุษย์นี่ไม่ถึง100 ปีนี่เอาอยู่ก็คือจะได้ถึงผลคุณธรรมอันวิเศษนั่นนะเอาอยู่ระยะเวลาเนี่ยได้อยู่ถ้าถูกต้องถูกส่วนนะมันแป๊บเดียวเองแต่ถ้าไม่ถูกต้องไม่ถูกส่วนมันก็ยาวเราต้องรอก็ยังนำเสนอได้อยู่ในขณะนี้นะครับ053-226-058ไม่ใช่อะไรหรอกเพราะว่าจะหาประเด็นบรรยายเพราะเรื่องที่บรรยายหมดแล้วจบแล้วมันมีแค่นี้เองมันไม่ใช่มีมากมายจนจำอะไรไม่ได้แล้วก็เอามาปฏิบัติไม่เป็นรูปธรรมอย่างนี้เนี่ยจับต้องได้แค่นี้เองไม่มีอะไรจบการบรรยายนะไม่มีอย่างอื่นนะอยากรู้มากกว่านี้ก็ไปหาอ่านไปศึกษาใน Google พิมพ์เข้าไปมันก็ออกมาแล้วแต่อย่างนี้ไม่มีใน Google นะไม่มีเทคนิคของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะใช้สูตร4 ยอจบแค่นี้เองแล้ววิธีการก็ไม่ใช่ว่าซับซ้อนอะไรกำหนดหมายวิตกวิจารนึกคิดก็เข้าระบบแล้วกำหนดหมายเนี่ยกำหนดหมายโยนิโสมนสิการนิ่งในไม่โต้ตอบตรงตัวนั่นแหละก็คือนิ่งในไม่โต้ตอบมันไม่ได้ทำอะไรเข้าระบบแล้วนึกคิดตึกตองนึกคิดตึกตองวิตกวิจารแค่นี้เองจบแล้วเข้าระบบ
เป็นทั้งสมถะและวิปัสสนาอยู่ในนี้หมดข้อเดียวนะจะมีจริงหรือจะไม่จริงเนี่ยจะต้องรอให้ผู้ฟังเนี่ยเอาไปพิสูจน์นะไม่ได้บอกให้เชื่อแต่ว่าท้าทายให้ไปปฏิบัติเพราะมันมีจริงเป็นจริงอยู่ในชีวิตประจำวันกระทบสัมผัสวันนี้ขณะนี้เดี๋ยวออกจากรายการนี้จบท่านก็กำหนดหมายได้เลยอยู่ตรงจุดไหนใดในโลกกำหนดหมายในภายในเราจะนิ่งในไม่โต้ตอบสักพักหนึ่งสักสถานการณ์หนึ่งสักครึ่งชั่วโมง1 ชั่วโมงกำหนดหมายดูสิก็นั่งเฝ้ามันแมลงมุมเลยทีนี้เพราะกำหนดหมายก็แสดงว่าวางเครือข่ายไปแล้วก็นั่งเฝ้าเหมือนแมลงมุมอยู่ตรงกลางรอว่ามีเหตุมากระทบหรือยังเฮ้ยเหตุมาแล้วเสียงเข้าหูพัวโอ้โหเสียงอะไรมาแรงจังเลยมาดังพัวเสียงเข้าหูอัตตามันจะขึ้นเสียงไม่ดีนะเสียงดีๆหอมหวานก็หลงไหลเคลิบเคลิ้มไปเสียงไม่ดีมาแล้วนะเข้าหูเป็นข้อสอบมันจะถูกปริ้นออกมาเลยแปลสภาพเลยโอ้นี่ข้อสอบนิ่งในไม่โต้ตอบ ระบบปฏิบัติการทำงานพละ5เคลื่อนกำลังนะอัตตาตัวกูลดมันไม่ได้ไปจำความหมายเลยมันไม่ได้กำหนดหมายที่ความหมายแล้วมันจะกำหนดหมายเพียงแค่เป็นสภาวะสัมผัสก็นิ่งในอยู่ไม่โต้ตอบอยู่นะระบบความคิดการกระทำคำพูดนะถูกควบคุมไว้อย่างดีจัดสรรแล้วกันแล้วกรองแล้วอนุมัติการแสดงออกพูดก็พูดพูดออกไปเป็นสัมมาวาจานะสัมมากัมมันตะสัมมาวาจาพูดออกไปกำหนดหมายแต่ถ้าเห็นผิดแล้วเพ่งโทษแล้วคำพูดมันก็จะไปอย่างหนึ่งละไอ้ตรงนี้มันเป็นอกุศลตลอดสายแล้วมันเริ่มตั้งแต่ตัวเห็นผิดนะตัวเพ่งโทษเป็นอัตตาตัวกูวาจามันจะคิดยังไงแล้วคำพูดมันจะออกไปยังไงมันก็เป็นอกุศลตลอดสายอกุศลเป็นมิจฉาสังกัปปะมิจฉากัมมันตะมิจฉาวาจาหลุดออกไปแล้วนะจิตเขาก็จับข้อมูลเหล่านั้นก็บันทึกทันทีเหมือนกันจับได้แล้วบันทึกเลยเก็บเป็นอกุศล แล้วก็จะได้รางวัลเป็นความทุกข์เป็นวิบากนะเป็นรางวัลเป็นความทุกข์พอควบคุมได้แค่นั้นนะรางวัลก็มีเหมือนกันนะสงบนะนี่คือสงบไม่โต้ตอบเท่าทันต่ออาการกระทบสัมผัสจิตสงบจิตนิ่งนี่แหละจิตมีเหตุผลจิตมีสติจิตมีสมาธิจิตมีปัญญาและแบบฉบับของมรรคนะไม่ใช่สงบนั่งหลับตาอยู่กับที่สงบในภายในมันไม่มีการปรุงแต่งไปในข่ายที่เป็นอกุศลต่อเนื่องนะวิสังขารเนี่ยค่อยๆสงบระงับตรงเนี้ยคือเราสงบระงับนะกระทบผัสสะแล้วพละ5ทำงานไม่ปรุงแต่งไปในสัดส่วนที่เป็นอกุศลนะไม่ปรุงแต่งภายในก็สงบระงับวิตกวิจารมีปีติมีสุขมีเป็นฌานระดับหนึ่งเป็นสมถะตื่นรู้เข้าใจในสภาวธรรมตรงตามความเป็นจริงเป็นวิปัสสนาเป็นสมถะวิปัสสนาพร้อมมูลอยู่ใน1ขณะจิตกระทบสัมผัสแล้วทำได้ข้ามได้นิ่งได้หยุดได้เย็นได้ไม่โต้ตอบสภาวธรรมเป็นอย่างนั้นเกิดขึ้นในใจของบุคคลได้แล้วถ้าทำได้บ่อยๆมากๆเนืองๆจนเป็นนิสัยสภาวะจิตของบุคคลก็ไม่ปราศจากฌานไม่ปราศจากปัญญาไม่ปราศจากสภาวะญาณอาการอย่างนี้แหละคืออะไรเนี่ยอาการอย่างนี้แหละคืออะไรจิตไม่ปราศจากฌานปัญญาญาณระบบปฏิบัติการของ
จิตในภายในทำงานในหนึ่งขณะจิตที่มีการกระทบสัมผัสแล้วก็กระทบอีกแล้วก็สัมผัสอีกแล้วก็พละห้าทำงานอีกในทางตรงกันข้ามแล้วก็สัมผัสอีกกระทบอีกอัตตาตัวกูทำงานอีกมันคนละเรื่องเลยทิศทางของการเดินทางของจิตเนี่ยมันจะไปตามข้อมูลไอ้ข้อมูลที่มันเพาะบ่มสะสมโดยวัฏจักรจิตเดิมมันก็จะพาไปไหนล่ะมันจะพาไปไหนล่ะเพราะสิ่งที่สะสมมันเป็นนรกเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสัตว์เดรัจฉานมันจะพาไปไหนล่ะมันจะพาภาวะฐานะของจิตวิญญาณนี้ไปไหนแต่ละวันนี่มันสะสมนรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานจิตที่มีตัวประกอบด้วยความเห็นผิดเพ่งโทษโลภะโทสะโมหะอัตตามานะทิฏฐิผลประโยชน์โกรธเคืองฉุนเฉียวเกี้ยวกาดขาดความเมตตาโอ้มันจะพาไปไหนล่ะเพราะว่าจิตเขาจะบันทึกข้อมูลเหล่านี้แล้วมันจะพาไปไหนอ่ะในขณะเดียวกันที่ควบคุมระบบแสดงออกได้พละห้าโตศรัทธาโตความเพียรโตสติโตสมาธิโตปัญญาเจริญงอกงามจิตไม่ปราศจากฌานปัญญาญาณฌานปัญญาญาณฌานปัญญาญาณบ่อยๆมากๆเนืองๆแล้วก็เอามาชั่งน้ำหนักดูสิว่าข้างไหนจะเยอะกว่ากันเอาลองดูสิจะเอาชั้นตัวหรือว่าจะเอาชั้นตนไอ้ชั้นตัวก็ฝั่งหนึ่งไอ้ชั้นตนก็ฝั่งหนึ่งก็ชั่งน้ำหนักดูสิว่าใครจะเยอะกว่ากันนะเอาก็มันจะพาไปไหนอ่ะก็ถามท่านผู้ฟังเนี่ยมันจะพาไปไหนอ่ะก็ใจของบุคคลน่ะเราก็ต้องรู้ใจของเราเองดีกว่าใครใช่ไหมเราต้องรู้กว่าใครจะมารู้ใจเราได้ใช่ไหมเราจะรู้ใจเรามีอุณหภูมิอะไรอยู่ใช่ไหมไอเราตัวร้อนตัวหนาวตัวเย็นเรายังรู้เลยถ้าเราตัวเย็นเราก็โอเย็นตัวร้อนเราก็เย็นก็ร้อนเราก็ต้องกินยาแก้ไข้ใช่ไหมเราก็รู้อุณหภูมิใจเราแล้วใครจะมารู้ใจเราได้เท่ากับเราเราสะสมเองเราก็ต้องรู้เองว่าข้างในใจเราเนี่ยมันมีไถยจิตมันมีเห็นผิดเพ่งโทษมีผลประโยชน์มีเล่ห์เหลี่ยมเพทุบายถ้าเรายังอนุรักษ์ไอ้จิตตัวนี้อยู่เนี่ยเรายังสะสมมันอยู่แล้วยังใช้ระบบตัวนี้ขับเคลื่อนการแสดงออกอยู่เนี่ยยังมีเล่ห์มีเหลี่ยมมีเพทุบายมีเบียดมีบังมีคอร์รัปชันมีสารพัดแล้วมันจะไปไหนอ่ะไอ้จิตนรกจิตเปรตจิตอสุรกายจิตเดรัจฉานเนี่ยมันจะไปไหนอ่ะก็ไม่รู้เหมือนกันนะตอบเอาเองมันจะไปไหนใจของท่านไม่ใช่ใจของใครใช่ไหมถ้าฉลาดก็ต้องสะสมสิ่งที่มันเป็นฌานเป็นปัญญาญาณก็ใช้การกระทำย้อนกลับควบคุมระบบแสดงออกโยนิโสมนสิการนิ่งในไม่โต้ตอบในปฐมกาลระบบปฏิบัติการของมรรคทำงานพละโตฌานเกิดปัญญาเกิดญาณเกิดจบมีแค่นี้เองไม่มีเรื่องบรรยายมันจบแล้วนะมันจบแล้วจริงๆล้นด้วยปัญญายกธรรมเมตตานำพาสื่อสารสัจจะโยนิโสมนสิการองค์โพธิญาณประทานให้เราจับนอกมองในไตรลักษณ์เหลือแต่ตนปฏิบัติการนะวัฏจักรจิตนี่เรียกว่าตัวกระทำตัวปฏิบัติการอริยจิตที่เป็นเป้าหมายคือตนกระทำตนปฏิบัติการจะเอาตัวนำหรือจะเอาตนนำตัวนำมันพาไปอบาย
แต่ต้นนำนี่พาพ้นอบายตัวนำเราดูตัวนำไปเลยเหลือแต่ตนปฏิบัติการเก็บชั่วโมงทำในแต่ละวันสถานการณ์สร้างวีรบุรุษโลกสัมผัสสร้างอริยะนานาจิตนานานิสัยทำนิสัยเหนือนิสัยต้องการนิสัยของอริยะต้องถูกนิสัยของวัฏจักรชั้นตัวมันกระทบกระทั่งกระทุ้งกระเทือนเฟื่อนต่อความรู้สึกต้องขอบคุณเขาที่เป็นอุปกรณ์เป็นข้อสอบเป็นเครื่องฝึกอย่างดีสำหรับตนทั้งหลายเพราะถ้าไม่มีนิสัยหยาบๆแล้วจะมองเห็นนิสัยละเอียดได้อย่างไรมันมีข้อเปรียบเทียบขอบคุณจะเถิดสำหรับพฤติกรรมการเบี่ยงเบนทั้งหลายขอบคุณหลายๆรูปหลายๆนามที่มาเบียดมาบังเอาผลประโยชน์เอาเงินเอาทองเราไปขอบคุณเขาเราจะได้มีอาการพออาการออกถึงจะรู้ว่าโอ้อัตตายังมีอยู่ถ้าอัตตาไม่มีอยู่แสดงว่าอาการไม่ออกพี่นี้มีแต่ให้เพราะนั้นก็ต้องให้รางวัลแก่ชีวิตของการเกิดธรรมชาติออกแบบโครงสร้างของมนุษย์ให้มีอายตนะให้มีจุดกระทบสัมผัสไปอยู่ตามป่าตามเขานิสัยก็ไม่กระทบเพราะต้นไม้ไม่กระทบเราอยู่ในป่านิสัยอยู่ในป่าคอนกรีตมีคนเยอะแยะเต็มไปหมดกระทบกระทั่งกระทุ้งกระเทือนเราต้องตื่นรู้เผลอเป็นโดนเพื่อที่ไม่ต้องให้จิตชั้นตัวมันถูกกระทบแล้วมันฟื้นกำลังมันขึ้นมาเป็นอัตตาตัวกูถึงมันเป็นอัตตาตัวกูเราก็ต้องแก้ปัญหาเราก็ใช้สถานการณ์สร้างวีรบุรุษเอาโอกาสตรงนั้นเป็นเครื่องฝึกใจของเราเพราะว่าแต่ละรูปแต่ละนามมันถึงวันนี้เนี่ยก็โดนกันมาหนักๆเสียหน้าเสียราคาเสียผลประโยชน์เสียเงินเสียทองไม่มีใครสักคนที่หลุดรอดไปได้ไม่เจอข้อสอบแต่มาเจอข้อสอบเจอสถานการณ์แล้วเรารู้จักใช้สถานการณ์ตรงนั้นเนี่ยเป็นเครื่องเพาะเครื่องบ่มใจของเราให้มีกำลังของพละให้มีกำลังมากขึ้นถือว่าไม่เสียโอกาสในการใช้สถานการณ์ตรงนั้นในการที่จะสร้างอริยจิตเพราะแต่ละรูปแต่ละนามมีสัญญามีร่องรอยเพราะนั้นเครื่องฝึกแต่ละคนจึงไม่เหมือนกันแต่ใช้สูตรเดียวนี่แหละฝึกในสถานการณ์ไหนๆก็ได้ทั้งนั้นครอบคลุมหมดคือโยนิโสมนสิการนิ่งในไม่โต้ตอบเป็นองค์บริกรรมภาวนามรรคมีองค์8ถ้าครบสมบูรณ์ก็สูตร4ยอโยนิโสมนสิการยอมหยุดเย็นนิ่งในไม่โต้ตอบยอมคือทุกขสัจหยุดคือสมุทัยสัจเย็นคือนิพพานนิ่งในไม่โต้ตอบคือมรรคครบองค์ประชุมใน1ขณะจิตขยายให้กว้างไปก็เป็นโพธิปัจจยธรรม37อยู่ในนี้หมดมีองค์ธรรมกุศลจิตที่เป็นเจตสิกธรรมสำคัญที่เป็นองค์ประกอบสำคัญในการขับเคลื่อนกำลังจิตที่มีองค์ประกอบด้วยกุศลในระดับชั้นนี้ใน1ขณะจิตประชุมรวมพร้อมกันเป็น1เหมือนเรากินต้มยำกุ้งซดเข้าไป1ช้อนเปรี้ยวหวานมันเค็มเผ็ดอยู่ในนั้นหมดเขาผสมรวมเป็น1ไปแล้ว
เป็นมัคคสมังคีเอกยมัคโคปฏิปทาเป็นบทปฏิบัติการทางจิตย่อส่วนลงมาเล็กที่สุดสั้นที่สุดแล้วจะเป็นจริงดังนี้หรือไม่นะอย่าเพิ่งเชื่อจะเป็นจริงตามนี้หรือไม่นะต้องเอาไปพิสูจน์ดูว่าจริงหรือเปล่านะถ้าได้สภาวธรรมแล้วก็ค่อยไปขยายความเข้าไปในบัญญัติลงเข้าไปในโพธิปักขิยธรรม37เลยยกเข้าไปเลยว่าสติปัฏฐาน4อินทิบาท4สัมมาปัฏฐาน4อินทรีย์5พละ5โพชฌงค์7มรรคมีองค์8เนี่ยเข้าไปในหลักธรรมหมวดธรรมข้อไหนสำคัญ7หมวดนะก็ยกเข้าไปก็จะรู้ว่าความมหัศจรรย์ที่พระบรมศาสดาทรงตรัสรู้เนี่ยเป็นธรรมที่สุขุมลุ่มลึกละเอียดอ่อนหลายชั้นเชิงซ้อนพระองค์ทรงตรัสรู้ธรรมอย่างนี้ได้อย่างไรซึ่งมันเป็นสิ่งที่เป็นธรรมชาติที่ไม่อาจจะรู้ได้โดยง่ายเลยถ้าพระพุทธเจ้าไม่มาตรัสรู้เนี่ยพวกเราทั้งหลายที่ศึกษาตามเนี่ยไม่มีทางที่จะเข้าถึงตรงนั้นได้เลยเพราะล้ำลึกหลายชั้นเชิงซ้อนมหัศจรรย์เกินกว่าที่จะบรรยายแต่ธรรมทั้งหมดเหล่านั้นเกิดขึ้นเป็นปรากฏการณ์อยู่ในใจของบุคคลเป็นธุรธรรมในภายในเป็นมหัศจรรย์ของธรรมะเพราะนั้นการเกิดเป็นมนุษย์นี่ถือเป็นมหากุศลเป็นอานิสงส์อันยิ่งใหญ่มากเพราะกายมนุษย์ที่บอกแล้วว่าสามารถรองรับระบบปฏิบัติการทางจิตโปรแกรมของมรรคหรือโพธิปักขิยธรรม37และขับเคลื่อนได้โดยที่ครบด้วยความสมบูรณ์ถึงพร้อมจริงๆเหมือนเรามีโทรศัพท์มือถือชั้นดีเครื่องหนึ่งแล้วฟังก์ชันมันครบหมดนี่แหละคือกายมนุษย์เขาเอาไว้รองรับบทปฏิบัติการของอริยมรรคมีองค์8โดยตรงเนี่ยพูดสั้นๆก็คือว่าพวกเราเนี่ยถูกออกแบบมาให้บรรลุธรรมคนที่เกิดเป็นมนุษย์นี่นะถูกออกแบบมาให้บรรลุธรรมรับสายซะหน่อยเชิญครับเชิญค่ะทำไมวิทยุเงียบไปคะจบรายการแล้วเหรอคะยังอยู่อีก5 นาทีครับแต่มันเงียบไปเฉยๆอะค่ะอ๋อมันเงียบไปประมาณสักหลายนาทีแล้วค่ะเกิน5 นาทีแล้วค่ะอ๋อดีค่ะก็เลยโทรมาถามแปลกใจว่าเอ๊ะทำไมยังไม่ถึง11 โมงทำไมเงียบไปเลยอะไรเงี้ยค่ะตามเหตุตามปัจจัยค่ะยังไม่จบใช่ไหมคะก็เนี่ยกำลังคุยกันอยู่เนี่ยค่ะได้อีก5 นาทีมีอะไรจะชี้แนะก็เชิญไม่ค่ะแปลกใจว่าทำไมเสียงเงียบแค่นั้นเองค่ะไม่มีอะไรค่ะสวัสดีค่ะอนุโมทนาสอนเราเห็นทเดินทางมาถึงช่วงท้ายของรายการทุละธรรมนำพ้นโดยยกธรรมกัลยาณมิตรสายด่วนธรรมปฏิบัติหรืองานบรรยายธรรมในที่ต่างๆติดต่อประสานงานได้สายตรงถึงผู้บรรยาย0951431989
ในรายการธุลธรรมนำพ้น 0951431989 นะก็เป็นการพูดคุยสนทนาธรรมได้ตลอดเวลานะถ้าไม่หลับเสียก่อนสายด่วนธรรมปฏิบัตินะเป็นธรรมทานแบ่งปันกันก็ได้อะไรจากนะญาติธรรมผู้ปฏิบัติธรรมกัลยาณมิตรเยอะนะข้อความต่างๆเนื้อหาสาระแล้วก็ประมวลมาแล้วก็นำมาบรรยายสำหรับผู้ฟังวันนี้ถ้ามีคำถามทางธรรมะนะก็รอเที่ยวหน้านะวันศุกร์หน้าเตรียมไว้เยอะๆเพื่อให้ผู้บรรยายยกธรรมจะได้มีประเด็นนะจะมีประเด็นในการบรรยายต่อเพราะว่าเนื้อหาสาระของการบรรยายธรรมะในรายการนี้มีแค่นี้เองนะสูตรเดียวขยายความได้ไปทั่วละไม่ต้องไปคิดอะไรมากสูตรเดียวบรรยายได้จบนะขยายความได้หมดรัตนะมหันทโยสุขโสรัตนะหันตละสาธุตังหยุดนิ่งเย็นในไม่มีโต้ตอบสอบผ่านสบายฝึกจิตภายในได้มรรคคงธรรมสร้างสมบารมีมิให้ตกต่ำสภาวะธรรมส่องนำชีวิตหยุดโลภโกรธหลงปลงอนิจจังวางลงทุกสิ่งเมื่อจิตเรานิ่งเห็นธรรมทันทีแจ่มแจ้งรู้จริงพร้อมวิหารสี่จุดหมายเรามีอยู่ที่นิพพานธุรธรรมนำพ้นล้นด้วยปัญญายกธรรมเมตตานำพาสื่อสารสัจจะโยนิโสมนสิการองค์โพธิญาณประทานให้เราจับนอกมองในไตรลักษณ์ให้นานวัฏฏะสงสารเวียนว่าอยู่นานพบผ่านแต่เศร้าหลุดพ้นอย่างไรบริหารจิตเอาพระพุทธเจ้าสอนเราเห็นทางธุรธรรมนำพ้นล้นด้วยปัญญายกธรรมเมตตานำพาสื่อสารสัจจะโยนิโสมนสิการองค์โพธิญาณประทานให้เรา
นอกมองในไตรลักษณ์ให้นานวัฏฏะสงสารเวียนว่าอยู่นานพบผ่านแต่เศร้าหลุดพ้นอย่างไรบริหารจิตเอาพระพุทธเจ้าสอนเราเห็นทางอุตสายังเห็นพระเมตตาอยู่ทุกแห่งหนน้ำพระทัยฉโลมใจคนทั่วพื้นแผ่นดินยังอบอุ่นรอยยิ้มพระพักตร์ยังส่องแสงในดวงใจไทยไม่ลืมข่าวสารเพื่อการประชาสัมพันธ์ขอเชิญชวนผู้ใจบุญใจกุศลร่วมทำบุญทอดผ้าป่าสามัคคีประจำปีพุทธศักราช 2568 เพื่อบูรณะวิหารปูพื้นกระเบื้องไวนิลตารางเมตรละ699 บาทจำนวน150ตารางเมตรทำโครงเหล็กป้องกันนกรอบวิหารราดพื้นเททรายล้างหน้าวิหารราวบันไดเหล็กสแตนเลสทาสีรอบวิหารเปลี่ยนระบบไฟฟ้าปรับปรุงทัศนียภาพวิหารบูรณะปฏิสังขรณ์ถาวรวัตถุภายในวัดทอดถวายณวัดดอนตันตำบลเหมืองแก้วอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ตรงกับวันเสาร์ที่ 1 พฤศจิกายนพุทธศักราช 2568 ช่วงเช้า 9:39 นาทีเป็นต้นไปก็ขอเชิญชวนศรัทธานักศีลนักบุญทั้งหลายร่วมงานบุญทอดผ้าป่าสามัคคีครั้งนี้เพื่อบูรณะวิหารปูพื้นกระเบื้องไวนิลรวมไปถึงทำโครงเหล็กป้องกันนกรอบวิหารราดพื้นเททรายร้างหน้าวิหารราวบันไดเหล็กสแตนเลสทาสีรอบวิหารเปลี่ยนระบบไฟฟ้าปรับปรุงทัศนียภาพวิหารบูรณะปฏิสังขรณ์ถาวรวัตถุภายในวัดดอนตันตำบลเหมืองแก้วอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่เสาร์ที่ 1 พฤศจิกายน 2568 นี้เชิญท่านร่วมงานร่วมบุญร่วมบริจาคได้บุญได้กุศลโดยทั่วหน้ากันกฐินทานคือสังฆทานบุญทานยิ่งใหญ่ขอเชิญร่วมทำบุญทอดกฐินสามัคคีถวายวัดทุ่งป่าเก็บตำบลหนองหานอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ในวันพุธที่ 5 เดือนพฤศจิกายนพุทธศักราช 2568 นี้สามารถทำบุญผ่านธนาคารกรุงไทยชื่อวัดทุ่งป่าเก็บเลขบัญชี 375-074-7407 หรือสอบถามที่เจ้าอาวาส 063-163-9950 ปัจจัยทั้งหมดเพื่อสมทบทุนซื้อที่ดินหน้าวัดที่ยังค้างอยู่ 900,000 บาทถ้วนเพื่อเป็นพุทธบูชาให้ทานที่ดินจะได้ความมั่นคงตลอดกาลท่านกำลังติดตามรับฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงพระพุทธศาสนาแห่งชาติและสังคมคลื่นเพื่อการศึกษาพระพุทธศาสนาและวัฒนธรรม
ระบบ FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์รายการต่อไปเป็นรายการคดีโลกคดีธรรมคิดก็ต้องกล้าทำอย่ากลัวถ้าทำความดีเร่งศึกษาปัญหาให้ทันท่วงทีเมืองไทยจะพัฒนากว่านี้รายการดีคดีโลกคดีธรรมขอรำพันบรรยายความคิดเครื่องหมายแห่งสีทั้งสามงามถนัดขาวคือบริสุทธิ์สีสวัสดิ์หมายพระไตรรัตน์และธรรมะคุ้มจิตไทยแดงคือโลหิตเราใสซึ่งยอมสละได้เพื่อรักษาชาติศาสนาน้ำเงินคือสีโสภาอันจอมประชาพระโปรดเป็นของส่วนองค์จัดริ้วเข้าเป็นไตรรงค์จึงเป็นสีธงที่รักแห่งเราชาวไทยทหารอวตารนำไปยงยุทธวิชัยวิชิตก็ชูเกียรติสยามประเทศไทยที่เจริญมั่นคงมาได้จนถึงทุกวันนี้มิได้เกิดขึ้นจากความหวาดกลัวยังคลาดเขลาแต่บรรพบุรุษไทยของเราทุกยุคทุกสมัยล้วนแต่มีความกล้าหาญและชาญฉลาดปกป้องเอกราชสร้างชาติให้เกิดความมั่นคงโดยมีธงแห่งพระไตรรัตน์เป็นเครื่องนำชัยจึงเป็นที่มาที่ไปของรายการคดีโลกคดีธรรมกล้าคิดก็ต้องกล้าทำอย่ากลัวถ้าทำความดีเร่งศึกษาปัญหาให้ทันท่วงทีเมืองไทยจะพัฒนากว่านี้รายการดีคดีโลกคดีธรรมรายการดีคดีโลกคดีธรรมพระบรมราโชวาทพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในมหาสมาคมณพระที่นั่งอมรินทร์วินิจฉัยในพระบรมมหาราชวังโดยที่พระพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติของเราทั้งตามความศรัทธาเชื่อมั่นของข้าพเจ้าเองก็เห็นเป็นศาสนาที่ดีศาสนาหนึ่งเนื่องในบรรดาสัจธรรมคำสั่งสอนอันชอบด้วยเหตุผลจึงเคยคิดอยู่ว่าถ้าโอกาสอำนวยข้าพเจ้าควรจะได้บวชสักเวลาหนึ่งตามราชประเพณีซึ่งจะเป็นทางสนองพระเดชพระคุณพระราชบูรพาการีตามคตินิยมด้วยและนับตั้งแต่ข้าพเจ้าได้ครองราชย์สืบสันตติวงศ์ต่อจากสมเด็จพระเชษฐาธิราชก็ล่วงมากว่า10 ปีแล้วเห็นว่าน่าจะถึงเวลาที่ควรจะทำตามความตั้งใจไว้นั้นแล้วประการหนึ่งอันหนึ่งการที่องค์สมเด็จพระสังฆราชหายประชวรมาได้ในคราวประชวรครั้งหลังนี้ก่อให้เกิดความปีติยินดีแก่ข้าพเจ้ายิ่งนักได้มาคำนึงว่าถ้าในการอุปสมบทของข้าพเจ้าได้มีองค์สมเด็จพระสังฆราชเป็นพระอุปชาแล้วก็จะเป็นการแสดงออกซึ่งความศรัทธาเคารพในพระองค์ท่านของข้าพเจ้าได้อย่างเหมาะสมอีกประการหนึ่งจึงได้ตกลงใจที่จะบรรพชาอุปสมบทในวันที่22 เดือนนี้
ขอนอบน้อมพระรัตนตรัยขอถวายความเคารพพระมหาเถระพระเถรานุเถระทุกท่านขอความสุขความเจริญในธรรมจงบังเกิดมีแด่ท่านสาธุชนที่กำลังติดตามรับฟังรายการจากคลื่นวัฒนธรรมแห่งนี้ทุกท่านขอนำท่านผู้ฟังเข้าสู่รายการคดีโลกคดีธรรมวันนี้รายการคดีโลกคดีธรรมของเราก็ยังคงอยู่ในช่วงของการนำเสนอบทพระราชนิพนธ์เทศนาเสือป่าซึ่งเป็นบทพระราชนิพนธ์ที่ทรงคุณค่าสำหรับความเป็นไทยของเราอย่างยิ่งท่านสาธุชนหลายท่านอาจจะยังไม่เคยสดับปรับฟังบทพระราชนิพนธ์เทศนาเสือป่ากันต่างๆที่องค์พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวได้ทรงแสดงไว้เมื่อปีพุทธศักราช 2457 ต่อเนื่องปีพระพุทธศักราช 2558 รวมทั้งสิ้น 19 กันมี17 กันหลักและมีกันพิเศษกันแทรกเข้ามาอีก2 กันรวมเป็น19 กันเมื่อคราวที่แล้วได้อัญเชิญบทเทศนาเสือป่าในกันที่14มานำเสนอต่อท่านผู้ฟังซึ่งมีชื่อเรื่องว่าปฐมสิกขาบทซึ่งพระองค์ได้ตรัสถึงศีลข้อที่1คือปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิการสมาทานเพื่อไม่ทำร้ายเบียดเบียนชีวิตสิ่งมีชีวิตทั้งหลายให้ตกล่วงไปก็คือจะสมาทานไม่เบียดเบียนไม่ฆ่าชีวิตของสิ่งมีชีวิตอื่นๆให้ตกล่วงไปนั่นเองเป็นศีลข้อที่1ใน5 ข้อซึ่งเป็นข้อพื้นฐานหลักของมนุษย์มีความตอนหนึ่งที่อยากจะอัญเชิญมาย้ำซ้ำให้แก่เราท่านทั้งหลายได้สดับปรับฟังและจะสรุปความตอนนี้ให้ท่านทั้งหลายได้ฟังเพื่อให้ท่านทั้งหลายได้มองเห็นทางถึงความจำเป็นที่เราจะต้องมีพระพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติไทยของเราไว้ความตอนหนึ่งพระองค์ตรัสมีนัยยะที่ทำให้เราท่านทั้งหลายอดคิดไม่ได้ว่าเราจะต้องร่วมแรงร่วมใจกันทำหน้าที่ในฐานะที่เป็นพุทธบริษัทกันให้มากยิ่งขึ้นความตอนนั้นว่าข้อนี้เป็นข้อที่ทำให้พระพุทธองค์ทรงบัญญัติว่าแม้ฆ่าเด็กอยู่ในครรภ์ก็เป็นฆ่าสัตว์เหมือนกันในพระพุทธสมัยเป็นอย่างไรในสมัยเราก็เป็นอย่างนั้นจะว่าเพราะกฎหมายของเราห้ามแล้วเพราะฉะนั้นไม่มีความจำเป็นอะไรที่จะต้องอธิบายข้อนี้ข้าพเจ้าไม่เห็นด้วยข้าพเจ้าจึงได้อธิบายแก่ท่านทั้งหลายมีความเสียใจที่กรุงสยามเราบังเกิดความรู้สึกละหลวมในเรื่องนี้มากเต็มทีความประพฤติร้ายเช่นนี้ย่อมให้ผลร้ายแก่ชาติของท่านเองเข้าใจหรือไม่บรรดาท่านทั้งหลายย่อมเห็นอยู่ผู้ทำร้ายเช่นนี้นับว่าเป็นผู้มีความผิดใหญ่เพราะเป็นผู้ฆ่าชาติของท่านเองมาถึงจุดนี้จะขออธิบายความให้ท่านทั้งหลายได้ฟังว่าการที่พระองค์ตรัสเช่นนี้เนี่ยพระองค์หมายถึงในยุคของพระองค์ท่านมีความเปลี่ยนแปลงทางแนวความคิดของคนในสังคมอยู่ไม่น้อยว่าเรื่องของศีลธรรมจรรยานั้นไม่มีความจำเป็นเพราะเดี๋ยวนี้ก็มีการตรากฎหมายกันขึ้นมาแล้วการปฏิบัติการถือศีลธรรมทั้งหลายทั้งปวงนั้นจึงไม่จำเป็นที่จะต้องนำเข้ามาเกี่ยวข้องกับกิจการงานของบ้านของเมืองเมื่อพระองค์ได้ทรงทราบเช่นนั้นจึงทรงตรัสแสดงไว้ในบทเทศนาเสือป่ากันที่14เรื่องปฐมสิกขาบทนี้
แล้วก็ย้ำเตือนบอกกับคนเหล่านั้นว่าการคิดแบบนั้นเป็นการทำลายหรือว่าทำร้ายชาติของตัวท่านเองพระองค์ท่านใช้คำนี้เลยนะฮะข้าพเจ้าจึงได้อธิบายแก่ท่านทั้งหลายมีความเสียใจที่กรุงสยามเราบังเกิดความรู้สึกหละหลวมในเรื่องนี้มากเต็มทีความประพฤติร้ายเช่นนี้ย่อมให้ผลร้ายแก่ชาติของท่านเองเข้าใจหรือไม่บรรดาท่านทั้งหลายย่อมเห็นอยู่ผู้ทำร้ายเช่นนี้นับว่าเป็นผู้มีความผิดใหญ่เพราะเป็นผู้ฆ่าชาติของท่านเองเพราะฉะนั้นท่านสาธุชนทั้งหลายถ้าหากว่าเราได้ยินได้ฟังใครก็แล้วแต่ที่เที่ยวไปพูดตามสถาบันการศึกษาตามสถานที่เสวนาทางวิชาการหรืออะไรก็แล้วแต่นะฮะบอกว่าศีลธรรมไม่มีความจำเป็นพระพุทธศาสนาไม่มีความจำเป็นสำหรับชาติในสมัยปัจจุบันนั้นท่านสามารถที่จะกล่าวหาได้เลยว่าคนเหล่านั้นหรือคนที่พูดนั้นเนี่ยเป็นคนที่ร้ายคิดทำลายชาติตัวเองสามารถที่จะพูดเช่นนั้นได้เลยแล้วก็อัญเชิญบทพระราชนิพนธ์เทศนาเสือป่าในกันที่14เนี่ยไปอ่านให้เขาได้ฟังในที่ประชุมนั้นด้วยเตรียมเอาไว้ให้ดีเพราะฉะนั้นญาติโยมสาธุชนศีลธรรมไม่ใช่ของล้าสมัยแต่จิตใจของคนที่ไม่มีการพัฒนาให้เท่าทันหรือว่าเทียบเท่ากับศีลธรรมได้นั่นต่างหากคือสิ่งที่ไม่พัฒนาสิ่งที่ล้าหลังเพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามศีลธรรมยังคงจำเป็นต่อชีวิตมนุษย์อยู่เสมอไม่ว่ายุคใดสมัยใดวันนี้จะขออัญเชิญบทพระราชนิพนธ์เทศนาเสือป่าในกันต่อไปมานำเสนอท่านทั้งหลายก็ยังคงอยู่ในสิกขาบท1 ใน 5สิกขาบทที่พระองค์ได้ทรงยกขึ้นมาแสดงนั่นเองลองมาฟังกันดูว่าพระองค์ท่านทรงแสดงไว้อย่างไรกันที่15ทุติยสิกขาบททรงแสดงณวันที่15พฤษภาคมพระพุทธศักราช2458เมื่อมาประชุมไหว้พระครั้งก่อนได้แสดงข้อศีลองค์ที่1ที่เป็นนิจจศีลแห่งพระพุทธศาสนาคราวนี้จะว่าต่อไปด้วยนิจจศีลองค์ที่2คือห้ามไม่ให้ลักสิ่งของซึ่งเจ้าของมิได้อนุญาตให้ความเห็นของคนโดยมากในเรื่องนี้ถ้าจะถามว่าอทินนาทานแปลว่าอะไรก็คงจะได้คำตอบว่าห้ามไม่ให้ขโมยแล้วเลยนึกต่อไปทันทีว่าศีลนี้ไม่ยากเพราะตัวเราเองไม่ได้ตกอยู่ในข้อห้ามนั้นเป็นแน่คำว่าขโมยคนเราโดยมากนึกว่าเป็นอะไรเรามักนึกว่าที่จะเป็นขโมยคงเป็นคนที่นุ่งผ้าสโรงโพกหัวโตๆแล้วเที่ยวย่องเบาขึ้นบนบ้านหรือมิฉะนั้นก็ถือคบร้องขู่ว่าไอ้เสือเอาวาดังนี้เป็นต้นแท้จริงไม่ใช่เช่นนั้นเลยทีเดียวตามทางพระพุทธศาสนาคนที่แต่งตัวสวยงามก็เป็นขโมยได้การขโมยไม่ได้เป็นด้วยเครื่องแต่งตัวการขโมยไม่ได้เป็นเพราะเหตุที่เป็นไพร่ผู้ดีเป็นขโมยก็มีแต่เราโดยมากไม่ได้นึกว่าจะมีขโมยผู้ดีมักจะยกไปให้เป็นความประพฤติของบุคคลที่เราเรียกกันว่าคนไพร่เพราะฉะนั้นเราทั้งหลายจึงไม่เคยจะนึกว่ามีผู้ดีขโมยแท้จริงการขโมยของผู้ดีอาจจะเป็นไปในทางที่ร้ายกาจยิ่งกว่าไพร่โดยมากเพราะเหตุใดไพร่นั้นมีโอกาสน้อยจะขโมยของก็ได้แต่เล็กน้อยเท่านั้นอย่างเลวที่สุดพวกที่วิ่งราวเขากลางถนนเที่ยวฉวยเอาของจากร้านจากรวงเขากลางถนนเที่ยวฉวยหมวกสารเขาเช่นนี้เป็นต้นและต้องเป็นคนที่วิ่งฝีตีนเร็วหรือมือไวเท่านั้นอย่างนี้ไม่ต้องมีความฉลาดอะไรแต่ถ้าจะขโมยเป็นการใหญ่จะขโมยให้ได้มาก
ก็ต้องลงทุนเหมือนกันต้องลงทุนหาเครื่องแต่งตัวให้สวยให้งามต้องลงทุนเข้าไปในบ้านในช่องให้เขาไว้วางใจเสียก่อนจะหาอุบายเข้าไปโดยอาการใดๆก็ตามโดยมากเป็นคนรับใช้ในบ้านและเป็นคนที่คุ้นเคยแล้วถ้าได้มีโอกาสเมื่อไรก็ฉวยเอาโอกาสอันนั้นเข้าหยิบของได้โดยเจ้าของไม่รู้สึกขโมยชั้นสูงเช่นนี้ท่านโดยมากมักเรียกกันว่าไม่ใช่ขโมยมักจะเรียกกันไปเสียอย่างอื่นโดยมากเรียกกันว่าคนมือไวคนมือไวก็ไม่ผิดอะไรกับคนฉวยหมวกสารของคนไปกลางถนนบางคนที่เป็นขโมยก็ทิ้งการเป็นขโมยไม่ได้จนตายเมื่อตัวตายก็ยังต้องขึ้นชื่อเป็นขโมยเราเป็นผู้ดีเมื่อเอาของที่เขาไม่ให้ก็เป็นขโมยเหมือนกันอย่าเข้าใจผิดที่ข้าพเจ้าพูดกับท่านทั้งหลายเช่นนี้อย่านึกว่าข้าพเจ้าจะดูถูกท่านทั้งหลายว่าเป็นขโมยฉะนั้นเลยข้าพเจ้าอยากจะขออธิบายความเข้าใจที่มีอยู่ในหมู่คนไทยโดยมากมักคิดกันว่าคนคนนั้นเป็นชั้นไพร่เป็นชั้นผู้ดีบางอย่างคนไพร่ก็ทำได้บางอย่างผู้ดีทำไม่ได้แต่แท้จริงคนเราที่เกิดมาเป็นอะไรเป็นเด็กเหมือนกันหมดเมื่อเกิดมาจากคันมารดามีอะไรติดตัวมาไม่มีอะไรมีแต่กระดูกมีแต่เนื้อหนังมีแต่ผมก็เกือบจะไม่มีติดตัวมาเลยคนเราที่จะชั่วจะดีจะนับว่าเป็นผู้ดีหรือเป็นผู้ไม่ดีก็แล้วแต่ความประพฤติของเราเมื่อตัวเราประพฤติดีเขาก็ว่าเราอยู่ในธรรมถ้าเราเป็นผู้ดีแล้วประพฤติไม่อยู่ในธรรมเราจะเป็นลูกเจ้าพระยานาหมื่นหรือแม้จะเป็นลูกเจ้านายก็ไม่พ้นเป็นคนชั่วถึงเราจะเป็นลูกคนที่สูงเท่าไหร่ถ้าเราหยิบฉวยสิ่งของที่เจ้าของเขาไม่ให้เราก็เป็นขโมยแม้เราจะเป็นลูกของคนต่ำต้อยเท่าไรถ้าเราประพฤติตัวเรียบร้อยแล้วเราก็ดีเท่ากับท่านเจ้าพระยาที่นั่งอยู่ข้างหน้าเราเหมือนกันจะไม่ผิดอะไรกันเลยเพราะฉะนั้นความสำคัญที่ว่าดีจะนับถือหรือไม่นับถือว่าดีต้องอยู่ในศีลต่างหากที่ถือศีลแค่ไปนั้นเป็นของชักให้มีผลร้ายเป็นอันมากเพราะฉะนั้นเรื่องว่าเป็นขโมยนี้ต้องขอให้ท่านพยายามเข้าใจถ้าท่านผู้ใดไม่เข้าใจแล้วขอให้ไปถามเพื่อนเขาดูคงมีเขาเข้าใจเหมือนกันแต่อย่างไรก็ต้องขอให้พยายามฟังถ้อยคำที่ข้าพเจ้ากล่าวในที่นี้ข้าพเจ้าตั้งใจพูดเป็นภาษาไทยที่จะให้เข้าใจได้ดีที่สุดไม่ได้ใช้พูดภาษาอื่นถ้าไม่เข้าใจก็ไม่เป็นประโยชน์เท่านั้นข้อห้ามที่ไม่ให้ถือเอาสิ่งของผู้อื่นที่เขาไม่ได้ให้ถ้าจะคิดไปให้ดีแล้วเป็นข้อที่เราทั้งหลายคงจะเห็นความจริงอันดีเพราะอะไรสิ่งของที่จะมีราคาหรือที่ไม่มีราคาไม่ใช่มีราคาเพราะตัวสิ่งของนั่นเองของสิ่งใดทั้งหมดทุกอย่างที่มีราคาก็เพราะว่าคนเรานิยมรักใคร่ในของเหล่านั้นถ้าของสิ่งใดที่เราไม่รักใคร่ของสิ่งนั้นย่อมจะไม่มีราคาเลยของสิ่งใดที่คนเรารักมากของสิ่งนั้นย่อมมีราคามากเพราะฉะนั้นของซึ่งมีราคาแปลว่าเป็นของที่คนเรารักมากเมื่อตกไปเป็นของผู้ใดของใครผู้ที่เป็นเจ้าของสิ่งนั้นเขาจะต้องเก็บรักษาไว้เมื่อเป็นเช่นนั้นแล้วแม้ผู้อื่นไปเห็นของสิ่งนี้อยากได้นี้ก็เท่ากับแสดงอีกแล้วว่าของอันนั้นมีราคาขึ้นอีก2 เท่าเพราะคน2 คนมีความปรารถนาตรงกันเข้าแล้วฉะนั้น
ถ้าผู้ที่ไม่ได้เป็นเจ้าของอยู่ก่อนไปฉวยสิ่งซึ่งเป็นของผู้อื่นเจ้าของเขาจะเสียดายปานใดข้อนี้เป็นข้อที่สำหรับควรนึกถ้าต่างว่าของนั้นเป็นของเราเมื่อคนอื่นหยิบเอาไปเราเสียดายไหมถ้านึกเสียดายต้องเข้าใจว่าของผู้อื่นเจ้าของเขาก็เสียดายเหมือนกันข้อนี้เป็นข้อสำคัญที่เป็นข้อเตือนใจบุคคลผู้ที่โลภอยากได้ของผู้อื่นแท้จริงรากเหง้าของการขโมยหรือเอาของผู้อื่นก็อยู่ที่ความโลภมีความอยากได้ถ้าไม่มีความโลภไม่มีความอยากได้อยู่แล้วการขโมยกันลักกันช่อกันก็คงไม่มีในโลกนี้เลยความโลภนี้บังเกิดจากอะไรก็บังเกิดจากความตามใจตัวเราเองสิ่งซึ่งตัวเรามีอยู่แล้วไม่รู้สึกว่าเพียงพอและมาพอใจอยากจะได้สิ่งซึ่งไม่มีอยากจะได้สิ่งซึ่งผู้อื่นเขามีนี้เรียกว่าโลภเพราะฉะนั้นข้างฝ่ายพระพุทธศาสนาจึงสั่งสอนกันไว้ว่าทรัพย์อันใดซึ่งความมั่งมีทำได้ก็ไม่สู้สันโดษคือไม่สู้ความมักน้อยถ้าต่างว่าเรามีเงินอยู่100 บาทพอใจเสียแล้วในเงิน100 บาททั้งนี้แปลว่าเรามั่งมียิ่งกว่าคนที่มีเงิน1 ล้านบาทแต่ยังอยากได้อีกเพราะเมื่อมี100 บาทก็พอเช่นนั้นแล้วก็ไม่ผิดอะไรกับคนที่มี1 ล้านบาทซึ่งไม่รู้ว่าจะเอาไปทำอะไรนี้เรียกว่าคนที่มีสันโดษถ้าคนที่มีโลภแม้จะให้เงินไป1 ล้านบาทย่อมไม่พอย่อมจะมีที่ไหลไปเทไปลงแม่น้ำต่อให้ได้เงินตั้ง8 ล้านบาทก็ไม่มีที่สุดเมื่อไรยังไม่ตายก็ยังไม่วายความอยากได้เงินคนพวกนี้มีความโลภไม่มีที่สุดเมื่อจะหาทรัพย์หรือสิ่งของอย่างนี้โดยทางอื่นไม่ได้แล้วจึงต้องเลี่ยงใช้วิธีใดวิธีหนึ่งซึ่งไม่ใช่ทางตรงถ้าเห็นทรัพย์ของใครก็ฉวยเอาเฉยๆดังนี้เป็นคนที่เราเรียกว่าวิ่งราววิ่งฉวยเอาเฉยๆเป็นคนหน้าด้านซึ่งหน้าถ้ามีวิธีอีกขั้นหนึ่งคอยเวลามืดเข้าแล้วย่องไปเวลาที่เขาไม่รู้แล้วฉวยของนั้นมานี้เรียกว่าย่องเบาผลนั้นก็เหมือนกันคืออะไรวิ่งราวเอาของที่เจ้าของเขาไม่ให้ย่องเบาก็เอาของที่เขาไม่ให้เหมือนกันผิดกันแต่วิธีที่ใช้เท่านั้นท่านผู้คิดเบี่ยงบ่ายใช้สมองโดยอาการต่างๆเอาเงินเอาทรัพย์ผู้อื่นผู้ที่คิดหลอกลวงช่อโกงนั้นก็คิดอ่านเหมือนกันทั้งนั้นไม่ใช่อย่างอื่นท่านที่ฟังคงนึกประหลาดมากที่ข้าพเจ้าตัดสินว่าพวกเหล่านี้เป็นขโมยแท้จริงการพูดจาใช้ปัญญาหลอกลวงเอาสิ่งซึ่งเขาไม่ได้เต็มใจยกให้ก็ไม่ผิดอะไรกับไพร่ที่เป็นขโมยถ้าจะว่าไปการใช้ลิ้นหลอกปอกลอกเอาเงินของผู้อื่นก็คือย่องเบาด้วยวาจานั่นเองเพราะฉะนั้นขอให้จำให้ดีการหลอกลวงปอกลอกผู้อื่นเป็นวิธีของคนบางคนที่เรียกว่าผู้ดีพวกกลางถนนมันไม่ทำผู้ดีปอกลอกเอาเงินผู้อื่นทุกวันนี้เดินลอยหน้าลอยนวลเข้าวังบางคนลอยชายเข้าวังด้วยซ้ำพวกไพร่ที่เดินกลางถนนก็มีความปรารถนาอย่างเดียวกับผู้ดีที่กล่าวในที่นี้เหมือนกันแต่มันเป็นคนจนผู้ดีเดินลอยชายเข้าวังได้คนนั้นมันเป็นคนจนเดินลอยชายเข้าวังไม่ได้เพราะฉะนั้นจึงต้องถือการขโมยนี้ให้กว้างออกไปกล่าวคือสิ่งที่เขาไม่ให้
และเราฉวยเอาไปเช่นนี้เขาจะต้องอยู่ในตารางจะใช้อุบายเอามาได้ด้วยล่อลวงก็ดีหรืออุบายก็ดีหรือด้วยอุบายก็ดีด้วยสถานใดก็ดีเป็นขโมยทุกอย่างไม่มีทางใดนอกจากเขายื่นให้นอกนั้นไม่พ้นเป็นขโมยบางทีอย่างนี้มักเรียกกันว่าไม่ผิดระเบียบคือเป็นเจ้าพนักงานรักษาเงินหลวงขอยืมพระราชทรัพย์ชั่วคราวแล้วจึงเอาเงินของตัวเองมาใช้ให้ขอยืมพระราชทรัพย์ไปทำประโยชน์ให้บ้านเมืองอะไรไม่รู้พูดว่าจะใช้ให้ภายใน3 ชั่วโมงก็ดีภายใน5 ชั่วโมงก็ดีภายใน8 ชั่วโมงก็ดีหรือภายใน3 นาทีก็ดีคำหนึ่งก็เป็นขโมย2 คำก็เป็นขโมย8 คำก็เป็นขโมยถ้าเราได้ตั้งใจว่าจะเอาพระราชทรัพย์ที่เรารักษานั้นไปใช้ในทางใดๆนอกจากในราชการแผ่นดินโดยตรงแล้วไซร้ขึ้นชื่อว่าเราเป็นขโมยถึงแม้เมื่อภายหลังเราเอาพระราชทรัพย์มาใช้คืนให้เพียงพอแก่ที่เราได้ขอยืมไปแล้วนั้นก็ดีตลอดเวลาที่เรายืมไปแล้วและยังไม่ได้ใช้พระราชทรัพย์ให้เต็มจำนวนเงินเจ้าพนักงานผู้นั้นก็เป็นขโมยและเมื่อใช้พระราชทรัพย์หมดสิ้นทุกประการเท่าที่ตัวขอยืมไปแล้วก็ยังเป็นขโมยไม่พ้นเป็นขโมยอยู่นั่นเองเพราะฉะนั้นจะทำอย่างไรท่านจึงจะพ้นเป็นขโมยไม่ลงมือทำเลยอย่าเอาเลยตั้งแต่ต้นที่เอาไปถ้าเอาแล้วถึงจะใช้ภายใน8 ชั่วโมงได้ภายใน3 นาทีได้ก็ยังเป็นขโมยเพราะฉะนั้นศีลก็ดูเป็นข้อสำคัญมากที่กล่าวนี้ก็อยู่ในส่วนเรื่องข้าราชการบางคนซึ่งมีหน้าที่รับราชการรักษาพระราชทรัพย์นอกจากที่รักษาพระราชทรัพย์เป็นผู้มีหน้าที่ทำพระราชทรัพย์ให้งอกงามขึ้นเช่นเจ้าพนักงานสรรพากรพวกเก็บภาษีหรือสาธารณทรัพย์อย่างกรมกองหมายเป็นต้นพวกเหล่านี้ในขณะเมื่อไปเก็บภาษีอากรหรือถ้าเก็บตามที่อนุญาตตามทางราชการเช่นนี้ไม่นับว่าเป็นขโมยเพราะว่ามีอำนาจในพระราชกำหนดกฎหมายซึ่งถือตามพระราชบัญญัติอนุญาตให้เก็บได้แต่ต่างว่าผู้ที่เก็บเงินภาษีอากรเก็บเงินรัฐชูปการคนละ6 บาทแต่ไปเก็บเอา8 บาทเอาไปเข้ากระเป๋าเสีย2 บาทส่งรัฐบาลแค่6 บาทเช่นนี้เป็นขโมยแท้จริงไม่ใช่ขโมยของรัฐบาลเป็นขโมยของราษฎรแต่ที่ทำหรือที่มีมาตามปกติเก็บเงินคนละ8 บาทราษฎรคงไม่ให้ที่มักมีอยู่คือไปเที่ยวเก็บภาษีตามบ้านเขาและไปเห็นม้าเขางามบอกว่าขอขี่นะแล้วขึ้นขี่เอาของเขาไปเช่นนี้ก็มีตัวข้าพเจ้าเองก็พบได้เห็นได้รับฎีกาต่อมือแล้วข้าพเจ้าได้เรียกตัวเจ้าพนักงานที่เป็นจำเลยมาถามตอบรับเป็นสัตว์ได้ถอดเสียกับที่เช่นนั้นก็มีไม่ใช่นายคนนั้นผู้เดียวที่ทำเช่นนี้คนอื่นก็ทำอีกมากแต่จับไม่ได้การเช่นนี้ผู้ที่เป็นข้าราชการอย่างชั้นผู้น้อยลงไปมองไม่รู้สึกว่าเป็นขโมยรู้สึกเหมือนท่านให้อำนาจเขาแล้วดูเหมือนอำนาจให้ไว้สำหรับกดหัวมนุษย์ด้วยกันอีกทีคนมีอำนาจเที่ยวกดขี่เอาสิ่งของที่เขาไม่ให้เช่นเรียกเอาม้าขี่ที่บ้านหรือเอาสิ่งของที่เขาใช้ในบ้านพอใจหยิบฉวยเอาก็ดีครั้นเขาขัดขืนกลับว่าขัดขืนเจ้าพนักงานเวลาเก็บภาษีคนนั้นกลับมาติดตารางเสียก็มีความเข้าใจผิดคิดเห็นไปว่าเมื่อท่านตั้งเป็นผู้เก็บภาษีแล้วมีอำนาจ
คนที่ได้ฉวยเอาของตามใจเช่นนี้เขาเข้าใจผิดเพราะฉะนั้นเราทั้งหลายต้องเข้าใจว่าคนทำเช่นนี้เป็นขโมยเหมือนกันอันหนึ่งในส่วนหน้าที่นักรบของเราคือในเวลาทำสงครามเป็นต้นจะมีเวลาอยู่บ้างที่จะเปิดช่องให้นักรบเป็นขโมยได้ในเวลาที่เราไปรบในบ้านในเมืองอื่นเมื่อบ้านเมืองนั้นถูกทำร้ายโดยคำสั่งของผู้บังคับบัญชาหรือด้วยเหตุที่อยู่ในสนามรบก็ตามทหารมักจะหยิบฉวยเอาสิ่งของซึ่งอยู่ในบ้านในเรือนเหล่านั้นโดยมากเป็นไปโดยเข้าใจว่าเพราะรบแล้วสิ่งของเหล่านั้นเป็นของข้าศึกเราจะหยิบฉวยเอาได้โดยไม่ผิดข้อนี้ไม่ถูกผู้ที่ถือพระพุทธศาสนาจะกล่าวเช่นนั้นไม่ได้เป็นทหารก็เป็นไปเป็นนักรบก็เป็นไปแต่ไม่มีใครอนุญาตให้เป็นโจรกองโจรกับกองนักรบมีวิสัยผิดกันมากกองโจรก็ถืออาวุธเช่นกับนักรบเราก็ถืออาวุธเหมือนกันแต่ผิดกันที่โจรนั้นอยากได้ก็แย่งเอาเรามีวินัยและมีธรรมะอยู่ในใจเราไม่เบียดเบียนพลเรือนที่ไม่ได้เกี่ยวข้องในการรบสิ่งของถึงแม้ทิ้งเรี่ยราดกลาดเกลื่อนอยู่ในสนามรบสิ่งของเหล่านั้นเจ้าของเขามีเมื่อเขายังไม่ให้แก่เราเราถือเอาก็นับว่าเป็นขโมยเท่ากับเวลาไม่รบการที่ทหารเยอรมันบางเมืองได้ถือเอาว่าในเวลาสงครามแล้วย่อมไม่มีธรรมะใดๆเวลาสงครามแล้วบรรดาสัญญาย่อมฉีกเสียได้เป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยเที่ยวหยิบฉวยสิ่งของจากบ้านช่องของศัตรูและถือว่าไม่มีความผิดชนี้ถ้าว่าโดยส่วนทางพระพุทธศาสนาแล้วก็ตรงกันข้ามกับความคิดของผู้ที่จำเริญรุ่งเรืองแล้วซึ่งเดี๋ยวนี้ย่อมถือกันอยู่ทั่วโลกคือการแย่งชิงหรือหยิบฉวยสิ่งของในที่ซึ่งอยู่ในเมืองหรือในบ้านซึ่งทำสงครามเช่นนี้เป็นของที่พ้นสมัยควรใช้ต่อเมื่อคนเรายังคล้ายสัตว์เดรัจฉานซึ่งไม่รู้จักว่าสิ่งใดเป็นของเราของท่านเมื่อคนเรามีสติปัญญาความสามารถจะบอกได้แล้วรู้ได้แล้วว่าสิ่งนี้เป็นของเราสิ่งนั้นเป็นของท่านเช่นนี้ผู้ใดถือเอาสิ่งของซึ่งไม่ใช่เป็นของตนเองถึงแม้ในเวลาสงครามและใช่ธรรมดานั้นก็ดีจะแก้และลบล้างความผิดส่วนศีลที่ห้ามการขโมยนั้นมิได้ข้อนี้เป็นความเห็นของโลกในสมัยนี้เป็นความเห็นซึ่งมีมาแล้วตั้งแต่พุทธกาลและในยุโรปซึ่งเขาไม่ได้นับถือพระพุทธศาสนาบัดนี้เขาได้ลงเนื้อเห็นอย่างนี้หมดแล้วเป็นแต่เยอรมันไม่ทราบว่าเขาถือธรรมเนียมอะไรการที่ถือว่าสงครามเป็นเหมือนหนึ่งบอกเลิกธรรมะทั่วไปทุกอย่างการสงครามเหมือนอย่างยกโทษให้ทั้งหมดแม้จะทำการชั่วร้ายอย่างไรปราบปรามฆ่าฟันผู้คนได้ทุกอย่างนี่เป็นความเห็นของเยอรมันซึ่งข้าพเจ้าผู้เป็นไทยเห็นว่าเราไม่จำเป็นต้องถือตามเพราะถึงแม้ชาวยุโรปจะดีกว่าเราในความรู้บางอย่างในทางศาสนาไม่ดีกว่าเรามิได้และยิ่งศาสนาที่สอนกันในหมู่ชนตามที่กล่าวแล้วนี้ข้าพเจ้าเห็นว่าเลวกว่าเราโดยมากธรรมะเป็นของไม่ตายศีลเป็นของซึ่งสำหรับกำกับใจคนเราที่ทำให้คนเราผิดกับสัตว์เดรัจฉานถ้าการสงครามจะเปิดช่องให้คนเราทำอะไรได้หมดแล้วฉะนั้นมิแปลว่าเมื่อทำสงครามคนเรากลับเป็นสัตว์เดรัจฉานหรือข้าพเจ้าไม่ยอมในข้อนี้คนเราเมื่อทำสงครามเพื่อความมุ่งประโยชน์ต่อชาติต่อศาสนารักษาบ้านเมืองเพื่อความเป็นไทยแห่งชาติความปรารถนาเหล่านี้ล้วนเป็นความปรารถนาที่ดี
มีแต่ในหมู่มนุษย์ที่รุ่งเรืองจะมีในหมู่สัตว์เดรัจฉานไม่ได้จะมีในหมู่คนป่าไม่ได้เพราะฉะนั้นผู้ใดที่บอกเปิดว่าเมื่อทำสงครามแล้วบอกคืนคำเสียเช่นนั้นได้ก็ประหลาดมากเท่ากับว่าเมื่อก่อนนี้ได้เอาหน้ากากใส่ไว้บังตาชนทั้งหลายแท้จริงหาใช่มนุษย์ไม่เป็นลิงแสมเท่านั้นเมื่อถึงเวลาสงครามถอดหน้ากากออกมาก็เป็นลิงแสมตรงๆเดี๋ยวนี้คนไทยเราไกลจากลิงแสมมากแล้วไม่ใช่หรือเพราะฉะนั้นเราไม่ควรจะทำตัวให้เหมือนกับลิงแสมที่เราไม่เอาหน้ากากใส่เหมือนลิงแสมนั้นเราเคราะห์ดีที่สุดที่นานมาแล้วเราได้ตกไปอยู่ในพระพุทธศาสนาซึ่งได้เป็นมนุษย์ชั้นสูงที่สุดที่มนุษย์จะเป็นได้ในทางธรรมเหตุฉะนี้ขอท่านทั้งหลายที่นั่งฟังอยู่ผู้ที่ตะเกียกตะกายอยากเป็นฝรั่งอย่าทำเหมือนฝรั่งในทางธรรมเลยถ้าจะเอาอย่างฝรั่งจงเอาอย่างในทางที่ฝรั่งเขาทำดีคือในทางวิชาการบางอย่างซึ่งเขาทำดีเราควรเอาอย่างแต่การรักษาศีลรักษาธรรมเรามีตัวอย่างดีกว่าฝรั่งเป็นอันมากถือพระพุทธเจ้าเป็นตัวอย่างของเราแล้วเรามีตัวอย่างหาที่เปรียบเสมอเหมือนมิได้บุญคุณแผ่นดินนั้นยิ่งใหญ่แท้บุญคุณของแม่ไม่มีใดปรีไกลแม่เพราะชาติโดนไพรีเหยียบมือแม่เย็นเฉียบกอดลูกก่อนมาปากแม่นั้นสั่งระวังนะลูกกลัวว่าจะถูกคมดาบเข้าหน้าลูกอยู่กลางศึกนึกทุกเวลาใจปรารถนาอยากเห็นหน้าแม่บ้านเมืองใหญ่หลวงถึงห่วงจำห่างช้าเป็นเบี้ยล่างให้เขาแน่แท้ยามนี้ไทยเราถูกเขารังแกหากลูกก่อนแอชาติคงไม่มีบุญคุณแผ่นดินนั้นยิ่งใหญ่นักบุญคุณแม่รักลูกหวังเต็มที่อยากก้มกราบเท้าเอาหน้าจูบปัทภีชีวิตลูกนี้ยอมพลีเพื่อไทยเป็นไทยท่านสาธุชนท่านผู้ฟังทั้งหลายบทพระราชนิพนธ์เทศนาเสือป่าในกันที่15นี้เรื่องทุติยสิกขาบทหลายๆท่านที่ฟังแล้วก็คงจะเป็นที่เข้าใจเป็นอย่างดีว่าความดีความชั่วคนดีคนชั่วไม่ได้เลือกจำกัดเฉพาะคนไพร่หรือว่าผู้ดีจะเป็นผู้ดีระดับสูงขนาดไหนก็เป็นคนชั่วได้จะเป็นคนไพร่ขนาดไหนก็เป็นคนชั่วได้เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นความดีความชั่วไม่ใช่เครื่องจำกัดว่าจะเป็นเฉพาะบุคคลที่เป็นไพร่เท่านั้นแม้คนที่เป็นผู้ดีก็เป็นคนดีได้และเป็นคนชั่วได้เช่นเดียวกัน
นี่คือพระราชดำรัสขององค์พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงตรัสแสดงยืนยันแก่พวกเราชาวไทยอย่างชัดเจนใครทำความชั่วก็ชื่อว่าคนชั่วทั้งนั้นพระองค์ท่านยังทรงตรัสอีกนะว่าพวกคนไพร่เนี่ยมันไม่สามารถที่จะทำความชั่วได้อย่างพิสดารอย่างกว้างขวางได้เพราะมันไม่มีศักยภาพแต่คนที่เป็นผู้ดีคนที่มีอำนาจเนี่ยถ้าทำชั่วได้แล้วเนี่ยจะชั่วแบบกว้างขวางชั่วแบบหนักๆมากมายมหาศาลเพราะฉะนั้นท่านสาธุชนทั้งหลายฟังบทเทศนาเสือป่ากันนี้แล้วเนี่ยท่านคงมองเห็นอะไรๆที่เกิดขึ้นในบ้านในเมืองไทยของเราชัดเจนมากขึ้นแล้วใช่หรือไม่เพราะฉะนั้นท่านสาธุชนทั้งหลายรายการคดีโลกคดีธรรมสถานีวิทยุกระจายเสียงคลื่นวัฒนธรรมสถานีวิทยุกระจายเสียงพระพุทธศาสนาแห่งชาติและสังคมคลื่นต่างๆสถานีโทรทัศน์ธรรมาธิปไตยดีทีวีจึงให้ความสำคัญต่อการทำดีของผู้คนเป็นอย่างมากไม่ว่าผู้นั้นจะเป็นไพร่หรือว่าเป็นผู้ดีตระกูลสูงแค่ไหนก็ตามเราสามารถเป็นคนดีได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นจึงถึงเวลาแล้วที่คนไทยเรานั้นต้องหวนกลับคืนสู่พื้นฐานเดิมของเราได้ร่วมกันตอนนี้ชาวพุทธได้มีการจัดตั้งสภาพุทธบริษัทภาคประชาสังคมจิตอาสาขึ้นแล้วเพื่อเชิญชวนพุทธศาสนิกชนคนไทยทั้งหลายมาขึ้นทะเบียนเป็นพุทธมามกะด้วยกันมาทำการกรอกรายละเอียดใบสมัครเพื่อขึ้นทะเบียนประกาศตนเป็นพุทธมามกะด้วยกันเพราะการประกาศตนแสดงตนเป็นพุทธมามกะนั้นเป็นการยืนยันเป็นการประกาศตัวเราเองว่าเราจะขอยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าและพระสงฆ์เจ้าเป็นสรณะที่พึ่งตลอดชีวิตเราจะทำการศึกษาในสิกขาบทต่างๆให้เข้าใจแล้วน้อมนำไปประพฤติปฏิบัติให้เป็นชีวิตของเราเป็นวิถีชีวิตของเราตลอดไปนี่คือเป้าหมายสำคัญของสภาพุทธบริษัทภาคประชาสังคมจิตอาสาเรามีเครือข่ายมีองค์กรทางพระพุทธศาสนาอยู่มากมายหลายองค์กรแต่ละองค์กรถ้าหากว่าได้นำสมาชิกขององค์กรท่านที่มีอยู่ประกาศตนเองขึ้นทะเบียนเป็นพุทธมามกะนั่นแหละจึงถือว่าองค์กรของท่านมีความเหนียวแน่นและมั่นคงอย่างแน่นอนเพราะอะไรเพราะทุกคนทุกท่านเมื่อประกาศตนเป็นพุทธมามกะโดยการขึ้นทะเบียนแล้วเนี่ยท่านจะไม่มีสิทธิ์แม้แต่กระทั่งคิดที่จะเปลี่ยนการนับถือศาสนาอันนี้แหละเป็นสิ่งที่องค์พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่6ทรงพอพระราชฤทัยอย่างยิ่งท่านสาธุชนทั้งหลายถ้าหากว่าเราหวังความเจริญของชีวิตหน้าที่การงานยศถาบรรดาศักดิ์ตำแหน่งในระบบราชการท่านจงขึ้นทะเบียนประกาศตนเป็นพุทธมามกะแล้วท่านจะได้ในสิ่งเหล่านั้นได้ด้วยอะไรได้ด้วยเจตนาที่ท่านมีที่ท่านหวังแล้วท่านอธิษฐานจิตรำลึกนึกถึงพระมหากรุณาธิคุณขององค์พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวให้เนืองๆอธิษฐานขอพรจากพระองค์ท่านหลังจากที่เราประกาศตนเองเป็นพุทธมามกะน้อมนำตนเองเข้ามาประพฤติในหลักของศีลธรรมตามที่พระองค์ได้ตรัสแสดงไว้ในบทเทศนาเสือป่าชีวิตท่านจะเจริญโดยส่วนเดียวจริงๆสภาพุทธบริษัท
กำลังสร้างความเจริญให้กับทุกท่านท่านทั้งหลายอย่ารอช้าเถอะโอกาสที่จะมีใครมาเชิญชวนท่านและยอมเสียสละมาทำหน้าที่ตรงนี้ให้ท่านเนี่ยมันมีไม่มากนักและมันหาได้ไม่ง่ายนักมีแล้วท่านจงเร่งขวนขวายแล้วทำให้เป็นที่ปรากฏแล้วก็เชิญชวนญาติพี่น้องสามีภรรยามิตรสหายของท่านลูกหลานเยาวชนของท่านมาประกาศตนเป็นพุทธมามกะโดยการขึ้นทะเบียนกันทุกคนด้วยถ้าหากว่าท่านสงสัยประการใดว่าจะติดต่อจะสอบถามรายละเอียดจะดูข้อมูลอย่างไรแล้วจะไปหาใบสมัครที่ไหนให้ท่านเข้าไปที่เว็บไซต์ของสภาพุทธบริษัทได้เลยในเว็บไซต์ดังกล่าวนี้จะมีใบสมัครให้ท่านดาวน์โหลดไปใช้งานได้เมื่อท่านสมัครแล้วเนี่ยให้ท่านติดต่อสอบถามรายละเอียดตามหมายเลขโทรศัพท์ที่ปรากฏตรงนั้นเลยว่าจะต้องทำยังไงต่างๆอันนี้จะเป็นสิ่งที่สามารถทำได้ด้วยตนเองหรือท่านได้ยินประกาศประชาสัมพันธ์ว่าที่ไหนเขามีการเปิดขึ้นทะเบียนประกาศตนเป็นพุทธมามกะท่านก็ไปที่นั่นเลยอย่างที่สถานีวิทยุกระจายเสียงคลื่นวัฒนธรรมเป็นต้นอยู่ภายในวัดดวงแขเนี่ยท่านก็สามารถมาขอใบสมัครแล้วก็ขึ้นทะเบียนประกาศตนเป็นพุทธมามกะได้เช่นเดียวกันเพียงแค่ท่านนำหลักฐานมาให้ครบ 1. สำเนาทะเบียนบ้าน 2. สำเนาบัตรประจำตัวประชาชนลงชื่อให้ครบ 3. รูปถ่ายหน้าตรงไม่สวมแว่น1รูปอันนี้สำคัญมากรูปถ่ายหน้าตรงไม่สวมแว่น1รูปขนาด1นิ้วอันนี้ก็สอบถามเจ้าหน้าที่ได้ทุกสถานที่ภาคเหนือนะฮะมีที่วัดหนองกายตำบลสันป่ายางอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะมีที่จังหวัดเลยวัดศรีอุดมวงศ์อำเภอวังสะพุงวัดป่าจริยธรรมอำเภอนาด้วงที่ประกาศขึ้นทะเบียนเป็นพุทธมามกะอย่างเป็นทางการนะฮะที่จังหวัดกาฬสินธุ์มีอยู่ที่เดียวคือที่สำนักสงฆ์สวนป่าบ้านดอนยานางตำบลดอนสมบูรณ์อำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์ของพระอาจารย์ปลัดเดชาอาสาโพและภาคกลางก็มีที่สถานีโทรทัศน์ธรรมาธิปไตยดีทีวีวัดดวงแขและก็มีที่วัดธรรมปัญญารามบางม่วงอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมเป็นต้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชภาคใต้ที่บ้านพรมต้องสายทองธรรมตำบลนาเรียงอำเภอพรหมคีรีจังหวัดนครศรีธรรมราชและที่วัดบูรณาวาสตำบลเขาพังไกรอำเภอหัวไซจังหวัดนครศรีธรรมราชอันนี้ประกาศเป็นเบื้องต้นเอาไว้ก่อนและยังมีที่วัดหลายๆวัดที่กำลังแสดงความประสงค์ที่จะขอตั้งเป็นจุดรับขึ้นทะเบียนเป็นพุทธมามกะนะก็ค่อยๆแจ้งกันเข้ามาก็เดี๋ยวจะประกาศให้ท่านทั้งหลายได้ทราบต่อไปอย่างไรก็ตามท่านเข้าไปดูในเว็บไซต์นะรายละเอียดที่ worldwideweb.vbcs-66.com นะเป็น-66.com นะโยมนะหรือพิมพ์คำว่าสภาพุทธบริษัทเข้าไปก็สามารถพบเว็บไซต์นี้ได้แล้วก็เข้าไปดูรายละเอียดกันได้เลยอันนี้ต้องขอฝากไว้จริงๆว่าเราจะทำเพื่อชาติเพื่อบ้านเพื่อเมืองเพื่อพระพุทธศาสนาและเพื่อสถาบันพระมหากษัตริย์ของเราร่วมกันใครสนใจก็สามารถประกาศตนเองให้เป็นผู้นั้นได้วันนี้เวลาของรายการก็มาสู่ช่วงสุดท้ายแล้วฝากบทเพลงเมื่อสักครู่ให้ท่านทั้งหลายฟังอีกรอบหนึ่งเป็นบทเพลงที่ลึกซึ้งและกินใจมากชื่อบทเพลงนี้มีชื่อว่าบุญคุณแผ่นดินเราท่านทั้งหลายที่เป็นพุทธบริษัทความกตัญญูกตเวทีต้องมีอยู่ในก้นบึ้งของจิตใจเราตลอดมาและก็ต้องตลอดไปบุญคุณแผ่นดินนี้จะบอกกับท่านทั้งหลายได้เชิญติดตามรับฟังและขอสมมติยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ท่านผู้ฟังทุกท่านทุกคนเทินขอเจริญพรบุญคุณแผ่นดินนั้นยิ่งใหญ่แท้บุญคุณของแม่ไม่มีใดเปรียบ
ลายแม่เพราะชาติโดนไพรีเหยียบมือแม่เย็นเฉียบกอดลูกก่อนมาปากแม่นั้นสั่งระวังนะลูกกลัวว่าจะถูกคมดาบเข้าหน้าลูกอยู่กลางศึกนึกทุกเวลาใจปรารถนาอยากเห็นหน้าแม่บ้านเมืองใหญ่หลวงถึงห่วงจำห่างช้าเป็นเบี้ยล่างให้เขาแน่แท้ยามนี้ไทยเราถูกเขารังแกหากลูกก่อนแอชาติคงไม่มีบุญคุณแผ่นดินนั้นยิ่งใหญ่นักบุญคุณแม่รักลูกหวังเต็มที่อยากก้มกราบเท้าเอาหน้าจูบปัทภีชีวิตลูกนี้ยอมพลีเพื่อไทยเป็นไทยแผ่นดินนั้นยิ่งใหญ่นักบุญคุณแม่รักลูกหวังเต็มที่อยากก้มกราบเท้าเอาหน้าจูบปัทภีชีวิตลูกนี้ยอมพลีเพื่อไทยเป็นไทยชีวิตลูกนี้ยอมพลีเพื่อไทยเป็นไทยที่จบไปแล้วนั้นเป็นรายการคดีโลกคดีธรรมดำเนินรายการโดยพระครูปลัดณรงค์ฤทธิ์ ข่าวสารเพื่อการประชาสัมพันธ์ขอเชิญชวนผู้ใจบุญใจกุศลร่วมทำบุญทอดผ้าป่าสามัคคีประจำปีพุทธศักราช 2568 เพื่อบูรณะวิหารปูพื้นกระเบื้องไวนิลตารางเมตรละ699 บาทจำนวน150ตารางเมตรทำโครงเหล็กป้องกันนกรอบวิหารราดพื้นเททรายล้างหน้าวิหารราวบันไดเหล็กสแตนเลสทาสีรอบวิหารเปลี่ยนระบบไฟฟ้าปรับปรุงทัศนียภาพวิหารบูรณะปฏิสังขรณ์ถาวรวัตถุภายในวัดทอดถวายณวัดดอนตันตำบลเหมืองแก้วอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ตรงกับวันเสาร์ที่ 1 พฤศจิกายนพุทธศักราช 2568 ช่วงเช้า 9:39 นาทีเป็นต้นไปก็ขอเชิญชวนศรัทธานักศีลนักบุญทั้งหลายร่วมงานบุญทอดผ้าป่าสามัคคีครั้งนี้เพื่อบูรณะวิหารปูพื้นกระเบื้องไวนิลรวมไปถึงทำโครงเหล็กป้องกันนกรอบวิหารราดพื้นเททรายร้างหน้าวิหารราวบันไดเหล็กสแตนเลสทาสีรอบวิหารเปลี่ยนระบบไฟฟ้าปรับปรุงทัศนียภาพวิหารบูรณะปฏิสังขรณ์ถาวรวัตถุภายในวัดดอนตันตำบลเหมืองแก้วอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่เสาร์ที่ 1 พฤศจิกายน 2568 นี้เชิญท่านร่วมงานร่วมบุญร่วมบริจาคได้บุญได้กุศลโดยทั่วหน้ากัน
กฐินทานคือสังฆทานบุญทานยิ่งใหญ่ขอเชิญร่วมทำบุญทอดกฐินสามัคคีถวายวัดทุ่งป่าเก็บตำบลหนองหานอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ในวันพุธที่ 5 เดือนพฤศจิกายนพุทธศักราช 2568 นี้สามารถทำบุญผ่านธนาคารกรุงไทยชื่อวัดทุ่งป่าเก็บเลขบัญชี 375-074-7407 หรือสอบถามที่เจ้าอาวาส 063-163-9950 ปัจจัยทั้งหมดเพื่อสมทบทุนซื้อที่ดินหน้าวัดที่ยังค้างอยู่ 900,000 บาทถ้วนเพื่อเป็นพุทธบูชาให้ทานที่ดินจะได้ความมั่นคงตลอดกาล ทอดกฐินทานตามกาลเวลาสร้างมนุษย์สมการเผย FM 92.25 เมกะเฮิรตซ์บริหารและจัดการโดยวัดป่าแดงมหาวิหารทรงกระจายเสียงจากเลขที่ 71 หมู่ที่ 14 บ้านใหม่หลังมอ ตำบลสุเทพอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50200 หมายเลขโทรศัพท์ 0818815690 052000636-7เนื่องด้วยศาสตราจารย์พิเศษท่านประเสริฐอยู่เจริญดีได้จัดสร้างสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชไว้ที่พุทธมณฑลอำเภอดอยหล่อจังหวัดเชียงใหม่ขนาดเท่าวงเวียนใหญ่กรุงเทพมหานครผู้ใดสนใจร่วมทำบุญตามกำลังศรัทธาได้ที่ธนาคารกรุงไทยสาขามีโชคพลาซ่าบัญชีเลขที่ 661970747-5 ขอให้ผลบุญตามส่งให้บรรลุมรรคผลนิพพานในเวลาอันควรและหากยังไม่ถึงนิพพานเพียงใดขอคำว่าไม่มีอย่าได้บังเกิดขึ้นสาธุสาธุสาธุข่าวสารเพื่อการประชาสัมพันธ์ด้วยทางคณะศรัทธาสาธุชนคณะสงฆ์จังหวัดเชียงใหม่องค์กรเครือข่ายชาวพุทธจังหวัดเชียงใหม่ได้จัดกฐินสามัคคีทอดถวายกับพระภิกษุที่จำพรรษาณพุทธมณฑลเชียงใหม่อำเภอดอยหล่อจังหวัดเชียงใหม่ตรงกับวันที่ 3 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2568 ช่วงเช้า 9 นาฬิกามีพระเดชพระคุณพระเทพมังคลาจารย์เจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่เป็นประธานฝ่ายสงฆ์พร้อมด้วยคณะศรัทธาสาธุชนทั้งคณะสงฆ์คณะศรัทธาภายในภายนอกองค์กรเครือข่ายชาวพุทธร่วมพิธีทำบุญทอดกฐินสามัคคีเพื่อถวายกับพระภิกษุที่จำพรรษาณพุทธมณฑลจังหวัดเชียงใหม่ตรงกับวันที่ 3 พฤศจิกายนเวลา 9 นาฬิกาเป็นต้นไปร่วมงานสามัคคีพุทธมณฑลเชียงใหม่อำเภอดอยหล่อจังหวัดเชียงใหม่ได้บุญได้กุศลได้คุณงามความดีท่านที่จะติดต่อสอบถามและร่วมทำบุญติดต่อได้ที่ 0818829199 ร่วมบุญทอดกฐินสามัคคีรายละเอียดต่างๆได้บุญโดยทั่วหน้ากันข่าวสารเพื่อการประชาสัมพันธ์งานบุญงานกุศลพิธีทำบุญทอดกฐิน
พระราชทานวัดท่าตอนพระอารามหลวงตำบลท่าตอนอำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่ตรงกับวันที่2 พฤศจิกายนพุทธศักราช 2568 ช่วงเช้า 9 นาฬิกาเป็นต้นไปโดยมีพระเดชพระคุณพระเทพมังคลาจารย์เจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ขอเชิญชวนศรัทธานักศีลนักบุญทั้งหลายได้ร่วมงานในพิธีกฐินพระราชทานวัดท่าตอนพระอารามหลวงตำบลท่าตอนอำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่2 พฤศจิกายนเวลา 9 นาฬิกาเป็นต้นไปท่านที่จะสอบถามและร่วมทำบุญติดต่อได้ที่ 0818829199 ก็เป็นงานบุญงานกุศลพิธีทอดกฐินพระราชทานของวัดท่าตอนพระอารามหลวง2 พฤศจิกายนช่วงเช้า 9 นาฬิกาเป็นต้นไปเชิญท่านร่วมบุญร่วมงานกฐินพระราชทานของวัดท่าตอนได้บุญได้ความดีโดยทั่วหน้ากันข่าวสารเพื่อการประชาสัมพันธ์ขอเชิญชวนนักศีลนักบุญร่วมทำบุญทอดกฐินสามัคคีบารมีธรรมประจำปีพุทธศักราช 2568 ทอดถวายกับพระที่จำพรรษาท่วนไตรมาส ณ วัดชัยสถานป่าเศร้าน้อยตำบลสันปุเรยอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ตรงกับวันอาทิตย์ที่2 พฤศจิกายนพุทธศักราช 2568 เวลา 13:39 นาทีการทำบุญทอดกฐินในคราวครั้งนี้นำปัจจัยบูรณวิหารประดับกระจกเสาหน้าซุ้มประตูหน้าต่างทาสีรอบอาคารรูปปั้นพญานาคให้แล้วเสร็จต่อไปปัจจุบันมีพระครูประภัชชัยคุณเป็นเจ้าอาวาสวัดชัยสถานป่าเศร้าน้อยเจ้าคณะตำบลสันปุเรยเขต 2ท่านสามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดและร่วมทำบุญได้ที่ 0876572276 ก็เป็นการสอบถามข้อมูลรายละเอียดและร่วมเป็นเจ้าภาพทำบุญทอดกฐินในคราวครั้งนี้ตรงกับวันที่2 พฤศจิกายนเป็นวันอาทิตย์เวลา 13:39 นาทีเชิญชวนนักศีลนักบุญผู้ใจบุญทั้งหลายร่วมงานทำบุญทอดกฐินสามัคคีบารมีธรรมประจำปี 2568 ณ วัดชัยสถานป่าเศร้าน้อยตำบลสันปุเรยอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ได้บุญได้กุศลได้ความดีได้อนุโมทนาโดยทั่วหน้ากันข่าวสารเพื่อการประชาสัมพันธ์ขอเชิญศรัทธานักศีลนักบุญทั้งหลายทำบุญทอดกฐินสามัคคีของวัดใหม่ห้วยทรายตำบลสุเทพอำเภอเมืองเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่บริวารกฐินเพื่อพัฒนาซ่อมแซมถาวรวัตถุภายในวัดกำหนดการวันอาทิตย์ที่2 พฤศจิกายนพุทธศักราช 2568 8 นาฬิกาแต่งดาวองค์กฐินณวัดใหม่ห้วยทราย11 นาฬิกาถวายภัตตาหารเพลแด่พระสงฆ์และเรียนเชิญผู้มาร่วมงานร่วมรับประทานอาหาร 13 นาฬิกาพิธีทอดถวายกฐินพระสงฆ์อนุโมทนาเป็นเสร็จพิธีท่านที่จะร่วมบุญทอดกฐินสามารถทำบุญผ่านออนไลน์ธนาคารกรุงไทยสาขาถนนสุเทพเลขที่บัญชี 521006794 ก็เป็นส่วนที่ท่านจะติดต่อสอบถามร่วมทำบุญได้ที่พระอธิการบุญเพ็งปิยธรรมโมเจ้าอาวาสวัดใหม่ห้วยทราย 0646541587 ก็เป็นงานบุญงานกุศลทำบุญทอดกฐินสามัคคีงานกฐินสามัคคีของวัดใหม่ห้วยทรายมีนางไพรินทร์เขื่อนทารองนายกเมืองสุเทพเป็นประธานมีรองศาสตราจารย์ดร.บุญลือเผือกผ่องเป็นรองประธานพร้อมด้วยคณะกรรมการและศรัทธาของวัดใหม่ห้วยทรายภายในภายนอกเชิญท่านร่วมบุญทอดกฐินช่วงบ่ายวันอาทิตย์ที่2 พฤศจิกายน 2568
3 นาฬิกาเป็นต้นไปได้บุญได้อานิสงส์โดยพร้อมเพรียงกันท่านผู้ฟังทั้งหลายทุกท่านทุกคนเจ้าวัดหนองตองหางดงจังหวัดเชียงใหม่มาพบมาปะกับญาติกับโยมในรายการพระกิณกะแห่งธรรมะอีกเช่นเคยปะกันณทางสถานีวิทยุแห่งนี้นะและในวันเวลาเดียวกันนี้เป็นประจำทุกวันบางครั้งนั้นอาจจะมีเหตุติดขัดเกี่ยวกับไฟฟ้าดับพ้องเครื่องส่งมันเสียพ้องนะที่ขาดไปก็ต้องขออภัยกับญาติกับโยมเพราะทุกสิ่งทุกอย่างนั้นล้วนเป็นอนิจจังของไม่เที่ยงคือพิจารณาว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่แน่ไม่นอนมันย่อมจะมีการผันแปรเปลี่ยนแปลงมีการชำรุดมีการที่จะต้องซ่อมต้องแปลงมันเลยเป็นเรื่องธรรมชาติฉะนั้นก็ต้องขออภัยกับญาติโยมในบางครั้งนะเอาละต่อไปนี้เอากระปากันมาไหว้พระสวดมนต์ไหว้พระสวดมนต์เพื่อเป็นมงคลต่อชีวิตการดำเนินชีวิตของพวกเราตั้งใจบูชาพระรัตนตรัยเน้อว่าพร้อมๆกันไปอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิกราบพระพุทธสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมมัสสามิกราบพระธรรมสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนัมมามิกราบพระสงฆ์นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิกิตติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกภิโธอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุษย์สนังพุทโธภควาติสวากขาโตภควตาธัมโมสันติติโกอาการลิโกเอหิปัสสิโกโอปันญญิโกปัจจตังเวทิตโพวินโยหิ
ติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามิจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะติตังจัตตาลิปุริสยุคานิอัตตาปุริสปุกัลลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนยโยปะหุนยโยตักขินยโยอัญชริกรณิโยอนุตตลังปุญญเขตังโลกัสสาติกุศลธรรมะอกุศลธรรมะอัปปยากตธรรมะสุขัญญเวทนายสัมปัญญุตธรรมะทุกขัญญเวทนายสัมปัญญุตธรรมะทุกขมาสุขัญญเวทนายสัมปัญญุตธรรมะวิปากธรรมะวิปากธรรมะธรรมะเนวะวิปากนาวิปากธรรมะธรรมะอุปาทินนุปัฏฐานิยธรรมะอนุปาทินนุปัฏฐานิยธรรมะอนุปาทินานุปัฏฐานิยธรรมะสังกิเลตาสังกิเลสิกาธรรมะอสังกิเลตาสังกิเลสิกาธรรมะอสังกิเลตาสังกิเลสิกาธรรมะสัพวิตกะสัพวิจารธรรมะอวิตกะวิจารมัตตธรรมะอวิตกะวิจารธรรมะปิติสังอากัตตธรรมะสุขสังอากัตตธรรมะอุเบกขาสังอากัตตธรรมะทัสสะเนนะปังอัตตปะธรรมะภวนาญาปังอัตตปะธรรมะเนวทัสสะเนนะนะภวนาญาปังอัตตปะธรรมะทัสสะเนนะปังอัตตปะเหตุกะธรรมะภวนาญาปังอัตตปะเหตุกะธรรมะทัสสะเนนะนะภวนาญาปังอัตตปะเหตุกะธรรมะอาจัญญคัมมิโนธัมมะอัปปัจจัญญคัมมิโนธัมมะเนวัจจัญญคัมมิโนนาปัจจัญญคัมมิโนธัมมะเสกขาธัมมะอเสกขาธัมมะเนวัเสกขานาเสกขาธัมมะปริตตธัมมะบังอคัตตธัมมะอัปปมันนาธัมมะปริตตลัมมนาธัมมะบังอคัตตลัมมนาธัมมะอัปปมันนารัมมนาธัมมะอินาธัมมะปัจฉิมธัมมะปณิตาธัมมะธัมมะมัคคะเหตุกะธัมมะมัคคะติปติโนธัมมะอธิตาธัมมะอนะอุปันนาธัมมะอนุปันนาธัมมะอุปาทินโนธัมมะอธิตาลัมมนาธัมมะนาคัตถาลัมมนาธัมมะปัจจุปันนารัมมนาธัมมะอธิตารัมมนาธัมมะอนาคัตถารัมมนาธัมมะปัจจุปันนารัมมนาธัมมะอัจฉตาธัมมะปะยิตาธัมมะอัจฉตาปะยิตาธัมมะอัจฉตารัมมนาธัมมะปะยิตารัมมนาธัมมะอัจฉตาปะยิตารัมมนาธัมมะสันนิตัสสนะสัมปติกะธัมมะอนิตัสสนะสัมปติกันธัมมะอนิตัสสนะปฏิฆาธัมมะ
สักกัตตัวพุทธรัตนังโอสัตถังอุตมังวัสังยิตังเดวมนุสานังพุทธเตเชนะโสตินานัสสันตุปัตตวาสัพเพตุกาบุปัสสัมเมนตุเตสักกัตตัวธรรมรัตนังโอสัตถังอุตมังวัสังปะลิลาอุปัสสมานังธัมมเตเชนะโสตินานัสสันตุปัตตวาสัพเพพยาอุปัสสเมนตุเตสักกัตตัวสังฆรัตนังโอสัตถังอุตมังวรังอาอุณยังปะอุณยังสังฆเตเชนะโสตินานัสสันตุปัตตวาสัพเพโรกาวุปัสสเมนตุเตภวตุสัพพะมังคลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะพุทธานุภาเวนะสัทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพะมังคลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะธรรมานุภาเวนะสัทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพะมังคลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะสังฆานุภาเวนะสัทธาโสติภวันตุเตโดยบทพุทธานุภาพธรรมานุภาพสังฆานุภาพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกนี้บัดนี้อาตมาภาพได้สวดมาติกาบังสุกุลขอตั้งจิตอธิษฐานถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงที่พระองค์ได้เสด็จสวรรคตก็ขอให้พระองค์ได้เสด็จสู่สวรรคาลัยได้เสด็จสู่สวรรคาลัยได้เสด็จสู่สวรรคาลัยถวายพระพรกรมอุตุได้ประกาศบอกตักเตือนเรื่องฤดูกาลมีการเปลี่ยนแปลงจากร้อนเป็นหนาวและบางแห่งบางที่นั้นอาจจะมีฟ้ามีฝนมีลมหนาวฉะนั้นญาติโยมท่านผู้ฟังต้องระมัดระวังรักษากายอบอุ่นในช่วงระยะเปลี่ยนกาลนั้นฤดูกาลนั้นมักจะไม่ค่อยสบายกันเป็นหวัดเป็นไอเจ็บคอมีเนื้อไข้เพราะร่างกายนั้นปรับไม่ทันฉะนั้นก็ต้องคอยระมัดระวังนับตั้งแต่เมื่อตะวันว่ามาจนถึงปัจจุบันประเดี๋ยวนี้นั้นตะว่าฉันเจ้าก็ไม่ไปไหนนั่งเทศนาธรรมบันทึกเสียงถ่ายลงแผ่นซีดี
ที่จะนำไปออกคลื่น96จันทร์การและรายการธรรมะก่อนนอนขึ้น 104.50 วัดไฟหิน3 ชั่วโมงเมื่อตะวันวานี้ฉันเข้าเมื่อตอนแล้วก็บ่ไปไหนอยู่วัดจนค่ำมืดและพักผ่อนตราบปัจจุบันประเดี๋ยวนี้24 ชั่วโมงนั้นผ่านไปเรามีชีวิตอยู่โยมก็มีชีวิตอยู่เรายังมีลมหายใจเข้าหายใจออกแต่ก็บ่ใช่ว่ามันจะจีรังยั่งยืนเมื่อมันเป็นเช่นนี้ก็จงมีสติและปัญญาบ่ควรตั้งอยู่ในความประมาทเน้อญาติโยมเน้อแต่ว่านี้ตอนบ่ายนั้นก็ได้ยินญาติโยมที่อยู่หน้ากุฏิบอกว่ามีแขกมาก็เลยออกไปนั่งพบปะกันบรรถวายทานสมทบในการทอดผ้ากฐินวันที่ 1 เดือนพฤศจิกายนพระพุทธศาสนาเนี่ยหรือพระพุทธศักราช 2568 เวลา 10 โมงที่วัดหนองตองคือชาณรงค์ปริกาพร้อมด้วยครอบครัวมีพ่อมีแม่มีลูกนอกจากนั้นก็ยังได้มีคุณโยมนอกจากชัยนรงค์ภรดาแล้วก็ยังมีกัลยาณมิตรกัลยาณธรรมคือคุณเชิดชัยคุณกัลยาทิพย์อุ่นพร้อมครอบครัวต่างก็ร่วมทำบุญ 1,000 กล่องบุญ 500 กล่องบุญสมทบในการทอดผ้ากฐินวัดหนองตองวันที่ 1 เดือนพฤศจิกายนที่จะถึงนี้ต้องขออนุโมทนาน้ำจิตน้ำใจของโยมเป็นอย่างมากแล้วก็ได้ได้จากันเกี่ยวกับเรื่องของศีลของธรรมเรื่องความปรารถนาเรื่องความปรารถนาของคนนี้ญาติโยมมันก็มีมาตั้งแต่ไหนแต่ใดบางครั้งเวลาทำบุญอุทานเอากระตั้งสัจจะวาจาขอให้เกิดนั้นเกิดนี้แก่ตัวแก่ตนเองขอได้พบขอได้ปะขอได้สมปรารถนาทุกสิ่งทุกอย่างพระเจ้าได้กล่าวไปหลายครั้งว่าความปรารถนานั้นมันจักสมจริงเมื่อเรามีจิตอันตั้งมั่นเป็นสัจจะโดยจิตเป็นสัจจะมักจะสมปรารถนาเหมือนมีครั้งหนึ่งในสมัยครั้งพุทธเจ้ามีพระชนมายุอยู่ความปรารถนาของพระเจ้าพิมพิสาร
พระเจ้าพิมพิสารนี่ญาติโยมได้ฟังธรรมะจากพระพุทธเจ้าก็ได้บรรลุโสดาบันพระองค์ท่านนั้นตั้งความปรารถนาไว้อยู่5 ประการถ้าจำว่าผิด 1. ขอข้าพเจ้าได้อภิเษกเป็นพระเจ้าแผ่นดินในแคว้นมคธนี้ความปรารถนาของพระเจ้าพิมพิสารก็ได้เป็นพระเจ้าแผ่นดินแท้ในแคว้นมคธแท้ 2. ขอต้านผู้เป็นพระอรหันต์ผู้รู้เองโดยชอบคือมาในแคว้นของข้าพเจ้าผู้ได้อภิเษกเป็นพระเจ้าแผ่นดินแล้วอันนี้ก็สมปรารถนาของพระเจ้าพิมพิสาร 3. ขอข้าพเจ้าได้เข้าไปนั่งใกล้พระอรหันต์นั้นในที่สุดพระเจ้าพิมพิสารก็สมปรารถนา 4. ขอพระอรหันต์นั้นแสดงธรรมแก่ข้าพเจ้าพระเจ้าพิมพิสารก็ได้รับฟังพระธรรมเทศนาจากพระอรหันต์ขอข้าพเจ้าพึงรู้ทั่วถึงธรรมของพระอรหันต์นั้นพระเจ้าพิมพิสารก็สมปรารถนาทุกสิ่งทุกอย่างญาติโยมเวลานั้นพระเจ้าพิมพิสารได้กราบทูลถึงที่มีจิตอันเป็นศรัทธามีสัจจะวาจามีความประสงค์ทูลแก่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าคือเรื่องมันมีว่าพระเจ้าพิมพิสารเนี่ยได้แสดงตนเป็นอุบาสกในครั้งนั้นได้อัญเชิญพุทธองค์เสด็จพร้อมหมู่ภิกษุสงฆ์ทั้งหลายมาเสวยอาหารที่พระราชนิเวศเมื่อเสด็จลุกจากที่ประทับถวายอภิวาทแล้วก็ประทักษิณเสด็จกลับฉะนั้นญาติโยมท่านผู้ฟังทั้งหลายความปรารถนาจะสมปรารถนาได้ดังที่ทุกเจ้าได้กล่าวว่าต้องมีสัจจะคือคนเราต้องมีสัจจะอยู่ในจิตในใจจะปรารถนาสิ่งใดสิ่งใดก็ตามมันจะไม่สำเร็จผลเหมือนญาติโยมบางท่านบางคนตั้งความปรารถนาว่าสาธุสาธุสาธุบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้กระทำกาลบัดนี้ขอข้าพเจ้าถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1กันเถอะแล้วข้าพเจ้าจะได้กลับมากินมาทานนะไอ้ตอนเนี้ยก็แสดงว่าโดยความที่มาทำนั้นอยากจะได้โภคทรัพย์สมบัติก็เกิดความโลภขึ้นถ้าถูกจะมาทำบุญอีกแต่ถ้ามันไม่ถูกล่ะ ก็ไม่มาข้ออย่างอธิษฐานอย่างยากนักที่จะสมปรารถนาถ้าข้าพเจ้ามีโอกาส
มีบุญวาสนาใดก็ตามวันข้างหน้ามีโอกาสข้าพเจ้าจักทำบุญจักรักษาศีลต่อไปอย่างนี้ที่จะพอจะแขวนน้อยอันนี้อย่าถูก6 ล้าน12 ล้านแล้วจะมาทาน มันเป็นคนละทางเพราะความปรารถนาเหล่านั้นประกอบด้วยกิเลสคือความอยากความโลภฉะนั้นญาติโยมเหมือนกัตมาภาพเคยปั่นโจกปั่นใจว่าขอญาติโยมจงมีอายุวันนะสุขะพละเหมือนกันทุกท่านทุกทนเนอะอายุนั้นจะยืนยาวจะมากจะน้อยมันอยู่ที่ตัวบุคคลย่อมต้องปฏิบัติคนที่มีอายุยืนนั้นคือคนมีศีลบ่ฆ่าบ่เบียดเบียนบ่ทรมานสัตว์เมื่อเราบ่ภาคชีวิตไปเอาเกิดมาก็มีอายุไปตามอายุไขของเราเพราะเอาบ่ได้ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตบ่ได้ฆ่าคนนั้นบ่ได้ฆ่าสิ่งนั้นแต่เอาฆ่าตัวกิเลสฆ่าตัณหาฆ่าความโลภความโกรธความหลงอีกประการหนึ่งต้องรักษาสุขภาพต้องรู้จักกินต้องรู้จักอยู่ถ้าอย่างนี้พอจะมีอายุตามปรารถนาได้และสำคัญมีสติว่าตั้งด้วยความประมาทฉะนั้นความปรารถนาเป็นสิ่งที่เราต้องการต้องมีสัจจะมีวรรณะผิวพรรณผ่องใสอิ่มเอิบวรรณะจะผ่องใสเพิ่นบอกว่าคนที่วรรณะบ่ผ่องใสนั้นเพราะเป็นคนมีจิตใจดำอำมหิตขี้โกรธขี้เกียจขี้อาฆาตพยาบาทมาตร้ายโยมลองสังเกตดูคนที่ขี้โกรธนั่นน่ะหน้ามันงามว่ะแปลงหน้าบุดหน้าบึ้งหน้าเอี่ยวหน้าย่นกัดเกลียวกัดกลางตั้งหูดังพึดโง่ปากไม่กับลูกปืนนั่นพัดงามอ่ะมันก็บ่งามฉะนั้นขี้โกรธขี้เกียจอาฆาตพยาบาทผิวพรรณวรรณะจะบดีประการสำคัญในด้านจิตใจนั้นต้องปล่อยวางปล่อยวางเอามีศีลมีธรรมมีพระรัตนตรัยอยู่ในจิตในใจบ่ยึดมั่นถือมั่นบ่มีอัตตาตัวตนบ่มีมานะความยื้อยิ่งทำใจให้สบายสบายใจใสสะอาดมีความสุขเมื่อใจสงบนิ่งมันก็เบิกบานมีความสุขจะต้องเศร้าหมองมีแต่ความผ่องแผ้วฉะนั้นวรรณะจะเปล่งปลั่งอยู่ที่ศีลธรรมระวังความโกรธสุขะขอมีความสุขก็อยู่ที่จิตใจของเราจึงสุขหรือทุกข์ระวังอารมณ์
ที่เกิดจากอายตนะตั้งตาหูจมูกลิ้นกายหูได้ยินเสียงตาหันรูปจมูกได้กลิ่นลิ้นได้รสกายได้สัมผัสร้อนเย็นหนาวนุ่มแข็งถ้าทั้ง4-5อย่างเนี่ยมากระทบกันเกิดเป็นอารมณ์ขึ้นมาทุกข์เป็นทุกข์ถ้าไม่ได้หันก็ทุกข์ได้หันก็ทุกข์ได้ยินก็ทุกข์ไม่ได้ยินก็ทุกข์ฉะนั้นญาติโยมความสุขเป็นสิ่งที่ปรารถนาสุขนอกกายสุขในใจนอกกายต้องมีโภคทรัพย์สมบัติปัจจัยต่างๆที่อยู่ที่อาศัยของอำนวยความสะดวกทุกชนิดสิ่งเหล่านี้จะเกิดมีได้ต้องอาศัยหลักธรรมะฉันทะวิริยะจิตตะวิมังสาแล้วอีกประการหนึ่งพละคือกำลังใจอาศัยศีลอาศัยธรรมอาศัยความปล่อยวางปล่อยวางฝึกจิตฝึกใจเข้มแข็งจนถึงจุดปล่อยวางปล่อยวางได้ถ้าปล่อยวางปล่อยวางพลังความชั่วจะเกิดถ้าเขาปล่อยวางปล่อยวางมีศีลมีธรรมพลังแห่งความดีจะบังเกิดจากการปฏิบัติความสุขภายนอกต้องดิ้นรนเสาะหารู้จักเก็บรักษารู้จักคบเพื่อนดีรู้จักจกจักจ่ายต้องเว้นทางอบายมุขบ่ดื่มบ่เมาบ่เล่นมีเพื่อนที่เป็นอันธพาลบ่ขี้คร้านญาติโยมท่านผู้ฟังนั่นคือพลังที่เราสร้างขึ้นจะมีความสุขภายนอกเกิดขึ้นบ่อยากภัยติฉินนินทาก็จงมีศีลมีธรรมอยู่ในจิตในใจมีแล้วก็ยังว่าก็ยังด่าก็อุเบกขาวางเฉยบ่ดีใจบ่เสียใจปล่อยวางปล่อยวางจิตเรามีพลังเป็นเกาะคุ้มกันทุกสิ่งทุกอย่างได้อันเนี้ยโยมทั้งหลายทุกอย่างจะสำเร็จผลได้อยู่ที่ตัวเฮาทุกคนขอฝากไว้แค่นี้วันนี้กินตรงงายแล้วจะไปที่วัดต้นเฮือดวัดสวนพระเจ้าเจหรือวัดเทพประสิทธิ์ตำบลบ้านแหวนหางดงเป็นตอดกฐินจะยกช่อฟ้าบนศาลาและตอนบ่ายจะขึ้นไปวัดโดยสุเทพอายุวันนะสุขะพละพบกันใหม่โอกาสหน้าเจริญพรสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชถ้าประกาศความเกรียงไกรอันไพศาลวีรกษัตริย์ผู้เก่งกล้าปรีชาชาญนำชาติผ่านพ้นทุกเข็ญคงเป็นไทยคือเอกองค์ภูวดลกรุงธนบุรีพระบารมีมหากษัตริย์นิรัตติสัยข้าพระพุทธเจ้าชาวตากภาคภูมิใจพระนามไทยองค์ราชันเป็นขวัญเมือง28 ธันวาคมอุดมฤกษ์พระเกียรติเกริกกำจรไกลให้ลือเรื่องวันตากสินมหาราชชาติรุ่งเรืองยังนับเนื่องสดุดีจนนิรันดร์ร้องลำนำรำฟ้อนก่อนกรีดกรายระรำร่ายบำบวงสู่สวงสวรรค์ประนดน้อมศิระอภิวันถวายองค์ทรงทันขวัญนคร
ขอดวงพระวิญญาณสรานสถิตเทพนิมิตสดุดีอดิศรขอทคุ้มครองไทยให้ถาวรประทานพรอวยให้ชาติไทยเจริญอันตัวพ่อชื่อว่าพระยาตากทนทุกข์ยากกู้ชาติพระศาสนาถวายแผ่นดินให้เป็นพุทธบูชาแด่ศาสนาสัมมณะพระพุทธโคดมให้ยืนยงคงท่วน 5,000 ปีสมณะพราหมณ์ชีปฏิบัติให้พอสมเจริญสมถะวิปัสสนาพ่อชื่นชมถวายบังคมรอยบาทพระศาสดาคิดถึงพ่ออยู่คู่กับเจ้าชาติของเราคงอยู่คู่พระศาสนาพระพุทธศาสนาอยู่ยงคู่องค์กษัตราพระศาสดาฝากไว้ให้คู่กันจังหวัดตากหรือเมืองตากตามประวัติที่ชาวบ้านเล่าสืบต่อกันมาแต่เดิมว่าเดิมเมืองตากตั้งอยู่แถบเนินเขาซึ่งปัจจุบันยังมีพระธาตุและแนวคันดินเหลืออยู่คือที่อำเภอบ้านตากอยู่ฝั่งตะวันตกของแม่น้ำปิงขึ้นไปทางเหนือเมืองตากปัจจุบันประมาณ20 กิโลเมตรต่อมาก็ได้ย้ายเมืองไปอยู่ทางใต้เกือบจะตรงกันข้ามกับเมืองตากปัจจุบันเพื่อเป็นปราการกั้นการรุกของพม่าที่เข้ามาทางแม่สอดหากเรื่องที่ชาวบ้านเล่ามาเป็นเรื่องจริงก็หมายความว่าเมืองตากในปลายอยุธยาตั้งอยู่เยื้องกับบ้านระแหงอันเป็นที่ตั้งของเมืองตากในปัจจุบันเหมือนเมืองฝาแฝดตากระแหงมีผู้บอกเล่าว่ามีการปลูกยาสูบมีการเลี้ยงหม่อนด้วยใบไหมส่งออกขายในรูปของไหมดิบและทอผ้ามีการปลูกฝ้ายและทอเป็นผ้าหลากสีมีสินค้ายาสูบงาช้างสีผึ้งรักและไม้ขอนสักจะเห็นได้ว่าตากระแหงจัดเป็นชุมทางการค้าที่สำคัญในแถบลุ่มแม่น้ำปิงไปจนถึงเมืองเพชรบูรณ์เมืองหล่มเมืองเลยฉะนั้นสินค้าป่าและผลิตภัณฑ์จากป่าอื่นๆจะส่งผ่านเมืองตากระแหงแล้วไปกรุงศรีอยุธยานอกจากนี้พ่อค้าจากตากระแหงยังนำเหล็กน้ำพีจากจังหวัดกำแพงเพชรลงไปยังกรุงศรีอยุธยาอีกด้วยเวลาที่ใครมาเที่ยวในเมืองตากเรามักจะแนะนำให้ไปสักการะศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชทุกครั้งไปเพราะคู่บ้านคู่เมืองตากมาช้านานและเป็นผู้ที่ชาวตากให้ความเคารพสักการะและคุณอาจตอบได้ว่าตั้งอยู่4 แยกถนนตากสินติดกับถนนมหาดไทยบำรุงใกล้สำนักงานการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยศาลนี้แต่เดิมอยู่บนวัดดอยข่อยเขาแก้วฝั่งตรงข้ามตัวเมืองต่อมาในปีพุทธศักราช 2490 ชาวเมืองตากเห็นว่าศาลนั้นไม่สมพระเกียรติจึงช่วยกันสร้างศาลใหม่พร้อมให้กรมศิลปากรหล่อพระบรมรูปสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชขนาดใหญ่กว่าพระองค์จริงเล็กน้อยในพระราชอิริยาบถที่ประทับอยู่บนพระราชอาสน์มีพระแสงดาบพาดอยู่บนพระเพลาที่ฐานพระบรมรูปมีคำจารึกว่าพระเจ้าตากสินกรุงธนบุรีทรงพระราชสมภพเมื่อ 2277 สวรรคต 2325 รวม 48 พรรษาสาระสำคัญของพระเจ้าตากมหาราชของแผ่นดินจะนำคุณผู้ฟังย้อนอดีตเพื่อศึกษาประวัติศาสตร์ของเมืองตากและพระราชประวัติของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเพื่อที่เราจะได้บอกกับทุกคนได้อย่างภาคภูมิใจว่าเรานี่แหละคือลูกพระเจ้าตากอย่างแท้จริงสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชทรงพระราชสมภพณวันอาทิตย์เดือน5ขึ้น15ค่ำปีขานจุลศักราช1096ซึ่งตรงกับวันที่17เมษายนพุทธศักราช2277ในรัชสมัยสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศแห่งกรุงศรีอยุธยาพระองค์ทรงถือกำเนิดจากครอบครัวสามัญชนในตระกูลแต้
บิดาเป็นชาวจีนชื่อนายไหหองเป็นนายอากรบ่อนเบี้ยผู้มีบรรดาศักดิ์ขุนพัฒน์มารดาเป็นไทยชื่อนางนกเอี้ยงพระเจ้าตากสินมหาราชเมื่อพระราชสมภพมีชื่อว่าสินเมื่อทรงพระราชสมภพนั้นทรงเป็นทารกชายที่มีรูปพรรณงดงามยิ่งนักดังปรากฏในสมุดไทยว่าโดยลักษณะกุมารนั้นเป็นจัตุรัสกายคืออธิบายว่าวัดตั้งแต่เท้าถึงศูนย์สะดือเป็นมัชฌิมกายได้ส่วนหนึ่งและวัดตั้งแต่ศูนย์อุระราวถันไปถึงปลายนิ้วมือข้างซ้ายเป็นส่วนหนึ่งข้างขวาเป็นส่วนหนึ่งทั้งสี่ส่วนนั้นยาวเสมอเท่ากันไม่ก้ำเกินที่สะดือนั้นเป็นหลุมลึกลงไปพอจุผลหมากลงได้ทั้งเปลือกผิดกับสามัญชนทั้งหลายจึงว่าเป็นลักษณะจัตุรัสกายคือรูปสิริกายเป็นส่วนสี่เหลี่ยมดุจดังพระพุทธลักษณะแห่งองค์สมเด็จพระสมณโคดมนั่นคือกฤษดาภินิหารแรกที่เกิดขึ้นเมื่อคราวทรงพระเยาว์ความผูกพันของพระเจ้าตากสินมหาราชกับเมืองตากระแหงนี้เริ่มจากที่พระองค์ทรงเข้ามารับราชการเป็นพระยาตากดังคำกล่าวที่ว่าพระยาตากก็เหมือนกับเจ้าเมืองอื่นๆที่ดีทั้งหลายเมื่อได้รับความไว้วางพระราชาฤทัยให้มาเป็นผู้ปกครองก็พยายามที่จะสนองพระเดชพระคุณเต็มความสามารถท่านรักเมืองตากและรักประชาชนชาวเมืองตากปรารถนาจะทำให้ทุกคนอยู่เย็นเป็นสุขและชาวเมืองตากก็เคารพรักท่านเช่นเดียวกันจิตใจของท่านคิดจะร่วมทุกข์ร่วมสุขร่วมเป็นร่วมตายกับชาวเมืองตากหากไม่มีสิ่งใดผันแปรเกิดขึ้นจนเมื่อพม่ายกทัพมาตีกรุงศรีอยุธยาพระยาตากก็ได้นำไพร่พลจากเมืองตากเข้าไปช่วยรบในกรุงศรีอยุธยาอันเป็นกำลังสำคัญให้แก่กรุงศรีอยุธยาพุทธศักราช 2308 พระยาตากได้เข้ามาช่วยราชการสงครามต่อสู้กับพม่าในกรุงศรีอยุธยาและได้เลื่อนตำแหน่งขึ้นเป็นพระยาวชิรปราการสำเร็จราชการเมืองกำแพงเพชรและยังไม่ทันได้ไปปกครองเมืองกำแพงเพชรก็เกิดศึกที่กรุงศรีอยุธยาแม้จะสู้รบอย่างเข้มแข็งกล้าหาญได้มีชัยชนะหลายต่อหลายครั้งก็ตามพระยาวชิรปราการก็เกิดความท้อแท้ใจเนื่องจากก่อนที่กรุงศรีอยุธยาจะเสียกรุงราว3 เดือนวันหนึ่งพม่ายกทัพมาประชิดกรุงพระยาวชิรปราการตัดสินใจเอาปืนใหญ่ยิงพม่าก่อนได้รับอนุญาตจากศาลาลูกขุนจึงถูกภาคทันเกือบต้องโทษและตระหนักว่ากรุงศรีอยุธยาคงพ่ายแพ้แก่พม่าเป็นแน่แท้เพราะกรุงศรีอยุธยาอ่อนแอเกินกำลังในเวลาพลบค่ำของวันที่3 มกราคมพุทธศักราช 2309 พระยาวชิรปราการได้นำกำลังคนทั้งไทยจีนประมาณ500 คนยกกำลังออกจากค่ายวัดพิชัยฝ่าวงล้อมพม่ามุ่งหน้าไปยังหัวเมืองฝั่งตะวันออกเพื่อรวบรวมไพร่พลและอาวุธยุทโธปกรณ์กลับมากอบกู้กรุงศรีอยุธยาเมื่อพระยาวชิรปราการตีฝ่าวงล้อมของพม่าออกจากกรุงศรีอยุธยาแล้วพม่าก็ติดตามมาทันที่บ้านโพสังหารพระยาวชิรปราการก็สู้รบและยึดศาสตราวุธไว้ได้เป็นจำนวนมากกิตติศักดิ์แห่งชัยชนะทำให้ราษฎรที่หลบซ่อนพม่าเริ่มอาสาขอเป็นพวก
ถึงเดือนเมษายน พุทธศักราช 2310 พม่าก็ตีกรุงศรีอยุธยาแตก ในขณะนั้นเจ้าตากยังตั้งมั่นอยู่ที่เมืองระยองและปราบปรามผู้ตั้งตนเป็นใหญ่ในแถบหัวเมืองชายฝั่งทะเลในเวลานั้นขุนรามหมื่นซ่องกรมการเมืองระยองได้หลบหนีไปเข้ากับพระยาจันทบุรีเจ้าเมืองจันทบุรีซึ่งยังไม่สวามิภักดิ์ต่อเจ้าตากและรวมกันวางแผนคิดจับกุมเจ้าตากโดยแต่งตั้งพระสงฆ์4 รูปไปเชิญให้เจ้าตากเข้าเมืองครั้งนั้นเจ้าตากรู้เท่าทันอุบายจึงตัดสินใจว่าจะต้องตีเมืองจันทบุรีให้ได้ด้วยน้ำใจอันเด็ดเดี่ยวจึงสั่งกองทัพว่าเราจะตีเมืองจันทบุรีในค่ำวันนี้เมื่อกองทัพหุงข้าวเย็นกินเสร็จแล้วทั้งนายไพร่ให้เทอาหารที่เหลือและต่อยหม้อเสียให้หมดหมายไปกินข้าวเช้าด้วยกันที่ในเมืองเอาพรุ่งนี้ถ้าตีเมืองไม่ได้ในค่ำวันนี้ก็จะได้ตายด้วยกันเสียหมดทีเดียวและความเด็ดเดี่ยวครั้งนี้กองทัพเจ้าตากบุกเข้าโจมตีเมืองจันทบุรีอย่างเข้มแข็งและสามารถยึดเมืองจันทบุรีได้อย่างง่ายดายในวันอาทิตย์เดือน7แรม3 ค่ำจุลศักราช1129ปีกุลนพศกเวลา3 ยามเศษตรงกับวันที่15เดือนมิถุนายนพุทธศักราช2310หลังจากเสียกรุงแล้ว2 เดือนปลายปีพุทธศักราช2310เจ้าตากได้ตีกรุงธนบุรีแตกและประหารชีวิตนายทองอินคนไทยที่พม่าแต่งตั้งให้เป็นผู้รักษาเมืองเป็นเหตุให้สุกี้พระนายกองแม่ทัพพม่าจึงส่งมองย่านายทัพรองคุมพลมาสกัดกองทัพเรือเจ้าตากที่พะเนียดรีพลไทยที่ถูกเกณฑ์มาไม่คิดจะสู้รบมองย่าจึงหนีกลับไปยังค่ายโพ3 ต้นเจ้าตากยกกองทัพติดตามไปตีค่ายพม่าสู้รบกันจนสุกี้พระนายกองตายในที่รบเมื่อมีผู้นำที่กล้าแกร่งและเฉลียวฉลาดเจ้าตากก็สามารถนำกองทัพเข้าขับไล่กองทัพพม่าออกไปจากแผ่นดินไทยได้ในเวลาเพียง7 เดือนนับตั้งแต่เสียกรุงแต่การสูญเสียครั้งนั้นทำให้กรุงศรีอยุธยาที่เคยงดงามโอฬารต้องพินาศสิ้นวัดวาอารามพระราชวังบ้านเรือนราษฎรถูกเพลิงเผาผลาญจนยากบูรณะเจ้าตากจึงเลือกเมืองธนบุรีเป็นราชธานีตั้งพระราชวังอยู่ระหว่างด้านใต้ของวัดอรุณราชวรารามกับด้านเหนือของวัดโมริยารามซึ่งปัจจุบันนี้เราเรียกกันว่าพระราชวังเดิมสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเสด็จสวรรคตเมื่อวันที่6 เมษายน พุทธศักราช 2325 พระชนพรรษาได้ 48 พรรษาทรงเป็นพระมหากษัตริย์พระองค์เดียวในประวัติศาสตร์สมัยธนบุรี
และเพื่อเป็นการรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงคุณูปการต่อประเทศชาติจึงได้มีการประกอบพิธีสักการะพระราชานุสาวรีย์ในวันที่ 28 ธันวาคมของทุกปีสืบมาตั้งแต่พุทธศักราช 2497 โดยยึดเอาวันที่พระเจ้าตากสินปราบดาพิเศษกเป็นพระมหากษัตริย์แต่ครั้ง 28 ธันวาคม 2311และเมื่อวันที่ 27 ตุลาคม พุทธศักราช 2524 คณะรัฐมนตรีได้พิจารณาลงมติให้ใช้พระราชสมัญญานามว่าสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชต้นปีพุทธศักราช 2317เมื่อเสร็จศึกปราบปรามพม่าที่เชียงใหม่ระหว่างทางเสด็จกลับพระนครได้เสด็จไปยังพระตำหนักเมืองตากขณะที่หยุดพักทัพอยู่ณหาดทรายบ้านตากพระองค์เสด็จประทับเรือพระที่นั่งล่องไปตามลำน้ำเรือพระที่นั่งกระทบต่อไม้ล่มลงจึงเสด็จมาด้วยเชิญห่อพระภูษาชิ้นหนึ่งแห้งเป็นปกติอยู่น่าอัศจรรย์นักการเสด็จไปเมืองตากของพระองค์ยังมีเรื่องราวตำนานเกี่ยวกับอุทยานแห่งชาติลานสางว่าเมื่อทรงพักทัพอยู่ที่บ้านระแหงเมืองตากขณะนี้ท่านกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียง FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์อุษายังเห็นพระเมตตาอยู่ทุกแห่งหนน้ำพระทัยฉโลมใจคนทั่วพื้นแผ่นดินยังอบอุ่นรอยยิ้มพระพักตร์ยังส่องแสงในดวงใจไทยไม่ลืมเสียงสายลมแผ่วเบาเหมือนเอ่ยคำปลอบว่าพระองค์ยังอยู่ใกล้ขอกราบแทบบาทด้วยรักนิรันดร์น้ำตาหลั่งพลันจากใจคนไทยแม้เสด็จสู่ฟ้าไกลแต่พระหฤทัยอยู่ในแผ่นดินนี้สวนดอกไม้ยังบานดังวันเก่าหมอตัวในคอมันตายไปแล้วไม่ใช่มีแต่ผู้เมื่อมีแต่ผู้กระทำหรือว่าผู้รู้จิตเป็นผู้รู้จิตที่มอบให้ธรรมชาติหมดแล้วแล้วก็จิตนั้นเปลี่ยนเป็นจิตผู้รู้นั่นคือจิตพุทโธจิตพุทโธแต่นั้นพุทโธที่พุทโธอ่านว่าพระพุทธเจ้า
ไม่ค่อยถูกต้องปฏิบัติยากอ่านว่าพระพุทธเจ้าพุทโธไม่จำกัดผู้หนึ่งผู้ใดที่ไหนแต่พระพุทธเจ้าที่เราเรียกว่าสัมมาสัมพุทโธพระองค์รู้ก่อนใครๆหมดพระองค์รู้โดยชอบรู้โดยชอบสัมมาคือรู้โดยถูกต้องฉะนั้นคำว่าพุทโธที่องค์เป็นองค์พระพุทธเจ้านี่มันจะตกไปเพราะพระพุทธเจ้าเองพระองค์ก็ไม่ยอมรับพระองค์ก็ไม่ยอมรับเมื่อมีคนไปเจาะจงถามว่าท่านเป็นอะไรท่านเป็นพระพุทธเจ้าหรือบอกว่าเราไม่ได้เป็นท่านเป็นเทพหรือเราไม่ได้เป็นท่านเป็นพรหมหรือเราไม่ได้เป็นท่านเป็นเทวดาหรือเราไม่ได้เป็นท่านเป็นคนทันหรือเราไม่ได้เป็นนั่นคือจิตที่ว่างจากคำว่ามีว่าเป็นไม่เป็นอะไรแต่ว่าจิตตัวนั้นเป็นผู้รู้จิตตัวนั้นเป็นผู้รู้คือจิตพุทโธที่อยู่ในจิตของพระองค์ทีนี้แล้วพวกเราถ้าไปกราบทีหนึ่งขึ้นอรหังสัมมาสัมพุทโธเนี่ยต้องมีอรหังกำกับเห็นไหมอรหังสัมมาสัมพุทโธอรหังแต่ว่าเว้นพระพุทธเจ้าก็คือผู้เว้นผู้เว้นทุกสิ่งทุกอย่างเว้นตัวกูของกูหมดไม่มีอะไรเหลือต้องเว้นหมดต้องเว้นหมดยันพุทโธคือผู้รู้มันเป็นศัพท์สากลใครก็ได้ที่ปฏิบัติด้วยการมอบจิตให้ธรรมชาติโดยเด็ดขาดคือเมื่อมอบจิตแล้วเพราะจิตเป็นหัวขบวนเหมือนรถไฟเมื่อหัวขบวนไปถูกทางก็ถูกหมดถ้าหัวขบวนตกรางมันก็ตกกันเป็นแถวก็เสียหายกันไปมันอยู่ที่หัวขบวนฉะนั้นหัวขบวนก็คือจิตที่มอบให้ธรรมชาติแล้วเป็นจิตพุทโธของใครก็ได้จิตนั้นเป็นจิตพุทโธทีนี้จิตพุทโธเป็นจิตที่เต็มด้วยสติปัญญาพุทโธแปลว่าผู้รู้ทีนี้จิตพุทโธคือจิตผู้รู้จิตที่มอบให้ธรรมชาติแล้วเป็นจิตผู้รู้เมื่อเป็นจิตผู้รู้รู้อะไรรู้อะไรหนึ่งถ้าเราไปดูในอานาปานสติข้อสุดท้ายเลยข้อสุดท้ายว่าอนิจจานุปัสสีเห็นความไม่เที่ยงอยู่เป็นประจำวิราคานุปัสสีหรือนิพพิทานุปัสสีเห็นความจางคลายอยู่เป็นประจำนิโรธานุปัสสีเห็นความดับอยู่เป็นประจำปฏินิสสคานุปัสสีเห็นความสลัดคืนอยู่เป็นประจำจิตที่มอบให้ธรรมชาติแล้วเป็นจิตตัวรู้เป็นจิตที่มีสติสัมปชัญญะสมบูรณ์ยิ่งขึ้นตัวรู้นั้นก็คือรู้อะไรรู้ธรรมรู้ว่าสิ่งทั้งปวงเป็นอนิจจาหรืออนิจจังคือไม่เที่ยงสิ่งทั้งปวงอนิจจานุปัสสีเห็นสิ่งทั้งปวงเป็นอนิจจังพอพูดว่าสิ่งทั้งปวงมันกินความอีกแล้วตาก็สิ่งทั้งปวงรูปที่ตาเห็นก็สิ่งทั้งปวงวิญญาณทางตาหูจมูกลิ้นกายใจก็คือสิ่งทั้งปวงผัสสะคือการกระทบทางตาหูจมูกลิ้นกายใจก็คือสิ่งทั้งปวงเวทนาก็คือสิ่งทั้งปวงเห็นสิ่งทั้งปวงไม่เที่ยงอยู่เป็นประจำเห็นทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจเห็นรูปได้ยินเสียงดมกลิ่นลิ้มรสสัมผัสธรรมารมณ์
วิญญาณทั้งหกปัสสะทั้งหกเวทนาทั้งหกนั่นคือสิ่งทั้งปวงเห็นสิ่งทั้งปวงไม่เที่ยงเห็นสิ่งทั้งปวงไม่เที่ยงเมื่อเห็นไม่เที่ยงไปข้อที่สองเกิดความจางคลายทำไมจึงเกิดความจางคลายเพราะเมื่อก่อนเราเห็นว่าเที่ยงทุกอย่างมันเที่ยงทุกอย่างมันถาวรทุกอย่างมันอยู่นิ่งๆทุกอย่างมันไม่เคลื่อนไหวแต่พอมาเห็นว่ามันไม่เที่ยงแม้แต่เทวดาที่ไปเกิดบนสวรรค์ยังไม่เห็นเลยความไม่เที่ยงแต่ก็ทำความดีมากเขาก็ไปเกิดเป็นเทวดาเมื่อไปเกิดเป็นเทวดาตอนแรกก็มีดอกไม้ที่เป็นดอกบัวหรืออะไรผุดขึ้นมาเทวดาเหล่านั้นก็รู้ว่านี่จะมีเทวดาเกิดใหม่ขึ้นอีกองค์หนึ่งแล้วก็เกิดเทวดาขึ้นมาเมื่อเกิดเทวดาขึ้นมาเที่ยงที่ไหนเทวดานั้นก็ไม่เที่ยงถึงเวลาดอกไม้นั้นเหี่ยวเทวดาก็จิตก็เหี่ยวแห้งไปด้วยเพราะรู้ว่าตัวเองนี่จะต้องลงไปจุติถ้าทำชั่วก็ตกนรกถ้าทำดีก็ดีไปหรือไปเกิดเมืองมนุษย์แม้แต่เทวดาเองก็ยังไม่เที่ยงแล้วเราทำบุญให้ทานทำภาวนาเพื่อที่จะไปเกิดเป็นเทวดานี่เสียเวลาโยมไปเป็นเทวดาอยู่อีกมันเสียเวลาเพราะในเมืองเทวดานั้นไม่มีใครก็สอนเรื่องอนิจจังอนัตตาสุญญตาเรื่องนิพพานไม่มีใครก็สอนแต่ในเมืองมนุษย์นี่มีหาให้เจอเลยมันจะมีฉะนั้นเห็นอนิจจานุปัสสีเห็นวิราคานุปัสสีจิตที่มอบคืนให้ธรรมชาติแล้วทำไมจึงมันเห็นยากทำไมจึงเห็นยากเหลือเกินก็เพราะว่าจิตนั้นมันเป็นกูอยู่เอาจิตมาเป็นตัวกูอยู่เอาจิตมาเป็นตัวกูเอาร่างกายมาเป็นของกูมันก็จะไม่เห็นอนิจจานุปัสสีนั่นคือเป็นธรรมเรียกว่าธรรมชาติเห็นธรรมชาติอันนี้จิตที่มอบให้ธรรมชาติแล้วมันเข้าเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับธรรมชาติแล้วเมื่อจิตนั้นเข้าเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับธรรมชาติมันก็เลยเห็นธรรมชาติทั้งปวงเห็นธรรมชาติทั้งปวงวันที่บอกให้ฟังนี่ธรรมชาติทั้งปวงเป็นอนิจจังไม่เที่ยงเป็นทุกขังข้าไปยึดถือเอามาเป็นตัวกูของกูไม่ได้เป็นอนัตตาธรรมชาตินั้นเป็นอนัตตาเป็นสุญญตาธรรมชาตินั้นว่างจากตัวตนเห็นธรรมชาติว่างจากตัวตนนี่เห็นเป็นธรรมชาติเป็นธรรมชาติธรรมชาติจนเห็นธรรมชาติดับว่างสงบแล้วก็เป็นนิพพานคือเย็นนั่นเห็นจนถึงที่สุดคือจิตที่เป็นธรรมชาตินั่นแหละจิตที่เป็นธรรมชาติเห็นอนิจจานุปัสสีเห็นวิราคานุปัสสีเกิดความเบื่อหน่ายเกิดความจางคลายเรียกว่าวิราคานุปัสสีเห็นนิโรธานุปัสสีนี่จิตเห็นนะแต่จิตนั้นไม่ใช่จิตโง่นะคือเมื่อก่อนนะจิตโง่เพราะไปโกงจิตที่เป็นธรรมชาติเอามาเป็นจิตกู้มันก็เลยเป็นจิตโง่แต่พอมอบให้ธรรมชาติเสียจิตนั้นก็กลายเป็นจิตฉลาดเห็นอนิจจานุปัสสีเห็นวิราคานุปัสสีจิตฉลาดตัวนั้นแต่ก็เห็นนิโรธานุปัสสีคือเห็นเป็นปกติเห็นเป็นปกติเห็นเป็นความจริงเห็นเป็นความจริงหมดเมื่อก่อนเห็นปลอมเห็นหลอกเห็นโง่เพราะไปเอาจิตมาเป็นตัวกูจิตนั้นมันก็เลยเป็นจิตโง่
แต่พอมอบให้เจ้าของคือธรรมชาติเมื่อไหร่จิตนั้นกลับคืนสู่เจ้าของเดิมคือธรรมชาติเสร็จแล้วก็จะต้องปฏินิสสคานุปัสสีสลัดคืนทั้งจิตสลัดคืนทั้งจิตนะจิตตัวรู้นั่นแหละสลัดคืนทั้งจิตสลัดคืนทั้งสิ่งที่จิตนั้นรู้ก็คืออนิจจานุปัสสีวิราคานุปัสสีนิโรธานุปัสสีปฏินิสสคานุปัสสีสลัดคืนทั้งจิตสลัดคืนทั้งสิ่งที่จิตนั้นเข้าไปรู้นี่แหละมันจึงเป็นธรรมชาติหมดเป็นธรรมชาติที่เกิดพุทโธสมบูรณ์ใครที่ปฏิบัติถึงนี้พุทโธคือตัวรู้นั่นสมบูรณ์พระพุทธเจ้าก็สมบูรณ์เป็นสัมมาสัมพุทโธพระปัญญาคุณสมบูรณ์ทีนี้ปัญญาตัวนั้นเป็นปัญญาที่บริสุทธิ์เพราะเห็นจิตเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาจิตดับจิตว่างจิตสงบจิตเย็นแล้วก็เห็นตาหูจมูกลิ้นกายใจรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์วิญญาณทางตาทางหูทางจมูกลิ้นกายใจปัจจัยการกระทบทางตาหูจมูกลิ้นกายใจเวทนาที่เป็นสุขก็ดีเป็นทุกข์ก็ดีไม่ใช่สุขไม่ใช่ทุกข์ก็ดีเป็นอนิจจังเป็นอนัตตาเป็นสุญญตาว่างจากตัวตนเห็นเสร็จแล้วก็ดับจิตดับจิตว่างจิตสงบจิตเย็นเป็นนิพพานคืนทั้งตัวรู้คืนทั้งสิ่งที่จิตนั้นก็ไปรู้เรียกว่าทั้งผู้รู้ทั้งสิ่งที่ถูกรู้คืนหมดถ้ารู้แล้วไม่คืนรู้นั้นก็ยังไม่บริสุทธิ์ตัวพุทโธนั้นก็ยังไม่บริสุทธิ์มันต้องบริสุทธิ์ที่คุณเกิดก็เพราะว่าเกิดสติปัญญาดอกบัวบานเหมือนกับว่าดอกบัวบานเมื่อเกิดสติปัญญาขึ้นมาสติปัญญานั้นเป็นสติปัญญาที่บริสุทธิ์เราเรียกว่าบริสุทธิ์ที่คุณเกิดปัญญาที่บริสุทธิ์ขึ้นมาคือจิตบริสุทธิ์ปัญญาบริสุทธิ์เสร็จแล้วอายตนะภายในก็บริสุทธิ์หมดอายตนะภายนอกก็บริสุทธิ์หมดวิญญาณปัจจเวทนาก็บริสุทธิ์หมดเป็นธรรมชาติที่บริสุทธิ์เป็นธรรมชาติที่บริสุทธิ์เมื่อบริสุทธิ์แล้วเป็นยังไงก็อยากที่จะช่วยเหลือผู้อื่นไม่ใช่อยากด้วยกิเลสตัณหาพอโยมฟังว่าอยากไอ้กิเลสตัณหามันก็อยากแต่ว่าถ้าอยากด้วยอำนาจอะไรอยากด้วยอำนาจกิเลสตัณหานั่นคืออยากของคนที่ยังมีจิตแต่ถ้าอยากจะช่วยเหลือด้วยสติปัญญานั้นเรียกว่าเมตตานั่นเรียกว่าพระเมตตาคุณพระอรหันต์ก็เรียกว่าเมตตามีความเมตตาต่อเพื่อนมนุษย์ต้องการที่จะช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ฉะนั้นความต้องการสองอย่างนี้ไม่เหมือนกันต้องการด้วยอำนาจกิเลสตัณหามันก็ทำไปเพราะจิตเป็นกูเพราะเอาจิตมาเป็นตัวกูมันก็เลยทำอะไรพูดอะไรคิดอะไรทำด้วยอำนาจกิเลสตัณหามันผลักดันทางกายก็ดีทางวาจาก็ดีทางจิตเองก็ดีเพราะจิตนั้นยังไม่ถูกมอบคืนจิตนั้นก็ไปโกงเข้ามาโกงใครโกงธรรมชาติเอามาเป็นตัวกูเอามาเป็นของกูเมื่อเอาจิตนั้นมาเป็นตัวกูเอามาเป็นของกูสิ่งที่ตามมาก็คือความทุกข์
เมื่อทำอะไรก็ทำด้วยอำนาจกิเลสตัณหาเข้าไปผลักดันจะพูดอะไรก็โดยอำนาจกิเลสตัณหาเข้าไปผลักดันยังไม่ได้เป็นทุกข์แล้วเพียงแต่คิดก็เป็นทุกข์แล้วกำลังทำอยู่เป็นทุกข์แล้วทำเสร็จแล้วได้มาแล้วเอามากองอยู่ข้างหน้าแล้วอยู่ที่บ้านแล้วอยู่ในธนาคารแล้วเป็นทุกข์ได้มาแล้วก็เป็นทุกข์ยังไม่ได้มันก็เป็นทุกข์กำลังทำอยู่ก็เป็นทุกข์นั่นด้วยอำนาจจิตที่ไม่ได้คืนให้ธรรมชาติด้วยอำนาจจิตที่เป็นกูเนี่ยเราจะเห็นว่าทางโลกเรียนจบปริญญาเป็นด็อกเตอร์เป็นอะไรสูงถึงที่สุดมันก็ยังไม่พ้นจากความทุกข์เพราะทำอะไรด้วยอำนาจของกิเลสตัณหาอยู่นั่นแหละตราบใดที่เอาจิตมาเป็นตัวกูเอาจิตมาเป็นของกูแล้วก็ไม่รู้จักธรรมชาตินี่เราจะเห็นว่าทำไมโลกนี้มันจึงเดือดร้อนอย่างนี้ก็เพราะจิตกูนี่แหละที่มันเดือดร้อนวัตถุดิบในโลกมีเท่าไหร่ไปขุดไปเอามาหมดใครเดือดร้อนทีนี้นี่เพราะจิตโง่นั่นแหละเพราะจิตโง่นั่นแหละทำให้เดือดร้อนเมื่อไปเอามาไม่ว่าอยู่ในน้ำอยู่บนดินอยู่ในภูเขาไปขุดไปเอามาหมดนั่นคือเราโกงธรรมชาติเลยไม่สมดุลทีนี้เมื่อเอามาประกอบเช่นว่าเอามาประกอบเป็นรถยนต์มีก็ได้ไม่มีก็ได้รถยนต์คนสมัยโบราณไม่มีรถยนต์ก็อยู่กันสบายแต่เมื่อเรามีรถยนต์ขึ้นมาแล้วเราจะต้องทำให้ถูกต้องเราจะต้องไม่ผลาญไม่ใช่ผลาญทรัพยากรธรรมชาติจนหมดจนไม่มีอะไรเหลือแล้วเมื่อมีรถยนต์แล้วมันก็ต้องมีน้ำมันก็เลยไปขุดน้ำมันอีกขุดจนหมดจนใต้ดินจนในทะเลจนมหาสมุทรเป็นโพรงหมดแล้วอะไรมันจะเกิดขึ้นกับโลกนี้ไม่ใช่ด้วยอำนาจกิเลสตัณหาที่จิตมันโง่อย่าคิดว่าเรียนเป็นด็อกเตอร์เป็นอะไรศาสตราจารย์อะไรก็ตามใจถ้าเอาจิตนั้นมาเป็นตัวกูของกูมันก็ยังโง่แล้วก็ยังมีความทุกข์ทุกข์เฉพาะตัวเองไม่พอทำให้เพื่อนมนุษย์ที่อยู่ในโลกนี้มีความทุกข์ด้วยเขาเรียนแต่ภายนอกเขารู้แต่ภายนอกต้องการความสะดวกสบายต้องการที่จะป้อนสุขเวทนาให้ตาหูจมูกลิ้นกายใจนั่นคือด้วยอำนาจแห่งจิตโง่จิตหลงว่าจิตนี่เป็นกูเป็นตัวกูเป็นของกูเมื่อจิตเป็นตัวกูเป็นของกูแล้วมันก็ไปกันเป็นแถวอายตนะหรือว่าที่ตามศัพท์ตามกระบวนการของปฏิจจสมุปบาทเมื่อจิตเป็นกูสังขารคือใจก็เป็นของกูจิตสักแต่ว่ารู้นะเพียงแต่ว่ารู้พุทโธผู้รู้แต่ถ้าไม่รู้ก็มีอวิชชาทีนี้สังขารนั่นคือใจกายสังขารวจีสังขารมโนสังขารใจคิดกายทำวาจาพูดนั่นคือสังขารทีนี้เมื่อกระบวนการจิตเป็นกูแล้วสังขารทั้งสามก็เป็นกูเป็นของกูวิญญาณตัวความรู้สึกทางตาหูจมูกลิ้นกายใจก็เป็นกูไปหมดเลยความรู้สึกนั้นก็เป็นกูเป็นของกูไปหมดเลยนามรูปกายกับใจก็เลยเต็มที่จนกูเป็นของกู
ทีนี้พอเกิดอายตนะขึ้นมาอายตนะคือตาหูจมูกลิ้นกายใจนี่เราอยากคิดว่ามันเกิดอยู่ตลอดเวลามันเกิดเมื่อมันทำหน้าที่ตาเกิดก็คือตาทำหน้าที่ดูรูปพอตานั้นดูรูปเสร็จแล้วตานั้นก็กลับลงไปเป็นธาตุเหมือนเดิมเพราะมันเป็นธาตุไม่ใช่มันเป็นตาอยู่ตลอดเวลาฉะนั้นในกระบวนการอายตนะทั้งหกที่ว่าตาเกิดตาดับตาเกิดตาดับนั่นคือดับตามธรรมชาติแต่ถ้าหากว่าดับโดยที่เราเอาธรรมะเข้าไปดับก็คือการเข้าไม่เข้าไปยึดมั่นถือมั่นเพราะจิตดับก่อนเมื่อจิตดับตาก็ไม่ใช่เรามันเกิดดับตามธรรมชาติแล้วก็เข้าไปดับอีกทีหนึ่งตานี่ไม่ใช่เราเป็นธรรมชาติเป็นอนิจจังเป็นอนัตตาเป็นสุญญตาว่างจากตัวตนตามันจึงจะดับถึงมันเห็นอยู่มันก็ดับมันได้ยินหูได้ยินอยู่มันก็ดับมันเกิดมันดับตามธรรมชาติเกิดดับตามธรรมชาติอย่างหนึ่งมันเกิดดับที่เราเข้าไปรู้ไปเห็นมันให้เราเอาสติปัญญานี่ไปดับว่ามันไม่ใช่ตัวกูมันไม่ใช่ของกูไม่ใช่ตากูไม่ใช่กูเห็นไม่ใช่หูกูได้ยินมันไม่ใช่ตากูมันไม่ใช่หูกูเป็นธรรมชาติที่มันเกิดดับมันเองตามธรรมชาติเมื่อไรที่เราเข้าไปยึดถือว่าตาเป็นกูเข้าไปยึดถือว่าหูเป็นกูจมูกลิ้นกายใจเป็นกูเกิดแล้วนั่นแหละคือมันเกิดแล้วมันดับแล้วความทุกข์นั้นก็ยังค้างอยู่นี่ทีนี้ตามปกติมันดับแล้วมันไปเป็นตัวเดิมคือมันไปเป็นธาตุมันไปเป็นธาตุเดิมนั่นแหละเป็นธาตุเดิมนี่ถ้าเป็นธาตุเดิมธาตุดับธาตุว่างธาตุสงบธาตุเย็นตาก็เป็นอนิจจังอนัตตาเป็นพอเป็นอนัตตาแล้วก็เราก็เลยเอาจิตที่เป็นพุทโธนั่นแหละตาเป็นอนิจจังเป็นอนัตตาจิตนั้นตานั้นดับแล้วก็ตานั้นว่างเป็นธรรมชาติตานั้นสงบตานั้นเย็นเพราะไม่เข้าไปยึดถือมันจะดับจะว่างมันสงบจะเย็นดับว่างสงบเย็นเพราะจิตตัวรู้ตัวพุทโธนั่นแหละเห็นว่าตาก็เป็นอนิจจังเป็นอนัตตาไม่เข้าไปยึดถือตานั้นก็ดับทันทีไม่ใช่รอให้มันดับเองมันเป็นเรื่องของธรรมชาติแต่นี้เราเข้าไปดับด้วยสติปัญญาคือพุทโธตัวรู้ตัวนั้นฉะนั้นตาดับเมื่อตาดับแต่ตานั้นเห็นว่าตาเป็นอนิจจังเป็นอนัตตาแต่ตานั้นก็เป็นสุญญตาว่างจากตัวตนตานั้นว่างจากตัวตนไม่ถูกยึดถือตานั้นก็สงบทีนี้ตานั้นมันก็เย็นนั่นเย็นที่ตาแต่เย็นที่ตามันก็เย็นมาจากนู่นเย็นมาจากจิตเย็นมาจากจิตนี่ในเรื่องของทางหูเรื่องของทางจมูกลิ้นกายใจมันก็อยู่ในทำนองเดียวกันทั้งหมดนั่นแหละฉะนั้นไอ้วงจรที่ว่าดับว่างสงบเย็นมันต้องตัวต้นดับก่อนก็คือจิตดับก็เพราะว่าคืนจิตนั้นให้ธรรมชาติคืนให้ธรรมชาติและจิตนั้นก็ว่างจากตัวกูก็เพราะเห็นจิตที่จิตได้ดับเพราะเห็นจิตว่าจิตนี้เป็นอนิจจังผ่านไม่ได้นะตัวนี้ผ่านไม่ได้นะเราจะคืนจิตให้ธรรมชาตินี่ต้องผ่านว่าจิตเป็นอนิจจังเป็นอนัตตาเห็นจิตว่าเป็นอนิจจังเป็นอนัตตาก่อน
พอเห็นจิตว่าเป็นอนิจจังเป็นอนัตตาไม่ใช่เราไม่ใช่เป็นอัตตาคือไม่มีตัวตนแค่จิตนั้นเป็นยังไงจิตนั้นก็ดับทีนี้ถ้าเห็นอย่างนั้นถ้าปัญญาเห็นอย่างนั้นจิตนั้นก็ดับพอจิตดับจิตว่างทีนี้ว่างจากตัวกูของกูพอว่างจากตัวกูของกูแล้วมันก็สงบมันสงบตามธรรมชาติของมันแล้วมันก็เย็นสงบแล้วก็เย็นนี่จิตก่อนต้องมาที่จิตก่อนนี่ถ้าเรายังทำไม่ถึงจิตเพราะมองไม่เห็นปัญญายังไม่พอไต่เต้าไปจากตาหูนี่แหละก็ได้เหมือนกันไต่เต้าจากตาหูไปให้จนไปถึงจิตถ้าจิตดับแล้วอวิชชามันจะอยู่กับใครอวิชชาคือตัวโง่นั้นก็อยู่ไม่ได้ถ้าดับถึงที่สุดถ้าจิตนั้นดับถึงที่สุดดับทั้งตัวจิตเองดับทั้งสิ่งที่จิตเข้าไปรู้เพราะว่าหมวดจิตในอานาปานสติหมวดจิตต้องปล่อยจิตให้ธรรมชาติที่ตรงนั้นนี่ถ้าหากว่าในสติปัฏฐานสี่มีสติเห็นจิตในจิตว่าจิตนี้ไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขาแค่นั้นไม่พอต้องว่าเห็นจิตว่าจิตนี้ก็ไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคลตัวตนเราเขาจิตนั้นเป็นอนิจจังเป็นอนัตตาจิตดับพอเป็นอนิจจังเป็นอนัตตาเลยก็จะเป็นสุญญตาทีนี้จิตว่างพอเป็นสุญญตาแล้วต่อไปจิตนั้นก็สันติจิตนั้นก็นิพพานเนี่ยมันอยู่ที่จิตนิพพานมันก็อยู่ที่จิตนั่นแหละมันไม่ได้อยู่ที่ไหนแต่ว่าเนี่ยที่เกี่ยวเนื่องกันอยู่ก็คืออายตนะภายในอายตนะภายนอกผัสสะเวทนามันเกี่ยวเนื่องกันหมดเกี่ยวเนื่องทั้งทางสังขารด้วยวิญญาณด้วยนามรูปด้วยมันก็เป็นเปราะเนี่ยมันเกี่ยวเนื่องกันหมดฉะนั้นปฏิจจสมุปบาทนอกจากจำแล้วจะต้องช่ำชองในเรื่องของความเข้าใจเมื่อเข้าใจแล้วต้องปฏิบัติให้ลึกเข้าไปให้ลึกเข้าไปแล้วมันก็จะเห็นแจ้งทุกแง่ทุกมุมในปฏิจจสมุปบาทที่เป็น12 ตอนเหล่านั้นต้องจำให้ได้นี่พุทธบริษัทคนไหนถ้าไม่จำก็อย่ามาโทษว่าอาตมาพูดลึกเพราะว่าตัวเองไม่จำเมื่อไม่จำเลยจะไปรู้จักจิตได้อย่างไรต้องจำนี่สูตรนี้สูตรของพระพุทธเจ้าไม่ใช่ของอาตมาสูตรของพระพุทธเจ้าฉะนั้นในเรื่องของการดับธาตุดับอายตนะดับขันธ์ห้าแล้วก็ดับจิตที่เป็นตัวกูของกูนั่นคือปฏิจจสมุปบาทดับธาตุดับอย่างบ้านนอกเมืองของอาตมานี่คือพัทลุงนี่หรือแถวสงขลาแถวนี้แหละเผาศพเสร็จทำยังไงทีนี้ดับธาตุก็เรียกว่าดับธาตุเพราะไฟมันยังอุ่นๆอยู่มันยังร้อนอยู่บางทีก็ฐานไฟยังลุกแดงอยู่แต่ว่าก็จะเก็บกระดูกแล้วแต่มันยังไงทีนี้ต้องดับธาตุอะไรดับธาตุไฟไม่อย่างนั้นเก็บกระดูกไม่ได้ก็เรียกว่าดับธาตุเสร็จแล้วเอาให้สัปเหร่อทำเป็นรูปคนหันหัวไปทางทิศตะวันตกทำไมต้องหันไปทางทิศตะวันตกพระพุทธเจ้าอยู่ทางโน้นอยู่ทางทิศตะวันตกทีนี้ก็เก็บก็เรียกว่าเก็บอัฐิธาตุก็คือมันเป็นธาตุนั่นแหละทั้งหมดมันเป็นธาตุ
เมื่อก่อนมันสมบูรณ์เป็นรูปเป็นร่างเป็นหน้าเป็นตาเป็นคนเป็นสัตว์พอเสร็จแล้วธาตุนั้นก็กลับสู่ที่เดิมธาตุดินก็ไปสู่ดินธาตุน้ำก็ไปสู่น้ำธาตุลมก็ไปสู่ลมธาตุไฟก็ไปสู่ไฟแต่ว่ามันมีข้อที่ว่าเราจะต้องดับเสียก่อนไม่ใช่ให้เขาไปดับธาตุเวลาตายแล้วดับเสียก่อนตอนที่เป็นอยู่คนฉลาดต้องดับก่อนดับธาตุอะไรดินน้ำลมไฟที่นั่งกันอยู่ที่ตรงนี้ที่เดินที่ทำอะไรกันอยู่นั่นแหละที่ขวักไขว่กันไปหมดดับธาตุว่านี่ทั้งหมดนี้ดินน้ำลมไฟนี่ไม่ใช่กูแต่ว่าต้องดับธาตุจิตก่อนถ้าจิตนั้นยังเห็นว่านี่ร่างกายของกูนี่ผมขนเล็บฟันหนังเป็นกูเป็นของกูมันไม่ดับธาตุนั้นมันไม่ดับทีนี้ถ้าเราดับเสียก่อนว่าธาตุดินน้ำลมไฟที่อยู่ที่ร่างกายนี้เป็นอนิจจังเป็นอนัตตาเห็นว่ามันไหลเรื่อยเห็นว่ามันไม่ใช่ตัวตนมันก็ดับทีนี้มันก็ดับพอดับแล้วมันก็ว่างจากตัวกูสุญญตาธาตุมันก็เกิดสุญญตาธาตุขึ้นมาคือธาตุว่างจากจิตกูเมื่อจิตกูว่างร่างกายมันก็ว่างหมดดับเสียก่อนอย่ารอให้ก็ดับเวลาตายแล้วเอาน้ำไปดับมันไม่มีประโยชน์อะไรหรอกดับอย่างนั้นเพียงแต่ว่าสอนเอาไว้มันก็ดีบางคนอาจจะเกิดธรรมะในขณะนั้นก็ได้แต่ส่วนมากมันไม่ค่อยเกิดหรอกเพราะไม่ได้ปฏิบัติหมอที่อยู่แผนกผ่าตัดเนี่ยเห็นภายในโพรงอกเห็นขี้เห็นไส้เห็นอะไรอยู่ทุกวันหมอนั้นก็ยังปรุงไม่ได้เพราะหมอไม่ได้ปฏิบัติแต่ถ้าหมอปฏิบัตินี่ไม่นานหมอนั้นก็จะเห็นอนิจจังอนัตตาที่ตัวเองไอ้กฎธาตุนั้นมันก็ดับคือสุญญตาธาตุมันก็จะเกิดถ้าเห็นอนิจจังเห็นอนัตตาเห็นสุญญตาแล้วก็เห็นจิตเห็นก่อนอื่นก็คือต้องเห็นจิตตัวเองนั่นแหละให้จิตเห็นจิตให้จิตฉลาดเห็นจิตโง่ให้จิตนั่นแหละเห็นจิตให้จิตฉลาดจิตที่เราอบรมมาด้วยการอ่านหนังสือก็ดีด้วยการปฏิบัติสมาธิภาวนาก็ดีเกิดสติปัญญาขึ้นมาที่จิตเกิดสติปัญญาขึ้นมาแล้วจิตนั้นแหละมันไปสอนจิตไอ้จิตนั้นเนี่ยเมื่อมันสอนถึงที่สุดแล้วจิตนั้นเนี่ยมันจะเข้าไปดับจิตเข้าไปดับจิตโง่ถ้าดับจิตโง่นั้นหมดไม่มีอะไรเหลือนั่นคืออวิชชาดับเพราะว่าคืนให้ธรรมชาติหมดคืนจิตให้เป็นธรรมชาติหมดไอ้จิตโง่จิตที่เป็นตัวกูนั้นมันก็ดับนั่นคือดับพอดับมันก็ว่างไม่ใช่ว่างไม่มีอะไรนั้นว่างคนโง่ไม่มีอะไรดับก็ว่างจากอะไรว่างจากตัวกูของกูจิตนั้นดับแล้วมันไปไหนมันเป็นธรรมชาติมันดับไปเป็นธรรมชาติก็รอมอบให้ธรรมชาติมันเป็นของธรรมชาตินู่นงั้นเราต้องดับมันเสียก่อนดับแล้วก็ว่างมันเสียก่อนว่างจากตัวกูว่างจากของกูก็ทำอะไรก็ทำไปทีนี้จะคิดอะไรก็คิดไปทีแต่เมื่อจิตมันว่างแล้วคิดก็คิดด้วยสติปัญญาทำก็ทำด้วยสติปัญญาพูดก็พูดด้วยอำนาจของสติปัญญามันผลักดันไปนั่นแหละคือพุทโธโรเกอุปโนเมื่อคืนก่อนโน้นก็พูดแล้วพระพุทธเจ้าเกิดขึ้นแล้วในโลกนี้มันโลกไหนเป็นโลกที่ร่างกายเนี่ยที่ประกอบด้วยกายและจิตที่
ที่ยาววาหนาคืบนี้แหละแต่พุทโธโลเกอุปันโนพระพุทธเจ้าเกิดขึ้นแล้วในโลกนี้เราคนหนึ่งก็โลกหนึ่งเราคนหนึ่งก็โลกหนึ่งเมื่อจิตมันดับโลกนี้ก็สงบเย็นสบายฉะนั้นเมื่อเราดับธาตุเสียก่อนที่เราจะตายเราดับเสียก่อนดับธาตุแต่ก็ยังไม่พอดับอายตนะอีกดับอายตนะคือดับตาหูจมูกลิ้นกายใจตาดับหูดับจมูกดับลิ้นดับกายดับใจดับคือในธรรมชาติดับอายตนะดับอายตนะเสร็จแล้วไอ้รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์นั้นถ้าเราเข้าไปยึดถือนั่นแหละคือขันธ์ห้าแล้วรูปก็ขันธ์ห้าเสียงก็ขันธ์ห้ากลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ก็ขันธ์ห้าดับธาตุดับอายตนะดับขันธ์ห้าดับขันธ์ห้าดับขันธ์ห้าก็คือดับรูปดับเสียงดับกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ที่เป็นเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณพระพุทธเจ้าจึงตรัสสอนโดยทั่วไปแล้วก็มากที่สุดเลยในพระไตรปิฎกถ้าใครอ่านพระไตรปิฎกแล้วก็จะรู้จะเห็นรูปังอนัตตาหรือว่ารูปังอนิจจังรูปังอนัตตาเวทนาอนิจจังเวทนาอนัตตานี่พระองค์สอนแต่อนิจจังอนัตตาอนิจจังอนัตตาอนิจจังอนัตตาในขันธ์ห้าทั้งนั้นขันธ์ห้าก็อยู่ที่รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์นั่นแหละคือขันธ์ห้าที่เราก้าวไปยึดถือก็เพราะจิตโง่ตัวนั้นแหละเข้าไปยึดถือในรูปเข้าไปยึดถือในความพอใจความไม่พอใจคือเวทนานั่นโดยส่วนมากแม่เวทนาก็ยังไม่รู้จักกันสุขเวทนามันดึงเข้ามาหาตัวก็เกิดทุกขเวทนาขึ้นมาทุกขเวทนามันพลักทุกขมาทุกขเวทนามันโง่มันไม่รู้มันทื่ออย่างนั้นให้เรารู้ว่าเวทนาทั้งสามนั่นเป็นอนิจจังเป็นอนัตตานี่เวทนามันก็เกิดดับเป็นอนิจจังเป็นอนัตตาเอาอนิจจังอนัตตาน่ะไปเคหัวมันอยู่ไม่ได้ก็เลยเห็นว่าไอ้เวทนาทั้งสามนี่มันเหมือนกันโดยที่ว่ามันหลอกว่าอันนี้สุขอันนี้ทุกข์อันนี้ไม่ใช่สุขไม่ใช่ทุกข์แต่แล้วนั่นก็เป็นอนิจจังเป็นอนัตตาเหมือนกันหมดถ้าเราเห็นตัวจริงมันว่าสุขเวทนาก็ดีทุกขเวทนาก็ดีทุกขมาสุขเวทนาก็ดีเป็นอนิจจังเป็นอนัตตากูไม่เข้าไปยึดถือมึงแล้วแต่มันหยาบอย่างนี้กูไม่ไปเป็นทาสมึงแล้วก็เห็นไหมทั้งโลกนี่ไปเป็นทาสสุขเวทนาทางตาหูจมูกลิ้นกายใจในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในโผฏฐัพพะในธรรมารมณ์กูไม่เป็นทาสมึงอีกแล้วตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปถ้ามันจะอยู่ได้อย่างนี้ถ้าเรารู้จักมันว่าเป็นอนิจจังเป็นอนัตตาต้องรู้จักมันที่ได้เข้าไปยึดถือนะถ้าไม่รู้จักมันพอไม่รู้จักมันก็มาในหน้าตาของรูปในหน้าตาของเสียงหน้าตาของกลิ่นของรสของสิ่งที่มาสัมผัสกายแล้วเกิดอารมณ์ต่างๆขึ้นมากับใจนั่นแหละคือเวทนาทั้งสามแต่ถ้าเราอนิจจังอนัตตาก้าวไปตีหัวมันเลยมันจะได้รู้สึกไม่อย่างนั้นมันไม่รู้สึกแล้วเลยเป็นทาสกันจนตายอย่างนี้เกิดมาชาติหนึ่งเสียชาติเกิดมาเป็นทาสเวทนาอยู่อย่างนั้นพยายามหากันจนตายก็ไม่พอก็เพราะอะไรก็เพราะเป็นธาตุเวทนาเป็นธาตุเวทนาหาเท่าไหร่ก็ไม่พอสักทีนึงไม่รู้จักเวทนา
หาให้ตัวเองหาให้คนอื่นหาให้พวกพ้องหาให้ครอบครัวหากันจนตายแล้วไปดับธาตุกันไปดับทำไมดับอย่างนั้นมันไม่มีประโยชน์มันต้องดับตอนที่เป็นอยู่นี่แหละดับที่จิตดับที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจดับที่รูปเสียงกลิ่นรสสิ่งที่มาสัมผัสกายแล้วก็ดับอารมณ์ที่เกิดขึ้นกับใจมันต้องดับพอดับแล้วมันก็ว่างนี่มันไม่ดับมันก็ไม่ว่างแล้วเกิดก็ไม่รู้จักดับก็ไม่รู้จักมันเกิดดับตามธรรมชาติก็ไม่รู้จักดับโดยการไปกูมันก็ไม่รู้จักอะไรไปกูมันนะในเมื่อธรรมะก็ไม่เคยฟังพระหน่อยเหงาง่วงนอนฟังไม่รู้เรื่องปล่อยมันโง่อย่างนั้นช่างหัวไม่รู้จะช่วยยังไงคนประเภทนั้นอ่านหนังสือธรรมะก็ไม่รู้เรื่องก็เพราะไม่รู้จักตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ยอยู่ตรงนี้แล้วก็ยังไม่รู้เรื่องมีแต่พระบอกแล้วก็เอาเหมือนกับที่เขียนกอไก่สมัยก่อนนั่นแหละจับมือได้เขียนกอไก่แต่นี้ไม่ใช่จับมือเขียนกอไก่ถามว่ารู้จักตาไหมรู้จักการทำหน้าที่ของตาไหมไม่รู้จักพูดเรื่องอายตนะภายในรู้ไหมไม่รู้ไปจับนิ้วชี้นะมันทิ่มตาเลยจะได้รู้จะทีทิ่มตาทิ่มหูทิ่มจมูกทิ่มลิ้นเข้าไปจะได้รู้จักอายตนะภายในกันเสียทีนี่ไม่โลภคราบเลยจะไปเอาพระนิพพานมันต้องดับจิตดับธาตุดับอายตนะดับขันธ์ห้าคือดับรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณมันจึงจะว่างจากตัวกูของกูนะแล้วมันจึงจะสงบมันจึงจะเย็นนี่ไปเชื่ออะไรก็ไม่รู้ไปเชื่อถ้าอะไรเรื่องดับธาตุนี่ไปดับอะไรกันก็ไม่รู้ไอ้ธาตุที่อยู่ที่ตัวเองยังไม่รู้จักแล้วไปดับธาตุอะไรกันนะดับธาตุดับอายตนะดับขันธ์ห้าดับแล้วเป็นอะไรก็เป็นธรรมชาติดับให้มันเป็นธรรมชาติและที่สำคัญคือต้องดับจิตก็คือต้องรู้ปฏิจจสมุปบาทนั่นแหละวงจรของปฏิจจสมุปบาททั้งหมดเป็นเรื่องวงจรของจิตโดยเฉพาะดับไปทีละตัวดับที่จิตก่อนอย่าเอาจิตมาเป็นตัวกูอย่าเอาจิตมาเป็นตัวของกูดับที่จิตก่อนพอดับจิตแล้วก็ดับสังขารแล้วก็ดับวิญญาณต้องรู้ชาวพุทธจะต้องรู้นี่เราไม่ค่อยศึกษากันเรื่องดับจะไปเป็นพระอรหันต์โน่นจะไปเป็นทำไมธาตุยังไม่รู้จักเลยอายตนะก็ไม่รู้จักขันธ์ห้าก็ไม่รู้จักปฏิจจสมุปบาทก็ไม่จำไม่เข้าใจไม่รู้เรื่องโอ้ยปวดหัวกับคนประเภทนี้ไม่สนใจแต่ถ้าสนใจมันไม่เกินความสามารถหรอกไม่ว่าใครล่ะถึงจะเป็นลูกชาวไร่ชาวนาหรือว่าจะไม่ได้จบปริญญาหรือว่าอ่านหนังสือไม่ออกเขียนหนังสือไม่เป็นก็ทำได้ปฏิบัติได้ไม่ใช่คนร่ำรวยเท่านั้นที่จะปฏิบัติธรรมคือคนที่จะต้องจบปริญญาก่อนจึงมาเรียนธรรมะมันไม่ทันเนี่ยถ้าอย่างนั้นมันต้องไปพร้อมๆกันไม่อย่างนั้นมันนำแต่ความทุกข์มาให้เพราะขาดสติปัญญาตัวจริงที่เอามาดับฉะนั้นคำว่าดับคำว่าว่างรู้ตัวว่างตัวเดียวก็พอแล้วให้มันว่างแต่ว่าต้องขึ้นว่าอนิจจังอนัตตาสุญญตาว่างจากตัวตนอนิจจังอนัตตาสุญญตาว่างจากตัวตนแล้วมันค่อยๆว่างไปมันไม่ใช่ว่างทีเดียววูบแล้วจบไม่ใช่
ก็ว่างไปว่างไปว่างไปธาตุว่างสักแต่ว่าธาตุว่างธาตุว่างธาตุว่างเคยบอกไม่รู้กี่ครั้งกี่หนแล้วบอกว่าเช่นกินอาหารหรือใส่เสื้อผ้าหรืออะไรก็ตามให้ท่องคำว่าสักแต่ว่าธาตุว่างเพื่อที่จะให้เข้าใจธาตุว่าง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 กินอาหารก็สักแต่ว่าธาตุว่างธาตุว่างธาตุว่างไม่ใช่ว่างไม่มีว่างเพราะว่าธาตุเหล่านั้นเสื้อผ้าก็ดีอาหารการกินก็ดีคนกินก็ดีคนสวมคนใส่ก็ดีเป็นสักแต่ว่าธาตุที่เป็นอนิจจังอนัตตานี่ผ่านไม่ได้จะขึ้นต้นไม้ทีเดียวพอขึ้นไปอยู่ปลายยอดมันทำไม่ได้มันต้องขึ้นไปจากโคนคืออนิจจังก่อนอนิจจังแล้วก็ทุกขังถ้าว่ากันโดยละเอียดข้าไปยึดมั่นถือมั่นมันไม่ได้แล้วก็อนัตตาไม่ใช่ตัวตนจนถึงคำว่าสุญญตาว่างจากตัวตนแต่ถ้าเราเอาสุญญตาไปคู่กับจิตภาวนาว่าจิตว่าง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 เรียกว่าธาตุว่างธาตุว่างธาตุว่างจิตก็คือธาตุอย่างหนึ่งนั่นแหละสักแต่ว่าธาตุว่างธาตุว่างธาตุว่างไปเฝ้าคอยอยู่ตรงนั้นมันว่างเพราะอะไรเรียกว่าว่างสักแต่ว่าธาตุว่างนี่อะไรสักแต่ว่าจิตว่างนี่อะไรก็เพราะมันเกิดดับเพราะมันเป็นอนิจจังมันเป็นอนัตตามันจึงเป็นสุญญตามันจึงว่างนี่ต่อไปมันก็ยิ่งว่างอะไรก็ว่างหมดพอว่างหมดนั่นแหละได้ที่แล้วข้าวสุกแล้วนั่นเนี่ยชื่อว่าปรมานุตตรสุญญตานั่นเนี่ยคือนิพพานว่างถึงที่สุดว่างถึงที่สุดพระพุทธเจ้าพระองค์ยังอยู่กับจิตว่างสุญญตาวิหารพระองค์อยู่กับจิตว่างคือจิตว่างถึงที่สุดของพระองค์จิตดับจิตว่างจิตสงบเย็นแล้วก็อยู่กับจิตว่างอยู่กับจิตว่างอย่างนั้นให้เรานี่อยู่กับจิตที่ตัวกูอยู่เรื่อยเห็นไหมผิดกับพระพุทธเจ้าผิดกับพระอรหันต์ทั้งหลายผิดกับพระโสดาบันสกิทาคามีอนาคามีอะไรก็กูของกูของกูอยู่มันก็เลยเป็นกูหมดธาตุในกายนี่ก็เป็นกูของกูหมดอายตนะตาหูก็กูของกูหมดขันธ์ห้ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณก็กูของกูหมดเพราะว่าไปเอาจิตมาเป็นกูมันก็เลยเป็นกูเป็นของกูไปหมดสมน้ำหน้ามันที่มันมีความทุกข์มันอย่างโง่ไม่รู้จักเข้าวัดเข้าวาไม่รู้จักความเทศความธรรมไม่รู้จักปฏิบัติสมน้ำหน้ามันคนประเภทนี้มันต้องอย่างนั้นแล้วไม่สมน้ำหน้าเฉพาะแต่เขาเราก็เหมือนกันถ้ามันโง่แล้วก็สมน้ำหน้ามันที่มันโง่สมน้ำหน้าที่มันโง่ฉะนั้นอย่าโง่กันทั้งโยมทั้งอาตมานี่แหละเราอย่าโง่กันโง่ขึ้นมาทีหนึ่งก็ต้องเคกมันทีหนึ่งว่าสมน้ำหน้ามันที่มันได้โง่ต้องอย่างนั้นมันจึงจะได้ไม่อย่างนั้นมันไม่ได้หรอกธรรมะนั่นต้องจริงต้องปฏิบัติให้จริงจังต้องอ่านกันจริงต้องค้นคว้าให้จริงแต่ไม่ใช่จริงไม่ทำงานนะทำงานอยู่ทำงานไปพรางปฏิบัติธรรมไปพรางของมันโกรธขึ้นมาก็รู้แล้วว่าอันนี้มันไม่ดีแล้วมันใช้ไม่ได้แล้วมันไปเอาจิตมาเป็นกูแล้วมันโกรธแล้วลูกน้องทำไม่ดีก็ไปโกรธสติมาไม่ทันมันมาไม่ทันเห็นไหมนี่ไปโลภไปโง่ไปหลงมาไม่ทันเพราะเราไม่ฝึกสติไม่ฝึกปัญญาก็เลยตกนรกบ่อยๆอย่างนี้ตกนรกบ่อยอย่างนั้นร้อนใจทีหนึ่งก็ตกนรกทีหนึ่งให้เห็นมองให้มันเห็นเนี่ยมันชัดเจนอย่างนั้นมันจะได้เข็ดได้หลาบอย่างนั้นมันไม่เข็ดไม่หลาบฉะนั้นจิตนี้แหละ
พยายามที่จะปล่อยจิตหรือว่าพยายามที่จะศึกษาเรื่องจิตโดยเฉพาะก็ดูดีว่าในสมัยโบราณสมัยพระพุทธเจ้านั่งฟังธรรมบรรลุเลยก็ดูที่ไหนเขาก็ดูที่จิตเขานั่นแหละก็ดูที่จิตหูก็ฟังไปแล้วก็ดูเฝ้าดูที่จิตตัวเองแล้วก็ไอ้ที่ฟังนั้นผู้ที่จะให้คำพูดมาเขาให้มาจากจิตเขาไม่ใช่เขาให้มาจากว่าอาตมาไปอ่านนะพระไตรปิฎกมานะโยมนะอย่าเลยถ้าอย่างนั้นมันข้าวเปลือกมีแต่เปลือกมันใช้ไม่ได้มันต้องออกมาจากจิตโดยเฉพาะแล้วเราก็ต้องฟังด้วยจิตเมื่อจิตต่อจิตกระแสมันถึงกันก็ทำให้ธรรมะเกิดขึ้นมานั่นคือกระแสธรรมมันก็เกิดผู้ที่ฟังแล้วถึงความเป็นพระโสดาบันเพราะกระแสจิตนั้นแหละมันเข้าไปเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันทั้งของผู้ฟังทั้งของผู้พูดหรือว่าไม่ได้เกิดในเวลาฟังธรรมเกิดเวลาเดินเล่นก็ได้อะไรก็ได้คิดกลุ่นอยู่ในใจทอดน่องไปเรื่อยๆวกขึ้นมาหรือว่าขี่จักรยานไปอะไรไปแต่ว่าการบ้านอยู่ในจิตแล้วการบ้านอยู่ในจิตแล้วมันกลุ่นพอได้เวลาปึ๊บออกมาทันทีนั่นแหละคือมันกลมกลืนกับธรรมชาติแล้วให้พอเข้าทางก่อนให้พอไปถูกเข้าทางแต่เข้าทางแล้วก็อย่าช้าเราอย่าช้าเข้าทางแล้วก็พยายามลุ้นทีนี้พยายามหาครูบาอาจารย์ฟังธรรมะอะไรให้มันมากอ่านหนังสือธรรมะเพิ่มพูนมันเมื่อรู้แล้วก็เพิ่มพูนมันใส่ปุ๋ยพรวนดินมันอะไรกันดูแลมันดูแลจิตตัวนี้ที่มันเข้าทางแล้วการปฏิบัติไม่ต้องไปอยากมันถ้าอยากก็พ้นอีกแล้วเลยเถิดไปอีกไม่ต้องอยากปฏิบัติด้วยสติปัญญาใช้สติปัญญานำทุกอย่างต้องใช้สติปัญญานำอย่าใช้โง่นำไม่ได้ที่พูดวันนี้เนื้อทั้งนั้นเลยไม่มีน้ำวันนี้ไม่อยากอ้ายแล้วน้ำอ้ายเนื้อก็พอกินสักคำก็มันอิ่มรู้สึกว่ามันเข้าไปในจิตในใจดีนั้นญาติโยมที่ฟังในวันนี้ก็ต้องตั้งอกตั้งใจในการที่จะต้องเอาไปปฏิบัติเพื่อผลประโยชน์ของตัวเองนั่นแหละตอนอาตมาตายวันไหนช่างหัวมันไม่เป็นไรถึงเวลาตายก็มันตายไปแต่ว่าจะฝากธรรมะอันนี้ไว้ให้โลกนี้ก็ได้รู้ให้ญาติโยมก็เอาไปปฏิบัติแล้วก็เกิดเป็นดอกบัวที่บานขึ้นมาในดวงจิตของญาติโยมเวลาของการบรรยายก็เห็นว่าสมควรแก่เวลาแล้วก็ยุติการบรรยายในวันนี้เอาไว้แต่เพียงเท่านี้
ทัยฉโลมใจคนทั่วพื้นแผ่นดินยังอบอุ่นรอยยิ้มพระพักตร์ยังส่องแสงในดวงใจไทยไม่ลืมเสียงสายลมแผ่วเบาเหมือนเอ่ยคำปลอบว่าพระองค์ยังอยู่ใกล้ขอกราบแทบบาทด้วยรักนิรันดร์น้ำตาหลั่งพลันจากใจคนไทยแม้เสด็จสู่ฟ้าไกลแต่พระหฤทัย